ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลโมโตสวัสดีทุกเป็นไงบ้างท่านนะฮะสวัสดีพี่บวงแล้วก็สวัสดี ผู้ที่รับชมบิ๊กบวงควงกระจูจากทุกทิศทุกทางครับผม สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับสวัสดีพี่วิกด้วยฮะสวัสดีพี่บวง เป็นไงฮะพี่บวงสบายดีไหมฮะอาทิตย์นี้ ก็สบายดีนะเรื่อยชีวิตชิวๆนะ ๆไม่ได้ไปทำอะไรผิดแปลกพิสดารเหรออาทิตย์นี้มีอะไรมาเล่าไหมอาทิตย์นี้เหรอก็ไม่ได้ไปทำอะไรพิสดารนะไม่เหรอเออผมไปลองประสบการณ์ใหม่มาอย่างหนึ่ง รูตูดไม่ใช่พี่บวงไม่ใหม่ขนาดนั้น ก็แต่เป็นประสบการณ์ใหม่แต่ว่าไม่ใช่อันนั้น เออผมไปทำเลเซอร์หน้ามาหน้าผมแดงๆพี่บวงเห็นไหมโอ้นิดหน่อยแต่ว่ามันรีคอเวอร์เออแล้วมันใกล้หายแล้วเลเซอร์แบบว่าเออที่เอาเลเซอร์ความร้อนสูงมาเผาหน้าเพื่อให้ผิวแบบว่ามันผิวที่แบบว่าเป็นเป็นกระหรือว่าเป็นแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันสูญสลายไปแล้วก็ให้หน้ามันฮีลขึ้นมาใหม่ อืมคือผมก็เรียกว่ารู้ตัววิธีการใช้ชีวิตการนอนหรือการกินเงี้ยผมติดหวานไงมันก็เลยมีสิวเยอะพี่บวงหน้าใสมากเลยว่ะไอ้เชี่ยพี่บวงไม่ค่อยกูอยู่กับมึงมาเนี่ยกูไม่ค่อยเห็นมึงมีสิวเลยมึงทำยังไงวะพี่บวงมันมีเทคนิคแชร์ไหมหรือมันเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์เออไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเรื่องกรรมพันธุ์ไหมแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่กูต้องทำตลอดถ้าไม่ทำสิวขึ้นคือคือกูเรียกมันว่าการขูดหน้าเหรอคือทุกวันเนี่ยกูจะเอาก็คือเอาเล็บอะเช้าเย็นเช้าตื่นมาอาบน้ำก็ทำตอนเย็นก่อนนอนอาบน้ำก็ทำแล้วผลคืออะไรรู้ป่ะคืออะไรคือสิ่งสกปรกทุกอย่างอ่ะคือไม่ว่าจะเป็นแบบฝุ่นในแต่ละวันที่เราใช้ชีวิตแล้วเราเจออะอ่าหรือว่าแบบพวกน้ำมันที่หน้าเราผลิตหรือว่าเซลล์ผิวหนังที่เขาบอกว่าเซลล์ผิวหนังมันตายตลอดอ่ะอ่ามันออกมาแบบจำนวนเยอะมากเลยนะเว้ย แล้วมึงคือมึงอาบน้ำแล้วก็ขูดไปด้วยหรือว่ามึงนั่งขูดที่โต๊ะคอมเลยหรือยังไงเทคนิคอาบน้ำตอนอาบน้ตอนอาบน้ำก็คือแบบคืออาบน้ำเนี่ยสระผมถูสบู่อะไรแล้วก็แบบเอาเอาเล็บแบบมาขูดำไอ้เชี่ยนี่คือทำทุกวันเทคนิคของการหน้าใสของพี่บวงเหรอใช่แล้วคือกูก็ทำมาตั้งแต่วัยรุ่นอ่ะตั้งเออแต่แบบว่าเริ่มแบบอยู่มต้นมปลายกูก็จำไม่ได้แล้วซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยกูก็ใช้โฟมล้างหน้าแล้วกูก็เอาเล็บเนี่ยขูดหน้าเออ กูเข้าใจว่าที่กูไม่เป็นสิวอ่ะเพราะว่ากูใช้โฟมล้างหน้า แล้วกูก็ใช้มาสังเกตตัวเองว่ายิ่งแก่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะคือกูจะเป็นคนชอบใช้โฟมล้างหน้าที่เวลาล้างหน้าปุ๊บอาบน้ำเสร็จคือผิวมันจะแห้งเลยคือกูไม่ชอบผิวมันแล้วกูสังเกตว่าผิวมันขึ้นเรื่อยๆคือกูเดาว่าร่างกายมันปรับตัวเพราะว่าจริงๆแล้วน้ำมันที่ผิวหน้าเรามันผลิตขึ้นมาคือมันเอาไว้ใช้ปกป้องผิวหน้าเราใช่ไหมใช่พอทุกวันที่เราอาบน้ำแล้วเราใช้โฟมล้างหน้ากูเดาว่าร่างกายเรามันคงรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมีอะไรมาทำให้ไขมันเนี่ยมันถูกชะล้างออกไปมันก็ต้องผลิตเยอะขึ้นอ่าอ่าอ่าพอหน้ามันขึ้นเนี่ยกูก็เลยลองหยุดใช้โฟมล้างหน้าคือกูไม่ใช้อะไรมานานมากแล้วไม่ใช้โฟมล้างหน้าไม่ใช้แบบว่าน้ำมันหรืออะไรทั้งสิ้นอ่ะอ่าเวลาอาบน้ำก็คือใช้แค่น้ำเปล่าอ่ะถูแล้วก็เอาเล็บขูดตอนนี้ปัจจุบันนี้พี่บุ๋มไม่ใช้โฟมล้างหน้าแล้วแค่น้ำเปล่ากับเล็บขูดๆเหรอไม่ใช้เลยเฮ้ยแล้วไม่ใช้เลยคือ แชมพูก็ไม่ใช้เหรอตอนนี้ไม่คือถ้าสระผมมาใช้แชมพูแล้วก็ส่วนร่างกายก็คือใช้สบู่แต่ว่าหน้าแต่ว่านี่ถ้าบริเวณหน้าไม่ใช้โฟมไม่ใช้อะไรทั้งสิ้นไม่มีผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบก่อนอาบน้ำหลังอาบน้ำก็ไม่ใช้ไอ้เชี่ยเทคนิคใหม่คือแล้วมันจะมีแบบบางช่วงที่แบบว่ากูไม่ได้อาบน้ำ2-3 วันเงี้ยแบบด้วยเหตุผลอะไรก็ตามสิวขึ้นเลยไอ้เชี่ยก็คือถ้าไม่ทำสิวขึ้นกูแต่ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆมันไม่ใช่กรรมพันธุ์ที่ว่าเอ่สิวกูไม่ขึ้นแต่ว่ามันคือถ้าสมมุติว่ามันมีอะไรหมักหมมอ่ะหน้ากูก็คือสิวขึ้น แล้วพี่บุ๋มไม่ใช่สบู่ถูตัวมาล้างหน้าด้วยเหรอไม่เลยคือหน้านี่น้ำเปล่าไม่ได้ใช้เพเฮีราะยเพราะว่ากูสังเกตว่าสบู่ถูตัวมันก็ผิวกูก็แห้งนะแต่ว่ามันไม่ได้เหมือนร่างกายกูมันไม่ได้ผลิตน้ำมันมากขึ้นผิวกูมันไม่ได้รู้สึกมันอ่ะแต่ว่าหน้าพอมันแห้งแล้วมันเหมือนมันพยายามผลิตน้ำมันขึ้นมาเพื่อที่จะแบบเติมส่วนที่มันโดนชะล้างไปโดยสบู่หรือพวกเคมีพวกเนี้ยอืมกูก็เลยเลือกที่จะไม่ใช้อะไรก็ตามที่มันทำให้หน้ากูแห้ง
เออ เทคนิคนี้ดี คือ นะ คือกูจะใช้แค่สบู่ถูเพราะเอ้ยไม่ใช่สบู่เอาแบบ ทิชชู่เปี ก ยก ระดาษทิชชู่มาซับทิชชู่ธรรมดาเนี่ย ทิช แห ชู่ ละ ปิดธรรมดา อ๋อ ซับถ้าระหว่างวันถ้ารู้สึกว่าน้ำมันมันเยอะเกินไปนะ ก็เอาแบบทิชชู่ธรรมดามาซับอะไรเงี้ย ไอ้ อัน เช นี้ ี่ คือย ที่ใช้ แต่ว่าก็ต้องเรียนตรงๆว่าไอ้เรื่องนี้อาจจะใช้เหมือนกันทุกคนไม่ได้นะ เพราะว่า ใช่ ๆ ผิวหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วก็เอาจริง ๆ คือกูเคยพูดเรื่องนี้ในช่อง แล้วก็คือมีน้องผู้หญิงหลาย ๆ คน คือปกติผู้หญิงเขาก็จะแบบสนใจเรื่องการดูแลผิวหน้ามากกว่าผู้ชายเนาะ ใช่ ผู้ชายไม่ได้บอกอะไรหรอก แต่น้องผู้หญิงเขาเตือนแบบจริง ๆ ทำแบบนี้มันไม่ค่อยดี ๆ มันทำให้ผิวหน้ามันเสีย ซึ่งกูก็เข้าใจ แต่ด้วยความที่กูเป็นผู้ชายด้วยแหละ กูเลยไม่ค่อยสนใจอะไรเท่าไร กูขอแค่แบบว่าให้มันไม่เป็นสิวก็พอ แต่พี่บวงผิวดีนะ ผิวหน้าดี ม มันเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยตัวเองว่าบางคนน้องๆเขาคอนเซิร์นบอกช่วยตัวเองเยอะช่วยตัวเองน้อยอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าทำให้สิวเห่อไม่เกี่ยวนะพี่บวงพิสูจน์แล้ว คืออย่างน้อยๆในกรณีของผมก็ไม่เกี่ยวนะ เพราะว่าช่วงแบบมี No Nut November ที่ผมก็แบบว่าไม่ได้ช่วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อาๆ มันก็ไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรกับช่วงปกตินะ ไอ้เชี่ย โอเค ดี เออ เป็นความรู้ แต่ว่าแต่ละคนก็ต้องไปศึกษาผิวหน้าตัวเองกันเองนะ มันใช้เทคนิคเหมือนกันไม่ได้ทุกคนนะครับ ใช่ แต่ว่าคือมันก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบถูแรงอะนะ คือกูพยายามแบบขูดๆเบาๆอะ ถูเบา เออ ๆพี่บวงเล็บยาวด้วยพี่บวงไว้เล็บ ก็จะแบบจริง ๆ ไว้เล็บเพื่อการเนี้ยไม่ค่อยตัดให้มันสั้นเท่าไร เพราะว่าถ้ามันสั้นมันเหมือนมันไม่มีเล็บมาขูด ขอบคุณคุณวิสรุต92 นะฮะ 40 โดเปิดไลฟ์มา เมื่อวานวันเกิดผมพี่ๆช่วยอวยพรวันเกิดให้หน่อยครับ ๆ โอ้ Happy Birthday ครับผม สุขสันต์วันเกิดครับ ขอให้มีความสุขมากๆในวันเกิด เมื่อวานนี้ในวันเกิดย้อนหลังนะครับ Happy Birthday น้องหรือเพื่อนหรือพี่วิสรุตเช่นกันนะฮะ ขอให้มีชีวิตที่ดี แล้วก็มีความมุ่งมั่นในชีวิตในการก้าวข้ามผ่านอุปสรรคในชีวิตไป แต่มันไม่ใช่แค่วันเกิดของน้องวิสรุตสิทุกคน วันเนี้ยเป็นวันสำคัญอันยิ่งใหญ่ของพวกเรานะ เป็นวันอะไร วันนี้วันที่ 11 กุมภาพันธ์เนี่ย เป็นวันเกิดของจอมานบวงฮะ อุ๊ย โอ้โฮ ใช่เหรอ? ใช่ไหมล่ะ? ใช่ ผมขออนุญาตใช้ช่วงเวลานี้นะฮะ ร้องเพลงสรรเสริญจอมานของเราเพื่อเป็น มีเพลงสรรเสริญด้วยเหรอ? Happy birthday to you Happy birthday to you จังหวะบัว Happy birthday Happy birthday Happy birthday to ดุงดุงดุงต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 ุดปุดเป้า โอ้ ขอบคุณพี่บิ๊กมากเลยครับผม Happy birthday นะพี่บวง อายุเท่าไหร่ครับปีนี้? 36 แล้ว พี่บวงวันเกิดวันนี้ทำเหี้ยอะไรให้ตัวเองบ้างไหม? หรือว่ามันก็เป็นแค่วันธรรมดาวันหนึ่งของพี่บวง? ก็เป็นวันธรรมดานะ ไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษให้ตัวเอง ไม่ได้มีนัดหมายอะไรนะ ไม่ได้มีครับ เป็นอย่างงี้กันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะเราอะ พี่บวง ใช่ ไม่ได้ คือ celebrate วันเกิด ครอบครัวผมไม่ คือมันไม่เชิงว่าไม่ได้มีการ celebrate นะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการจัด เขาเรียกว่าอะไร จัดงานวันเกิดแบบที่เรานึกถึงทั่วไปในหัว ถ้าเราจะนึกถึงแบบว่ามีเค้ก มีเป่าเทียน รวมตัวคน อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นอารมณ์แบบ เฮ้ย จะวันเกิดแล้วแบบไปกินข้าวที่ไหนกัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปกันแบบพ่อแม่ลูก พี่บวงเคยรู้สึกว่าแบบเราอยากมีธรรมเนียมนี้ไหม? หรือว่ามันก็ไม่จำเป็นจะต้องมี หรือว่าเราแค่เคยรู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจไหมว่าทำไมคัลเชอร์เรามันไม่มีการ celebrate หรือยังไง? ไม่นะ ไม่เคย ชิล รู้สึกอย่างนั้นเลย ๆ รู้สึกว่า คือรู้สึกว่าก็ คือมันไม่ได้รู้สึกดีหรือรู้สึกแย่ มันเฉยๆอะ ก็เราก็ทำมาตั้งแต่เด็กๆ พ่อแม่เราทำ เงี้ย ก็ถึงวันเกิดก็ไปกินข้าว เป็นไงบ้าง Happy birthday อะไรอย่างเงี้ย มันแค่เนี้ย คืออาจจะเพราะว่ามัน อย่างน้อยมันก็มีอะไรสักอย่างไง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้รู้สึกว่ามันว้าวมาก แต่คือพอมันมีอะไรมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มันพิเศษแล้วแหละมั้ง เราก็พอใจแล้ว มีอยากจะอวยพรหรือขออะไรให้ตัวเองไหมพี่บวงปีนี้? ก็ไม่มีนะ ไม่มี ไม่ซื้ออะไรให้ ไม่มีอะไรที่แบบว่า
จะทำให้ตัวเองเลยก็คือผ่านไปธรรมดาชิวๆสบายใช่คือผมเป็นคนที่ไม่เคยมีความคิดว่าแบบอยากจะซื้ออะไรให้ตัวเอง หรืออยากจะให้ของขวัญตัวเองในวันที่มันมีความหมายอะไรสักอย่าง เพราะว่าปกติถ้าอยากได้อะไรหรืออยากซื้ออะไร ๆ ก็ก็จัดซื้อ อยู่ เล แล้ ยว ไม่ได้รอว่าแบบเฮ้ยต้องให้ถึงช่วงนี้ก่อนซื้อเลย ถ้าอย่างนั้นพี่บวงอยากจะพูดอะไรกับคุณแม่ที่กำลังรับชมอยู่ คุณแม่อาจจะดูลูกบวงอยู่นะว่า นี่วันเกิดลูกชายคนโต ลูกบวงหัวควยนะฮะพี่บวงอยากจะคุยอะไรกับคุณแม่หน่อยไหม โอ้โฮแล้วก่อนจะคุย ไปพี่หัวขวยซะแล้ว พี่บวงคุยกับคุณแม่หน่อย ก็ถ้าคุณแม่ดูอยู่ก็ต้องขอบคุณคุณแม่ด้วยนะที่แบบว่าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆด้วยความรักความห่วงใยนะ คืออันนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่คุณแม่ก็ค่อนข้างน้อยใจบ่อย ทำไม ที่ว่าแบบบางทีผมเอาเรื่องคุณแม่มาเล่าในทางที่มันอาจจะแบบทำให้คุณแม่เสียหายแต่ก็อยากจะเอ่อเล่าในด้านดีบ้างแล้วกัน ก็คือ ถ้าจะให้นึกย้อนถือว่าเป็นการไถ่โทษอะนะ อันนี้เพราะผมก็รู้ตัวว่าผมก็ทำไม่ดีเท่าไหร่นะครับ กับการที่เอาเรื่องคุณแม่มาเล่า ถึงแม้ว่าเจตนาผมจะไม่ได้มีเจตนาร้าย แต่คือนึกย้อนกลับไปตอนเด็กๆเนี่ยด้วยความที่บ้านผมเนี่ยนอนในห้องนอนแบบห้องเดียวคือห้องที่ผมอยู่นี่แหละ ก็คือนอนด้วยกันไม่มีห้องแยกใช่ไหมมีลูก3 คนแล้วก็มีพ่อแม่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนมันเป็นห้องที่ผมว่าถ้าเป็นบ้านของคนที่มีห้องนอนแยกอะมองมาเขาก็อาจจะมองว่ามันเป็นห้องนอนที่แคบอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมรู้สึกมันอบอุ่นนะก็คือมันเป็นภาพที่ช่วงตอนเย็นๆเนี่ยพออาบน้ำทุกคนอาบน้ำแล้วก็เข้ามานั่งเล่นในห้องนอนเนี่ยก็เปิดทีวีดูใช่ไหมที่ผมจำได้เนี่ยคือคุณแม่เขาก็จะคอยเรียกว่าตรวจเช็คสุขภาพร่างกายของลูกๆตลอดแบบดูแบบมีขี้หูไหมแคะหูหน่อยดูตามร่างกายแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบในแต่ละวันว่าวันนี้แบบเจออะไรมาบ้างเจอเรื่องแย่ๆไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาพยายามดูแลเราทั้งร่างกายทั้งจิตใจตลอดว่าเราโอเคไหมแล้วเขาทำทุกวันซึ่งคือตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องที่มันพิเศษอะไรแต่ว่าพอมองย้อนกลับไปดูมันก็คือความใส่ใจที่เขามีให้เราในฐานะลูกๆเนี่ยที่มันมีอยู่ทุกวันเขาไม่เคยที่จะหยุดทำใช่ไหมแล้วก็ทำให้เราโตมาเป็นคนที่แบบร่างกายสมบูรณ์แล้วก็จิตใจแล้วก็ผมว่าพ่อแม่ผมเขาก็พยายามเลี้ยงผมขึ้นมาให้เป็นคนดีนะคือพ่อแม่ผมเนี่ยคุณพ่ออาจจะมีมุมมองที่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยต้องจบปริญญาตรีแต่ว่าเขาก็ไม่เคยที่จะแบบเรียกว่ากำหนดไปมากกว่านั้นว่าแบบต้องไปจบหมอต้องเป็นทนายหรืออะไรนะขอแค่ใบจบ ส่วนแม่ผมเนี่ยแม่ผมนี่คือชิลๆเลยแม่ผมคือเขาก็พยายามที่จะส่งเราไปเรียนนู่นเรียนนี่เท่าที่กำลังเขาจะส่งไหวในตอนเด็กๆแบบโหตอนเด็กๆคือแม่ผมให้ผมแบบเรียนพิเศษเยอะมากนอกจากเรียนที่โรงเรียนเสร็จปุ๊บก็แบบว่ายน้ำแล้วก็เรียนดนตรีคือดนตรีเนี่ยผมเรียนแบบไวโอลินเปียโนกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วไปเรียนศิลปะอีกคือเขามองว่าเขาพยายามให้เราได้มี exposure มีการเข้าถึงศาสตร์และศิลป์ในหลายๆแขนงแล้วเหมือนเขาก็ให้เราเลือกเองแหละว่าพอเราไปได้ลองทำหลายๆอย่างเนี่ยเราชอบอะไรแล้วเขาก็ขอแค่ว่าโตมามันก็เป็นคนดีของสังคมก็พออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เคยมานั่งบังคับว่าต้องมานั่งเรียนให้สูงต้องจบอะไรนู่นนี่นั่นก็ค่อนข้างให้อิสระกับเราแล้วคือกูเข้าใจเพราะว่าธรรมเนียมบ้านกูค่อนข้างคล้ายของมึงเด็กๆกูจะมีแค่ว่าพอไปวันเกิดเนี่ยพ่อก็จะพาไปบิ๊กซีโลตัสแล้วก็ให้วิ่งเข้าไปโซนของเล่นให้เลือกของเล่นได้1 ชิ้นอาจจะเป็นแบบว่าปืนตำรวจหรือว่าเป็นกุญแจล็อกมือที่อะไรเงี้ยแบบของกระจอกง่อยๆก็จะมีแค่นี้แต่ว่ามันไม่ได้มีการเซเลบรตอะไรที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าของขวัญวันเกิดที่ใหญ่สุดสำหรับกูในชีวิตถ้าให้นึกย้อนกลับไปนะซึ่งปกติไม่มีปกติจะไม่มีอะไรที่มันเป็นเลยแต่ว่ามันมีอยู่ปีหนึ่งจำได้ว่าน่าจะเป็นช่วงมหาลัยคือไม่รู้ว่าคุณแม่ไปดูหรือว่าไปรู้อะไรมาอะไรเงี้ยแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากเบรกธรรมเนียมจากที่ว่าไม่เคยเซเลบรตกูเคยกลับมาที่ห้องที่คอนโดจำได้แล้วก็เห็นเค้กแบบว่าเป็นเค้กโง่ๆคือมันเป็นเค้กที่มันไม่ได้อร่อยหรือว่ามันจะสั่งทำพิเศษมันดูเป็นเค้กสำเร็จรูปที่ทำมาจากโรงงานราคาน่าจะประมาณแบบ200 กว่าบาท
แล้ว เออ คุณแม่ก็ขอให้ทางร้านเนี่ยแบบเขียนคำว่าแบบ Happy Birthday น้องบิ๊กมีความสุขมากๆ กูกลับมากูเห็นไอ้เหี้ยเค้กก้อนโง่ๆก้อนเนี้ยแล้วที่กินไปก็ไม่อร่อยด้วยนะ แต่ว่า เออ ความรู้สึกที่มันได้มันรุนแรงมากพี่บวงคือกูร้องไห้ เพราะว่าไม่เคยได้รับการเตรียมการหรือเซเลบรตอะไรแบบนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นของเล็กๆอย่างเงี้ย มันก็มีอานุภาพที่สูงมากสำหรับกู อันนั้นนะคือถือว่าเป็นของขวัญที่ประทับใจที่สุดในชีวิตแล้วก็ไม่เคยลืม แม้ปีหลังๆมา คุณแม่ก็มีทำบ้างไม่ทำบ้างอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้ซีเรียสหรือไม่ได้ร้องขอเลย แต่ว่า กูคิดว่าทุกๆวันนี้เขาก็เหนื่อยเพื่อเราอยู่แล้วอะ คือมันมีอะไรยุ่งวุ่นวายเขาไม่ได้แบบใช้ชีวิตสบายอะไรเงี้ยก็แค่ได้มีความทรงจำที่ดีๆแบบนั้นครั้งหนึ่งอะมันก็เพียงพอแล้วสำหรับกูไม่ได้รีเควสอะไรมาก แล้วพี่บวงอะพี่บวงมีของขวัญอะไรในชีวิตที่จำได้ไม่ต้องจากพ่อแม่ก็ได้อาจจะเป็นจากเพื่อนจากแฟนจากผู้หญิงหรือจากอะไรเงี้ยอะไรเป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดในชีวิต เดี๋ยวเอาให้ดู พี่บวงพกติดตัว ยังกระดาษแผ่นหนึ่ง เชี่ย อันนี้ เชี่ย น้องชายผมเขียนให้ ไอ้ โหเห็นแล้วจะร้องไห้เลย ไอ้ คื เชี่ อเขาบอกว่า ถ้าคิดดูดีๆวันเกิดเนี่ยก็เหมือนกับเป็นวันครบรอบ อะไรวะเนี่ย คือลายมือแม่งเขียนไม่ค่อยออกด้วยซ้ำอะเขียนแบบอ่านไม่ค่อยออกอะ แต่ว่ามันมีอยู่ประโยคนึงเขาบอกว่า ต้นไม้ใหญ่ที่ดูแลเราอยู่เนี่ย มันกำลังจะหักลงมาแล้ว เราคงต้องเตรียมตัวต่อเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขียนคือกระดาษแม่งเก่ามากอะแม่งแบบ10 กว่าปีอะมั้งเขียนตั้งแต่แบบว่า ยังเป็นเด็กกันอยู่อะก็เก็บเอาไว้ ก็ขอบคุณปู่มาก เชี่ยกูจะลองด้วยพี่บวงไอ้เชี่ย คือกูรู้สึกว่า เราคงคล้ายๆกันตรงที่บางทีเนี่ย เราไม่ได้ต้องการของขวัญอะไรเยอะมากนะแต่ว่าเราต้องการแค่ว่า ผมไม่ได้เคยร้องขอนะแต่ว่าทุกปีเนี่ย คือคนที่จำได้เนี่ยเขาทักอย่างแบบพ่อแม่เราเนี่ยเขาจำได้ ผมรู้สึกว่ามันก็โอเคแล้วก็คือเรายังอยู่ในใจเขาตลอดอะไรเงี้ยในมุมผม ใช่คือทุกวันนี้เนี่ย ขอแค่มีสักหนึ่งโทรศัพท์หรือว่าไลน์มาบอกแค่คำเดียวอ่ะมันก็เพียงพอแล้วอ่ะมันอิ่มแล้วสำหรับกูทุกวันนี้นะมันไม่ต้องเป็นของหรือเป็นอะไรเลยก็ได้ ใช่ แล้วก็เอาจริงๆคือ ถ้าสมมุติว่าเขาจำได้เราก็จะรู้สึกดี แต่มันไม่ได้หมายความว่าถ้าเขาจำไม่ได้เราจะรู้สึกแย่นะเพราะว่า ใช่ใช่ใช่ ผมก็มีความแบบว่าซาบซึ้งใจที่แบบหลายๆคนเขาก็ทำดีกับเรารอบๆตัวไม่ใช่แค่ครอบครัวอย่างเดียว คือเพื่อนๆแต่ละคนก็ดีกับเรามากโตมาเนี่ยเป็นข้อดีอย่างหนึ่ง มันก็เพียงพอ เป็นข้อดีของอย่างหนึ่งของคนประเภทเราที่พอเราไม่ได้มีวัฒนธรรมอะไรแบบนี้ แล้วเราไม่ expect ที่จะมี มันมีบางคนที่เกิดมาชีวิตมันได้แบบว่า ชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วพอมันไม่มีเนี่ย มันกลายเป็นความทุกข์ซะอย่างนั้น แต่กลายเป็นว่า ก็พอเข้าใจได้ พอมันไม่มีอ่ะมันก็ไม่ต้องมีไงแล้วมันก็ชิวๆ มันเกิดเป็นความคาดหวังเนาะ เกิดเป็นความคาดหวังใช่ อาจจะเป็นภาระที่คนอื่นจะต้องแบกรับหรือรับผิดชอบ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นข้อดีนะก็ Happy Birthday พี่บวงนะ ขอให้พี่บวงสุขภาพแข็งแรง มีสุขภาพกายและใจ อยู่นั่งทำพอดแคสต์เป็นเพื่อนทุกคนเป็นเพื่อนผมไปอีกยาวนานตราบชั่วนิรันดร์นะฮะ ขอบคุณมากๆครับ ขอบ ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็ถือว่าเนื่องในโอกาสวันเกิดนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพกายสุขภาพใจก็อยู่ในจุดที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดหรือวันอะไรก็ตามนะฮะก็แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องใช้เอฟฟอร์ตด้วยนะเราก็ต้องใช้ความพยายามในการที่จะดูแลร่างกายจิตใจ กินอาหารดีๆออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอเนาะขอบคุณจอห์นนี่บอยนะฮะ200 Happy Birthday นะครับ ผมมีคำถามพอดีไม่รู้จะถามใคร จะทำยังไงถ้าเราเป็นคนที่ทำทุกอย่างให้คนอื่นตลอด แต่มาวันนี้ทุกคนในครอบครัวไม่อยู่แล้ว เหลือตัวคนเดียวโสด ใช้ชีวิตทำงาน work from home ไปวันๆผมควรจะทำอะไรหรือเริ่มยังไง30 บวกต้องถามว่าอยู่ที่ไหนฮะคือถ้าอยู่ในกรุงเทพอ่ะผมมีกิจกรรมหนึ่งแนะนำนะที่คุณจะได้ไปเจอคนอื่นปัจจุบันเนี่ยเขาฮิตกันมากเลยก็คือไปวิ่งที่สวนลุม
อืมหรือสวนเบญใกล้ๆกัน อ่า เออ อันนี้คือเหมือนเป็นกิจกรรมในหมู่แบบคนวัยทำงาน รุ่นปัจจุบันเนี่ยที่เขาทำกันในช่วงนี้ อืม อืม โหสสสิ่งที่เขาแคปมาสั้นๆของชีวิตเนี่ย ก็คือเป็นคนที่เคยมีสารสัมพันธ์ในการแบกรับครอบครัวมาเยอะ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้ว มันก็เรียกว่า อืม สูญเสียที่ยึดเหนี่ยวทางใจในวัย30 กว่า สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเลยโดยเฉพาะคุณ work from home ด้วย หมายความว่ารูทีนชีวิตเมื่อเกิน 30 มาแล้วเนี่ย มันไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่เข้ามาในชีวิต ก็อยากจะ อืม เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้คุณออกมาจากบ้าน หาร่วมกิจกรรม หรือว่าหาความสัมพันธ์ หามูลค่าทางใจใหม่ๆ มันจะได้เป็นอะไรที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตในส่วนที่เรารู้สึกว่าไอ้เชี่ยเราเคยมีตอนนี้เราไม่มีแล้ว แต่ผู้ชายถ้าผมเดาว่าถ้าเป็นท่านชายเนี่ยโอ้โห30 บวกนี่ต้องเรียกว่าเป็นช่วงพีคนะ เราไม่ได้เหมือนผู้หญิงเขาจะมองว่าช่วงพีคเขาจะเป็น20 ถึง 30ใช่ไหมแต่ว่าผู้ชายเนี่ยมัน35 ถึง 45นี่เป็นช่วงที่พีคสุดของชีวิต ผมว่าอย่าปล่อยให้รูทีนอันจำเจของเรามากำหนดเราไว้นะ พยายามกระตือรือร้นที่จะเข้าไปหาทางคอนเนคกับผู้คน มันอาจจะมีดีมีแย่ อาจจะมีเจอโชคร้ายเจอคนไม่ดีช่างมันไม่เป็นไรเราก็ move on ต่อไป ดีกว่าให้เรามานั่งเหงามานั่งแบบว่าเปิด YouTube ดูอย่างเดียว หรือว่าเปิดเว็บโป๊ชักว่าวอย่างเดียวนะฮะ มันจะซึมมันจะเบื่อไปหาสารสัมพันธ์ให้กับชีวิตสักนิดนึงนะ อืม คือคุณจอห์นนี่บอยเขาบอกว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดผมคิดว่ามันก็เป็นวิธีการเดียวกันแหละ คือคุณต้องดูว่าแถวบ้านคุณอ่ะ ช่วงเนี้ยคือเขาทำกิจกรรมอะไรกันนอกบ้าน คือแน่นอนว่าคุณอยู่ในบ้านคุณก็อาจจะไม่ค่อยรู้แต่บางทีก็ช่วงเย็นๆลองออกไปเดินนอกบ้านบ้าง ดูว่ามันใกล้ๆมันมีแบบเขาเรียกว่า point of interest ที่ไหนบ้าง แบบเป็นสวนสาธารณะเป็นห้างเป็นอะไรอย่างเงี้ย อืม ถ้านึกภาพเอาแบบง่ายๆเลยนะ ช่วงตอนเย็นแถวบ้านคุณมันมีที่ไหนที่แบบว่าเปิดเพลงแอโรบิกเต้นกันไหม อะไรแบบเนี้ยมันอาจจะแบบว่าลองออกไปทำอะไรใหม่ๆอ่ะผมว่าพอยต์มันคือการออกไปทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ทำหลายๆอย่างเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผม ได้เจอผู้คน อยากจะแนะนำคนวัย30ที่อาจจะมีความเก้ๆกังๆในการเข้าสังคมหรือว่าหาความสัมพันธ์นะในมุมผมอะถ้าเกิดว่าผมเป็นแบบนั้นนะ ผมจะใช้เทคนิคการหามิตรภาพใหม่ในชีวิตผ่านทางงานอดิเรก ผมว่าคนเรามันควรจะมีงานอดิเรกสักอย่างหนึ่งที่เราทำแล้วมันฟูลฟิลมันเติมเต็มมาก แล้วเราเข้าไปอยู่ในคอมมูนิตี้นั้น แล้วเราไปหาเพื่อนหรือหาคู่ชีวิตจากคอมมูนิตี้ที่มันมีความชอบคล้ายคลึงกัน ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันสกรีนประเภทคนไปเยอะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่มันทำแบบไม่ต้องฝืน ใช่มันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบทำอะไร พูดอย่างเงี้ยมันทำให้ผมนึกถึงอย่างหนึ่งเลยคือเมื่อประมาณเดือนที่แล้วมั้งพี่แพรแฟนของไฟท์อ่ะ พี่แพร เขาเล่าให้ฟังว่าใน TikTok อ่ะมันจะมีกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งคือผมไม่รู้ว่ามันเวิร์กยังไงนะ ไม่รู้ว่าเขาต้องไปซื้อหนังสือภาพวาดหรือว่ามันเป็นเป็นเหมือนแอปใน TikTok เลยเป็นฟังก์ชันใน TikTok เลยคือเขาจะไลฟ์กัน แล้วก็ระบายสี โอ้ แล้วก็นั่งคุยกัน โอ้ ผ่านแอป TikTok เนี่ยผ่านออนไลน์เนี่ย อ๋อ แล้วก็แบบไม่เห็นหน้ากันนะคือแต่ว่าแบบพอทำไปเรื่อยๆพอมันสนิทกันอ่ะก็คุยกันไปเรื่อยๆรู้จักกันรู้ว่าคนนี้มันแล้วแต่แหละว่าเราอยากจะแชร์ข้อมูลส่วนตัวมากแค่ไหน เราอยู่ที่ไหนชื่ออะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่ว่าเขาเป็นเหมือนอารมณ์แบบว่าถ้านึกภาพเป็นกลุ่มที่มานั่งคุยกันวาดรูประบายสีเพลินๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจนมันก็เป็นคอมมูนิตี้ขึ้นมาคือผมรู้สึกว่าปัจจุบันเนี่ยคือกิจกรรมมันมีเยอะมากทั้งแบบในโลกออนไลน์แล้วก็ในโลกจริงๆมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะหาหรือเปล่าแล้วคุณชอบทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดถามพี่หมื่นเนี่ยพี่หมื่นอาจจะแนะนำให้สมัคร Tinder Premium Plus พี่ผมคิดว่า พี่หมื่นก็อาจจะไปพี่ผมคิดว่าไอ้พวกแอปนัดเซลเนี่ย หรือว่าอะไรเงี้ยพี่บอกว่ามันหาความสัมพันธ์ที่ยืดยาวจริงใจได้ไหม ผมว่ามันคงหาได้แหละ แต่ก็เรียกว่าโอกาสมันก็น่าจะน้อยนะคือผมเคยสมัคร Tinder Go พี่บิ๊กพี่ผมเคยสมัคร Go ผมเคยสมัคร Tinder Go ช่วงที่แบบโสดก่อนหน้านี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมแล้วสิ่งที่ผมทำก็คือ พอสมัคร Tinder Go เนี่ยมันปัดขวาได้แบบ unlimited ใช่ปะพี่บอกก็ซอยรัวเลยเหรอผมไม่สนเลยว่าเป็นใครคือผมนั่งดูหน้าจอคอมอ่ะแล้วผมก็ปัด
ชั่วโมงหนึ่งอะผมก็ไม่รู้ปัดไปกี่คนอะแต่ผมว่ามันน่าจะเยอะมาก เออน่าเป็นพันอ่ะคือมันแมตช์น้อยมากพี่บิ๊กเหรอผมรู้สึกว่าในฐานะผู้ชายที่แบบวัยกลางคนที่แบบว่าเราไม่ได้มีอะไรมาโชว์เท่าไรอะเออมันโอกาสแมตช์มันอาจจะน้อยคือเพราะสุดท้ายก็ต้องยอมรับว่า Tinder มันก็ดูที่โพรไฟล์ก่อนเราก็ไม่รู้ว่าคนข้างหลังรูปเขาเป็นยังไงใช่ไหมอามันต้องดูรูปร่างหน้าตาหรือแบบมีโชว์แบบบ้านหรูๆรถแพงๆอะไรอย่างงี้ๆอาอืๆๆมแล้วก็แมตช์แบบไม่คุยอะไรอย่างเงี้ย อ้าวคือพอแมตช์ปุ๊บทักไปสวัสดีครับบางคนก็ไม่ตอบเลยบางคนตอบประโยค2ประโยคก็ unmatch ไม่มีมันก็เลยแบบเซลล์ๆเหรอมันไม่มีเซลล์เลยโอ้โฮคือแค่ทักไปว่าเฮ้ยชื่ออะไรครับแค่เนี้ยเขาบางทีเขาไม่ตอบว่า unmatch เลยหรือบางทีแบบก็ตอบชื่อมาแล้วก็พิมพ์ถามไปอีกประโยคหนึ่งเขาก็ไม่ตอบแล้วอืมมันก็เป็นอารมณ์ประมาณนั้นคือซึ่งผมก็เป็นผู้ชายแบบหน้าตาปกติทั่วไปอะมันก็เลยอาจจะไม่ได้มีแรงดึงดูดอะไรด้วยผมก็ไม่รู้ว่าคนหล่อๆคนสวยๆเขาเล่น Tinder ประสบการณ์มันจะเป็นยังไงแต่ผมเดาว่ามันก็คงจะต่างกันนั่นแหละต่างกันแต่ก็ๆพอมันเป็นแบบนั้นมันก็เราก็ต้องมองในมุมของคนทั่วไปอะนะว่าผมก็ไม่รู้เขาเล่นกันยังไงหรือหวังว่ามันต้องเจอใครใน Tinder เออ ผมคิดถึงช่วงเวลาของการเล่นแอปเหมือนกันนะมันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุข ในสมัยก่อนอะมันก็เหมือนกับแบบเหมือนเข้าห้างช็อปปิงอะแล้วก็เลือกๆไปเรื่อยๆอะมันก็สนุกดีเออ ผมอะแต่ว่าตอนนี้ผมก็ทำไม่ได้แล้วนะก็รู้สึกเสียดาย ก็ลองดูนะฮะว่าแต่ละคนจะหาความสัมพันธ์ยังไงขออนุญาตขอบคุณคุณโซดีนะฮะป้ายเหลืองแฮปปี้เบิร์ a เดย์ครับพี่บวงไม่ได้ต้องการอะไรแต่หิวโดอันนี้แฟกต์นะครับขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณคุณโนยามาโนะนะฮะแฮปปี้เบิร์ a เดย์ครับวันนี้วันเกิดผมเหมือนกันมีความสุขมากๆครับโอ้วันเกิดตรงกันนะขอบคุณคุณนุกส์นะฮะแฮปปี้เบิร์ a เดย์พี่บวงครับโตไวๆเรียนหนังสือเก่งๆครับจะได้มาบริหารประเทศให้เจริญโตไปไม่บิดนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณคุณนันนา18 1,000 เยนนะฮะพี่กระเจียวยาวและพี่กระเจียวโปป้าคิดว่าปล่อยให้การซื้อเสียงเกิดขึ้นและให้ประชาชนเรียนรู้เองว่ามันจะส่งผลเสียในระยะยาวกับมีกฎเกณฑ์กำกับไม่ยอมให้เกิดขึ้นเลยอะไรจะมีผลดีกับประชาธิปไตยในระยะยาวมากกว่ากันครับผมคิดว่าการมีข้อกำกับมีกฎเกณฑ์น่าจะดีกว่านะอืมเออผมเห็นด้วยขอบคุณคุณยีโวนะฮะ100 บาท แฮปปี้เบิร์ดเดย์นะขอบคุณครับไอเสื้อขาวเมื่อไหร่จะเลิกชกแชทสักทีโบอิง777เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีต้องการเดี๋ยวนี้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  ขอบคุณคุณต้า8นะฮะหวัดดีพี่บ่าวบิ๊กพี่บ่าวบวงโอ้สวัสดีครับ คุณยานก YNK นะฮะแฮปปี้เบิร์ดเดย์ครับพี่ชายทั้งสองขอให้เจียวยาว ขอบคุณครับขอบคุณคุณพีซ828 15ออสเตรเลียนดอลลาร์แฮปปี้เบิร์ดเดย์ฮะ แล้วมีคุณออดี้16ด้วยนะครับอีก5กิฟต์เมมขอบคุณนะครับขอบคุณคุณออดี้ด้วย แล้วก็เมื่อกี้มีมาอีกอันนึงไปไหนละคุณ PPP What the fuck นะฮะ อีก10กิฟต์เมมนะฮะ Oh my god bro ขอบคุณครับมาอีกแล้ว คุณเอ่อ LT พรานมงนะฮะ1986เป็นพี่เราสิHappy birthday ครับ พี่ๆทั้งสองเติบโตและแก่กล้าไปด้วยกันอ่า ขอบคุณครับไอเชี่ยเอ้ยก็ใครที่เกิดวันใกล้ๆวันเดียวกันก็ถือว่าผมร้องเพลง Happy Birthday เผื่อทุกคนไปด้วยนะอืมคุณ ACC for watching หรือเปล่าเนี่ย100สุขสันต์วันเกิดครับพี่บวงโตไปเป็นเจ้าคนนายคนนะครับสาธุขอบคุณครับพี่บวงเป็นเจ้าคนนายคนไหมเฮ้ยจริงๆคำเนี้ยผมเพิ่งมานั่งคิดถึงเมื่อประมาณ2-3วันก่อนนะทำไมอ่ะว่าเมื่อก่อนได้ยินคำนี้บ่อย อืมตอนที่เราเด็กๆอะที่แบบว่าพ่อแม่เราหรือแบบญาติผู้ใหญ่เขาก็จะบอกว่าแบบเด็กๆตั้งใจเรียนนะโตมาจะได้เป็นเจ้าคนนายคนอืมแต่ผมมานั่งคิดบางที คือการที่เราปลูกฝังลูกว่าแบบโตไปอยากจะให้เป็นเจ้าคนนายคนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่าวะอ้าวมันไม่ดีตรงไหนอ่ะในมุมที่ไม่ดีอ่ะคือผมมันก็ยังเป็นไอเดียที่มันยังไม่ตกผลึกอะนะแต่ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วธรรมชาติการเป็นเจ้าคนนายคนมันคือการเอาเปรียบคนอื่นเปล่าวะมานั่งคิดอะนะเฮ้ย ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
ผมว่ามันขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของคนที่เป็นเจ้าคนนายคนด้วยนะ ว่าคุณปฏิบัติอย่างไร คือแน่นอนว่าคุณอยู่เหนือเขาแต่ว่าคุณอยู่เหนือเขาในลักษณะที่หาผลประโยชน์และเอารัดเอาเปรียบ หรือคุณมอบโอกาส ให้เขาสร้างเนื้อสร้างตัวและปฏิบัติเขาอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีก็มองได้หลายมุมนะแต่ว่าเราเข้าใจได้ว่าคำพูดนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่หน้าตาชื่อเสียงฐานะมันมีผลสำคัญมาก มันก็เลยเป็นหนึ่งในคำอวยพรที่หลายๆคนให้ แต่ว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยผมเรียกว่าคำนี้มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการละเพราะว่าด้วยตัวผมเองประสบการณ์มาเนี่ยผมรู้สึกว่ามีคนจำนวนมากในยุคสมัยใหม่เนี่ยไม่ได้มีความปรารถนาที่จะเป็นเจ้าคนนายคนเราแค่ต้องการเป็นเจ้านายตัวเองให้ได้แค่เนี้ยผมว่าแม่งก็เป็นโกและเป็นความฝันของคนหลายๆคนแล้วพี่บวงบางทีการจะต้องดูแลรับเลี้ยงเป็นเจ้านายคนอื่นเนี่ยมันก็เป็นภาระและความรับผิดชอบที่สูงและที่ไม่ได้เป็นทุกคนที่เขาจะมีความสามารถในการ handle ผมเคยเห็นเพื่อนหลายคนที่มีความสามารถนะพี่บวงคือเขาก็ทำงานเก็บเงินอยู่ในเมืองแบบทั่วไปอย่างเงี้ยแล้วก็ทำงานเก่งนั่งเงินเดือนเยอะอยากออกมาเป็นเจ้าคนนายคนพี่บวงแล้วกระโดดออกมาทำธุรกิจไอ้ส่วนธุรกิจอะไม่มีปัญหานะไอ้ส่วนที่มีปัญหาคือการเป็นเจ้าคนนายคนคือเขามีความสัมพันธ์กับผู้อื่นแต่ว่าเขาไม่รู้จะ react ยังไงเพราะว่าเขาไม่อยากไปก้าวก่ายเยอะเกินแต่มันก็มีความพึ่งพาและพึ่งพิงกันและสุดท้ายบริหารความสัมพันธ์แบบเจ้านายลูกน้องไม่เป็นก็ทำให้โปรเจกต์พังไปแล้วก็ตัวเองกระโดดเข้ามากลับมาลูปเดิมแล้วพอผมคุยกับเขาว่าเนี่ยผ่านประสบการณ์ทั้ง2แบบมาแล้วแบบที่มึงเข้าไปทำงานรับผิดชอบส่วนของมึงกับมึงกระโดดออกมาเป็นเจ้าคนนายคนประสบการณ์ของเขาเฉพาะตัวเขาบอกว่ากูกลับมาอยู่จุดเดิมกูมีความสุขกว่าอะไรประมาณนี้มึงนึกภาพออกไหมใช่คือเราจะได้ยินคำพูดประมาณนี้จากเพื่อนวัยเดียวกันค่อนข้างเยอะที่แบบว่าคนที่ทำงานแบบอาจจะเป็นพนักงานออฟฟิศเป็นอะไรก็ตามอ่ะแต่ว่าตอนแรกก็คือเราทำงานแบบว่าเป็นลูกน้องคนอื่นใช่ไหมแล้วพอมีเงินเก็บในระดับหนึ่งพอออกมาเป็นเรียกว่าบริหารธุรกิจเปิดธุรกิจของตัวเองเราต้องรับพนักงานเข้ามาเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราดีลกับเขาเรารับมือกับเขาไม่ได้โดยเฉพาะคนที่แบบว่าเริ่มกิจการตอนที่ยังเด็กๆสัก20-25คืออายุเรายังน้อยอ่ะเราจะไปสั่งคนอื่นบางทีมันก็เป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยเราไม่มีบารมีพอที่จะไปพูดอะไรให้เขาเชื่อให้เขาฟังด้วยหลายๆคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจริงๆแล้วการทำธุรกิจเนี่ยพาร์ทหรือว่าส่วนที่มันปวดหัวที่สุดก็คือการจัดการกับลูกน้องเนี่ยแหละบริหารคนเหนื่อยใช่บริหารเงินเนี่ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นตัวเลขไงมันคำนวณได้แต่กับบริหารคนเนี่ยเราต้องมานั่งดูว่าแต่ละคนแม่งมีนิสัยยังไงแล้วเราจะต้องใช้วิธีไหนใช่แล้วบางทีการที่เราเป็นเจ้านายมากเกินไปเนี่ยเราอาจจะแบบว่าบังคับขู่เข็นกันมากเกินไปเราอาจจะมองว่าเรามีตำแหน่งเหนือกว่านะเราเป็นเจ้าของธุรกิจนะกลายเป็นว่าเขาก็มองว่าเราเป็นคนที่แย่ปฏิบัติกับเขาไม่ดีอะไรเงี้ยเฮ้ยแบบมึงกับกูก็คนเหมือนกันทำไมมึงมีสิทธิ์มากกว่ากูมันเป็นแบบนั้นไปมันทำให้ส่วนหนึ่งผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันทำให้คนมันเครียดอะนะว่าแบบมันเกิดเป็นคำถามในใจตัวเองว่าว่ะคือเราปฏิบัติกับเขาแบบในฐานะของมนุษย์คนหนึ่งเปล่าวะแต่ว่าในอีกมุมนึงก็อันนี้คือกูลงเงินไปนะธุรกิจกูมึงไม่ได้เป็นคนลงเงินแล้วถ้าสมมุติว่ามึงแบบว่าไม่ฟังกูอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็พังใช่ไหมใช่ขอบคุณคุณไอแมนนะฮะHappy Birthday อายุวันโนสุขขังพาลังขอบคุณครับแล้วก็คุณนันมาอีก1 ดอกนะ200 เยนถ้าพี่บวงอยากครองโลกก็ต้องเป็นเจ้าคนนายคนนะครับจริงไหมพี่บวงไม่จำเป็นนะคอนเซปต์ในการครองโลกของผมมันไม่ได้เป็นการที่แบบว่าผมต้องประกาศว่าผมเป็นหัวหน้าใครแบบทุกคนต้องอยู่ใต้ผมอะไรอย่างงี้นะแต่ผมมองว่าการให้แบบถ้าเราสามารถมี influence หรือว่ามีคำพูดของเรามันมีผลกระทบกับใจคนได้เยอะมันก็คือเหมือนเราล้างสมองเขาโดยเขาไม่รู้ตัวนึกออกปะเชี่ยพี่บวงเป็นจอมานนะผมมองงั้นขอบคุณคุณเมากรีบอยกับ5 กิฟต์เมมด้วยนะครับผมโอ้ my god มาเยอะแยะมากมายวันนี้โอเคเรื่องวันเกิดเดี๋ยวอีกคนนึงมานะฮะคุณชัยวัฒน์
ดาวแดง โอ้ขอบคุณค12 รับ เดือนนะฮะสวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมขออนุญาตอัปเดตข่าว หลายคนอาจจะไม่ทราบนะถ้าไม่ได้ติดตาม แต่ว่าก็เป็นข่าวสะเทือนขวัญสั้นๆ ที่เกิดขึ้นในวันนี้ แต่จบลงไปแล้วพี่บวงน่าจะไม่ทราบ เพราะว่าเพิ่งจะตื่นมาเมื่อกี้นี้ใช่ไหมฮะ อืม นี่พี่บวง ด่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจวิสามันคนร้ายเหตุยิงในโรงเรียน เดี๋ยวนะ อันนี้คือใช่ข่าวเหมือนผมเห็นผ่านๆข่าวอะไรนะลักพาตัวหรือว่าแบบเรียกค่าไถ่อะไรอย่างงี้ปะ เอ ใช่ปะ อเรียกว่าจับเป็นตัวประกันดีกว่าพี่บวง เออจะเป็นตัวประกัน ที่สงขลาหาดใหญ่ในวันนี้ อืม คือถ้าเรามาดูที่เนี่ยผมเห็นเพจนี้แชร์มานะตอนแรกด่วนเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนสงครามบุกโรงเรียนจับนักเรียนครูเป็นตัวประกัน แล้วก็น่าจะยิงคุณครูเสียชีวิตไป1 คนโรงเรียนพระตงประธานสิริวัฒน์เนี่ยหาดใหญ่สงขลาคนร้ายพร้อมปืนยาวบุกเข้าไปโรงเรียนยิงครู1 รายนี่กำลังนำส่งโรงพยาบาล แล้วก็มีโพสต์ของพี่สรยุทธ์นะพี่สรยุทธ์บอกว่าเอ้ยระทึกโรงเรียนดังหาดใหญ่ คนร้ายบุกก่อเหตุจับครูนักเรียนตอน5:40ตำรวจ อืม สงขลาเผยผู้ก่อเหตุชื่อเขมอายุ18 ปีเองพี่บวงเฮียยังเด็กมากเลย โอ้ จับไอเด็กคนเนี้ยมันจับเจ้าหน้าที่โรงเรียนเป็นผู้หญิง1 คนเป็นตัวประกันอยู่บริเวณชั้น 1ห้องประชาสัมพันธ์ในโรงเรียน เบื้องต้นตำรวจสพทุ่งลุงได้รับแจ้งมีเหตุชาย18 ปีคุ้มคลั่งจะทำร้ายแม่ตัวเองในบ้าน ที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียน จึงเข้าไปตรวจสอบเพื่อระงับเหตุ แต่คนร้ายได้แย่งปืน M4 ซึ่งเป็นปืนกลเนี่ยแล้ววิ่งหลบหนีเข้าไปในโรงเรียนก่อนจะกราดยิงผอบาดเจ็บสาหัสและจับตัวครูและนักเรียนเป็นตัวประกัน อืม ผมอ่านตรงนี้ปุ๊บผมก็เลยตั้งคำถามว่า ใครให้มึงแย่งปืนกล M4 ไปไว้ในมือได้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์นี้ มันแปลกอยู่นะ ไอ้เชี่ย คือแสดงเหตุมันเกิดตั้งแต่ในบ้านใช่ไหม คือเหตุการณ์เริ่มต้นคือลูกอาจจะคุ้มคลั่งจากการเสพยาเสพติดแบบเนี้ยเหรอ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้หรือเปล่าผมไม่ทราบ เมายาเสพติด แล้วจะทำร้ายแม่ก็อาจจะแบบว่าไม่มีเงิน จะเอาเงินแม่ไปเสพยาแบบนี้ผมก็แบบว่าลองอ่านแล้วจินตนาการดูผมไม่รู้ว่ารายละเอียดเป็นไงนะ ลองเดาๆก่อน คือ แล้วพอแม่ไม่ให้ก็คือในบ้านมีปืนก็เลยหยิบปืนมาอย่างเงี้ยเหรอ บ้านมีปืนกลเหรอวะไอ้เชี่ยคือกูงงว่าประเทศไทยมึงมีอนุญาตให้มีปืนกลไว้ในครอบครองได้ด้วยวะมันแปลกนะ ก็ไม่อนุญาตไงก็เป็นปืนแบบ ปืน ปื เถื่อน นเถื่อนเนี่ยปืนผิดกฎหมายไม่รู้ว่าได้มายังไงไม่ถูกกฎหมายแน่นอน คือผมอ่านในคอมเมนต์ข้างล่างคร่าวๆเนี่ย มีหลายคนพิมพ์ข้อมูลไว้ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นแฟกต์หรือเปล่า แต่เขาบอกประมาณว่า เหมือนมันมีเหตุการณ์การทะเลาะกันของระหว่างตัวเด็กกับแม่เรื่องที่ว่าน้องสาวเขาเนี่ย โดนคุณครูที่โรงเรียนเนี่ย อาจจะแบบว่าลงโทษหรือทำร้ายหรือเอาเปรียบอะไรเงี้ยแล้วเขา อ๋อ บุกไปโรงเรียนด้วยความฟิลขาด แล้วก็เหมือนกับมีการตะโกนถามหาว่าไอ้คุณครูคนนี้อยู่ไหนเหมือนไปตามหา แต่ว่ามันก็ดูไม่สมเหตุสมผลกับการที่ว่ามึงบุกเข้าไปยึดตัวประกันอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่ามึงแค้นคนนี้มากมึงก็อาจจะแบบมุ่งตรงไปหาคนนั้นเลยอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าในการจับเป็นตัวประกันและการยิงนี่ผมก็เลยไม่ทราบเพราะว่าข้อมูลมันยังไม่ได้ออกมาอันนี้เรื่องมันยังใหม่มาก แสดงว่าไม่เกี่ยวกับการเสพยา เสพไหมไม่รู้อ่ะ โอเค แต่ว่ามันก็ดูแปลก เออ ให้บ่วงแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญอยู่ในระดับหนึ่งเพราะว่า อืม โอ้โหไอ้เชี่ยมันก็สยองอ่ะน่ากลัวว่ามีการบุกเข้าไปในโรงเรียนยิงมั่วซั่วอะไรอย่างนี้ เขาบอกว่าแย่งจากเจ้าหน้าที่เหรอ เนี่ย มันไม่น่านะ มันเลยน่าตั้งคำถามว่าไอ้เชี่ยเด็กอายุ18ไปแย่งปืนจากเจ้าหน้าที่มาได้ยังไงวะเจ้าหน้าที่มึง คงก็ต้องรอให้รายละเอียดมันมีออกมามากกว่านี้ไงเราถึงจะได้รู้กันว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง คือมึงควรไปทำหน้าที่อื่นโดยทันทีอ่ะถ้าเกิดว่าการแย่งนะมันแบบว่าอยู่ดีเด็กมันเข้ามาดึงปืนลงไปเลยอะไรเงี้ยมึงไม่เหมาะที่จะเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะอะไรเงี้ยในมุมกูแต่ว่าเราไม่รู้ แต่ก็ ไม่รู้ข้อมูล พอมานั่งคิดถ้าในสถานการณ์จริงอ่ะสมมุติว่าเด็กแม่งแบบ พี่บิ๊กเป็นคนที่แบบว่าถือปืนมีอำนาจอาจจะแบบว่าเป็นตำรวจเงี้ยอ่ะ อืม
แล้วพี่บิ๊กเห็นเด็กอายุ18อ่ะต่อให้มันจะเข้ามาแย่งอ่ะคือพี่บิ๊กก็คงไม่ตัดสินใจยิงเปล่าวะถ้ามันไม่มีอาวุธอ่ะถ้ามันมามือเปล่าอะมันอาจ เอ จะทำได้อ แค่แบบเอาพันท้ายปืนตบอะไรอย่างเงี้ยเอาตี แต่ น คือ ถี มัน บอะไร แบ อบ ย่างงี้มันเขาฝึกมาไอ้เชี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่อะถ้าเกิดว่ามึงมีอำนาจในการครอบครองปืนกลแล้วกูว่ามึงน่าจะมีความสามารถในการสู้กับเด็ก18ไอ้เชี่ยเอ้ย ใช่แต่ว่าต่อให้มึงฝึกมากูว่ามันก็คือสี่เท้ายังรู้พลาดไง มันอาจจะมีเคสที่แบบว่ามึงพยายามแบบว่าใช้ปืนใช้หมัดใช้ขาร่างกายมึงแล้ว แต่ว่ามึงไม่สามารถแบบหยุดยั้งเขาได้แล้วก็มันก็ยื้อยุดฉุดกระชากกันแล้วเขาพอเขาดึงปืนไปปุ๊บมึงก็ต้องหนีปะ ถ้า คือบางทีต่อให้ถือปืนอ่ะมันไม่มีออปชันในการที่มึงจะยิงเด็กอะมึงลองนึกภาพว่าถ้ามึงเป็นตำรวจแล้วมึงยิงเด็กเด็ อ่า ไอ้เหี้ยแบบข่าวแม่งก็ออกมาแบบมึงก็ซวยอีกใช่ไหม ที่เป็นไปได้คือ ลูกกับแม่มีปัญหากัน แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามมาห้ามปราม แต่ว่าอาจจะเป็นคนรู้จักคนในพื้นที่ก็เลยอาจจะเอาปืนวางไว้ที่โต๊ะแล้วก็เดินไปคุยกันแบบว่าดูเหมือนว่าจะคุยได้แล้ว ระหว่างที่พยายามจะเคลียร์เนี่ยไอ้ชี้นี่ก็วิ่งไปหยิบปืนมา อาจจะแบบว่าไม่ได้ผ่านการต่อสู้ไงนึกภาพมันเป็น ก็อาจจะใช่ เป็นฟิลประมาณนั้นถ้าอย่างนี้พอเข้าใจได้ แต่ว่าจะใช้คำว่าพอเข้าใจได้ก็เรียกว่าเป็นความประมาทเลินเล่อของเจ้าหน้าที่ในระดับหนึ่งนะไอ้เชี่ย มีคนบอกว่าจับได้ครั้งหนึ่งแล้วก็หลุดแล้วก็เลยแย่งปืนไปเพื่อนที่อยู่ที่พิสูจน์หลักฐานบอกมา โอ้ ก็ไม่รู้ว่ารายละเอียดยังไงคือตอนนี้มันคือเป็นอารมณ์แบบเดากันไปเรื่อยๆอ่านข่าวแล้วเดากันไปเรื่อยๆก็คงจะต้องรอ แต่สุดท้ายคือ รายละเอียด มันจบแล้วก็คือโดนวิสามันเก็บไปเรียบร้อยแล้วนะ แต่ตะกี้มีคนบอกว่าไม่ได้โดนวิสามันด้วยก็เลยงงว่ายังไง เอ้านี่เมื่อกี้ บางคนบอกไม่ได้โดนวิสามันบางคนบอกโดนวิสามันงงแล้วทีนี้ เมื่อกี้ออกข่าวแล้ว ผมเพิ่งเปิดข่าวไปเขาบอกว่าวิสามันเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่นั่นเป็นเห ก็ ตุ เลย การณ์ งงแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้ จับครับ ไม่โดนข่าวมั่วเนี่ยมันงงไปหมดแล้วทีนี้ โอ้โหข่าวมั่ว จับเป็น นะไอ้เชี่ยเพจแชร์ไปตรงไหนวะเนี่ย โดแต่ไม่ตุยมั่วไปหมดเลย โอ้ มอบตัว What the fuck bro ไอ้เชี่ย เห เฮ้ มื ย อนว่าแน่ต้องรอรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะ อันนี้ผมเอามาจากคนส่งมาจากทางบ้านให้นะบอกว่าพี่บิ๊กอย่าลืมอัปเดตข่าวนะไม่โดนนะผมขออนุญาตแก้ข่าวนะไม่โดนยิงนะเพราะว่า หลายคนบอกเมื่อกี้ลองไปดูเด้อช่องอะไรอ่ะคนส่งมาไอ้เชี่ยเดี๋ยว มี นี้ วิดีโอตอนเดินมามอบตัวอยู่ มึงจะปั้นข่าวอะไรกันยังไงมั่วซั่วได้เลยเหรอวะแม่งเอ้ย พี่บิ๊กเคยเป็นคนเผยแพร่ข้อมูลอันผิดอันนี้ผมไม่ทราบนะขออนุญาตขออภัยแก้ข่าวด้วยความรวดเร็วไม่ได้มีเจตนาเลยนะก็มีคนส่งมาให้ดูว่าเป็นอะไรยังไงโอเค อันนี้คือเหตุกราดยิงสุดวิสัยก็ดีแล้วที่จับตัวไปได้ ไปดูรายละเอียดกันอีกทีนึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นมั่วหมดแล้ว ก่อนที่เราจะมาคุยประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้นในอาทิตย์นี้แน่นอนว่าไม่มีเรื่องอะไรใหญ่ไปกว่าเหตุการณ์การเลือกตั้งอันชุลมุนที่เมืองไทยนะเดี๋ยวมีประเด็นให้คุยเยอะ ก่อนที่จะไปเรื่องนั้น ผมขออนุญาตมาอัปเดต สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอเล็กน้อยอาทิตย์นี้ผมไปดูstand up มา1 อันแล้วก็ไปดูภาพยนตร์มา1 อันอยากจะเอามาแชร์มาแนะนำคนทางบ้านstand up อันแรกคือเพิ่งมาเมื่อวานเลยอันนี้เป็นstand up ในดวงใจพี่บวง Cat Williams เพิ่งออกstand up อันใหม่เมื่อวานนี้ชื่อว่า Last Report นะก็เป็นคนหนึ่งที่น่าสนใจมีความสามารถเก่งดีแล้วก็ปิดตบท้ายโชว์ด้วยมุกกระเจียวคือมุกกระเจียวเนี่ยขนาดเป็น Legendary เขารุ่นใหญ่แล้วเขายังใช้นะพี่บวงมุกกระเจียวคือบางทีผมก็มีนั่งคิดพี่บวงเพราะว่าแน่นอนว่าหลายคนอาจจะมีภาพจำว่าผมชอบเล่นมุกกระเจียวนะแล้วก็บางคนพิมพ์มาส่วนตัวนะพี่บวงพิมพ์มาไม่ใช่น้อยๆนะผมใช้คำนี้เลยดีกว่าเขาไม่ชอบเขารู้สึกว่าพี่บิ๊กเล่นมุกกระเจียวเยอะเกินไปความจังไรสัปดาห์นี้มันทำให้ผมอาจจะไม่สามารถเชื่อมต่อกับผู้ชมจำนวนมากได้อะไรอย่างเงี้ยพี่บวงมันก็ทำให้ผมกลับมานั่งคิดทบทวนบางทีนะว่าไอ้เชี่ยเราต้องปรับปรุงเลยเนี่ยเรากระเจียวเยอะไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอคิดไปคิดมาสุดท้ายแล้วก็ตกผลึกได้ว่ามึงคุยอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะกูชอบอ่ะกูมีความสุขอ่ะกูชอบอ่ะไม่ได้เป็นผมไม่ได้เอากระเจียวเข้ามาโชว์นี่ผมคุยเล่นสนุกสนานมันจะให้มุกผมมันไปทัชใจทุกคนได้ยังไงมันก็ไม่ได้ใช่ไหมพี่บวงมันก็แล้วแต่สไตล์คนพี่บวงหรือว่าพี่บวงอยากจะตักเตือนผมนิดนึงพี่บวงตักเตือนผมได้นะถ้าพี่บวงคิดว่าเรื่องนี้ผมยังไงพูดมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย คือด้วยความที่สไตล์ผมมันก็เป็นสไตล์แบบนี้เหมือนกันก็ไม่รู้จะเตือนยังไงวะ
อ๋อ มั เหร น อ ก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองอะมันก็เราก็มีเล่นมุกแบบนี้บ้างอะ ไม่เยอะไป เอ เหรอ อ พี่บวงเตือนได้นะ ผมรับฟังนะ เมื่อกี้ผมพูดเล่น คือบางทีผมรู้สึกว่า ก็ด้วยความที่เราเป็นคนสไตล์เดียวกัน เราก็เลยไม่ได้มองว่าความถี่มันถี่ไปไง อืม แต่ถ้าไม่ใช่คนสไตล์เราก็เข้าใจได้ว่าเขาฟังแล้วแบบ เฮ้ย ทำไมจะต้องแบบวกไปกระเจี๊ยวอยู่เรื่อย อะไรอย่างเงี้ย อืม คืออันนี้พูดถึงเรื่องนี้ผมมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งพี่บิ๊ก พี่บวงมี เกเรี่ ี่ อย ง ยว เล่กับา ไอ้มุกกระเจี๊ยวเนี่ยแหละ มันมุกกระเจี๊ยว ผมไม่รู้ว่าพี่บิ๊กรู้หรือเปล่า พี่บิ๊กผมอาจจะเคยเล่าให้พี่บิ๊กฟังแล้ว ก็คือช่วงตอนมหาลัยเนี่ย มันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราก็เรียกว่าไปเข้าค่ายทำกิจกรรมกันเยอะอะเนาะ อืม แล้วก็ส่วนหนึ่งเวลาไปเข้าค่าย เวลาจะกลับวันที่ 3 เนี่ย เขาจะแจกเป็นเหมือนหนังสือเล็ก ๆ ใช่ไหม แล้วก็ให้แต่ละคนน่ะเขียนเป็นเหมือนแบบอารมณ์แบบ friendship เปล่า? พี่บใช้ วง คำว่า friendship เนาะ พี่บวงเคยเล่าแล้ว จำได้ friendship มันเหมือนแบบทุกค่ายมันจะมีแบบเขียน friendship ถึงคนอื่น แบบสมมุติว่า ผมไปค่ายแล้วมีแบบเพื่อนไปค่าย อย่างเงี้ย เพื่อนเขาก็จะเอาหนังสือมาให้ผมเขียน ผมก็เอาหนังสือไปให้เพื่อนเขาเขียนถึงกันและกันว่า เป็นยังไงบ้าง ยินดีที่ได้รู้จักนะ อืม เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยค่ายมันก็จัดขึ้นมาเพื่อสานสัมพันธ์สำหรับคนที่ยังไม่ค่อยรู้จักกัน ให้มาได้รู้จักกัน ให้มาเริ่มสนิทกัน อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วมันก็มีอยู่ค่ายหนึ่งที่ผมอะเขียนใส่ทุกคนเลยนะ ทุกคนเลย อืม เขียนคำว่าควยตัวใหญ่ ๆ ก็คือกระดาษแม่งมีแค่ไหนผมเขียนเต็มไปหมด ซึ่งทุกคนก็แบบ ผมไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนคิดยังไง อืม แต่ว่าอย่างน้อยๆปฏิกิริยาที่เขาแสดงออกมาเนี่ย ก็คือเขาหัวเราะ อืม ชอบใจ คือเขาเข้าใจว่ามันเป็นมุก ถึงมันอาจจะเป็นมุกที่มันดูรุนแรงนิดหนึ่ง แต่เขาเข้าใจ แต่ว่ามันมีน้องอยู่คนหนึ่งเป็นน้องผู้หญิง อืม ผมก็แบบ ผมก็ไม่เลือกปฏิบัติไง ผมก็เชื่อในชายหญิงเท่าเทียมไง ผมก็ใส่ควยไปเต็มๆเลย อันใหญ่เลย คือเขาเปิดมาแล้วเขาแบบ เหมือนเขาโมโหมาก อืม แล้วเขาก็พูดกับผม แล้วเขาไม่ได้ด่าแบบหยาบคายนะ อืม เขาพูดแบบด่าแบบผู้ดีอะ อืม แล้วมันทำให้ผมรู้สึกแย่มากเลย เขาบอกว่า เฮ้ย พี่บวง ทำไมพี่บวงถึงทำอย่างงี้กับหนูอะ พี่บวงรู้ไหมว่าหนูประทับใจมากเลยนะที่ได้มาค่ายนี้ แล้วการที่พี่บวงมาเขียนในสมุดที่มันจะเก็บความทรงจำดี ๆ อันนี้เอาไว้เนี่ย มันทำให้หนูรู้สึกแย่แค่ไหน แบบนี้หนูจะอยากเก็บหนังสือเล่มนี้ไปทำไม นึกออกใช่ไหม? เข้าใจ คือมุกของเรามันสื่อไปถึงเขาไม่ได้ ซึ่งผมไม่ได้จะ เอาจริงๆ ถ้าผมไม่รู้ว่าน้องเขามีโอกาสที่จะมาดู พอดแคสต์ของเราหรือเปล่า แต่ว่าคือเขาไม่ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว เขาก็คงไปตั้งแต่เจอกระเจี๊ยวแรกของพี่บิ๊กแล้ว แต่ถ้าน้องได้ดูอยู่เนี่ย ก็อยากจะขอโทษน้องไว้ณตรงนี้จริง ๆ แบบด้วยความจริงใจ อันนี้ไม่ได้จะประชดหรืออะไรเลยนะ คือในมุมของเราเนี่ย เราคิดว่าอันนั้นมันเป็นฮิวเมอร์ของเราไง แล้วคือเราก็เขียนใส่ทุกคน แล้วเราก็เห็นว่า ทุกคนมันก็เข้าใจว่า อันนี้เรากวนตีนนะ คือมันเป็นแบบ มันเป็นมุกแนวกวนตีนนั่นแหละ มันอาจจะมีแบบคนที่แบบ เฮ้ย มึงเขียนแบบนี้เหรอวะ? แต่ก็หัวเราะข้ามไป แต่พอเจอแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้ผมได้ฉุกคิดไง มันก็คงคล้ายๆ กับสถานการณ์นี้แหละมั้งว่า เขามาดูพอดแคสต์บางทีเขาอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย สิ่งที่เราพูดเนี่ยมันคอนเน็กต์กับเขา แต่ว่าแบบฟังอยู่มันมีกระเจี๊ยวขึ้นมาแล้วมัน คือเขาไม่เก็ตมุกนี้เลยอะ นึกออกไหม? สำหรับเขามันคือสิ่งที่มันไม่ควรจะอยู่ในบริบทเดียวกับพอดแคสต์ที่เราอาจจะคุยเรื่องซีเรียสจริงจัง มันก็เลยอาจจะทำให้เขาไม่เข้าใจบริบท แต่มันก็เป็นอย่างที่พี่บิ๊กบอก คือผมรู้สึกว่า เราก็ไม่มีทางที่จะเล่นมุกแล้วมันจะถูกใจทุกคนได้อะ มันก็คงจะมีมุกที่บางคนมันไม่เก็ตจริง ๆ มันก็คิดว่าเป็นเรื่องที่มัน unfortunate เปล่า มันไม่มีใครอยากให้เกิด แต่มันไม่มีใครผิด เหตุการณ์นั้นพี่บวงก็เรียกว่ายอมรับผิด แล้วก็ขอโทษแต่โดยดีนะครับ ก็ยอมรับผิด ผมก็เช่นกันนะ ถ้าเกิดว่าในบางครั้งผมอาจจะใช้คำหยาบเยอะเกินไป อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันไปทำให้คนรู้สึกไม่ดี หรือว่าผมอาจจะเมามันกับการนั่งเมาส์มากไปหน่อยเนี่ย อันนี้ผมเรียนตรงๆ คือไม่ได้อยากจะด่าอะไร คือผมก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผมอยากให้มันเกิดขึ้น เพียงแต่ว่าผมก็เป็นตัวของตัวเองในระดับหนึ่ง แล้วก็ควบคุมความเป็นตัวเองไปด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามันทำให้ใครรู้สึกไม่ดียังไง ก็ขออภัยทั้งย้อนหลังและล่วงหน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณคุณเดอะพอสวีนะครับป้ายส้มมาพี่บวง ผมดูช่องนี้พ่อกระเจี๊ยวและเซลล์ครับ เป็นกำลังใจให้คุณบิ๊กและแฮปปี้เบิร์ธเดย์คุณบวง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็ดีนะที่เราสามารถคอนเน็กเรื่องแบบนี้กันได้นะฮะ ก็พยายามจะเรียกว่าใช้กระเจี๊ยวให้มันไม่พร่ำเพรื่อ
ทุกดอกก็ต้องแบบว่ามีคุณค่าและมีคุณภาพออกมาประมาณนี้ อันนี้คือที่ผมดูไปนะ อันนี้คือพูดถึงเรื่อง stand up ของแคทวิลเลียมที่ออกมาใหม่นะ สนุกดี เพลินๆ สบายๆ ผมไม่อยากสปอย แล้วก็มันถือว่าเป็นจรรยาบรรณของคนในแวดวง stand up ด้วยว่าเราจะไม่หยิบมุกคนอื่นมาเพลย์ซ้ำเพื่อเรียกแบบว่าเสียงหัวเราะหรือชื่อเสียงจากคนอื่น อันนี้ก็เรียกว่าเป็นจรรยาบรรณของ stand up นะไม่ขโมยมุกกันโอเค อีกอันหนึ่งอันนี้อยากเอามาขายมาก เพราะว่ามันเป็นภาพยนตร์ใหม่ในปีที่แล้วที่ไม่ค่อยมีกระแสคุยกันเลย แล้วผมเซฟเก็บเอาไว้นานแล้วผมถึงเวลาได้ดูผมก็ดู ใครชอบดูภาพยนตร์เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่2ผมรู้สึกว่ามันห่างหายจากหน้าจอไปนานอยู่พอสมควรแล้วนะเพราะว่ามันไม่ได้ค่อยมีงานสงครามโลกที่แบบว่าดีๆออกมาเยอะเท่าไหร่ในช่วงหลังๆปีที่แล้วเนี่ยมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งชื่อว่านูเรมเบิร์กแล้วคนมันไม่คุ้นเลยฮะคนมันไม่ค่อยรีวิวกันพี่บ่วงผมเลยอยากจะมารีวิวว่าแนะนำให้ไปดูเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยทำมาจากเรื่องจริงพี่บ่วงปกติแล้วเนี่ยพี่บ่วงเคยดูหนังสงครามโลกครั้งที่2บ้างไหมก็ Saving Private Ryan ป่ะอันแบบคลาสสิกเป็นกอดหรือว่าพียานิสหรือว่าชิลเลอร์ลิสอะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่แล้วหนังสงครามโลกที่ดังๆมันจะเป็นช่วงเวลาช่วงพีคไทม์ช่วงการบุกสงครามหรือว่าเหตุเศร้าสะเทือนใจแต่ว่าเรื่องนูเรมเบิร์กเนี่ยมาน่าสนใจมากเขาเอาเกร็ดประวัติศาสตร์ในพาร์ทที่มันไม่ค่อยมีใครตีออกมาเนี่ยเอามาทำเป็นภาพยนตร์แล้วทำออกมาได้ดีมากเนื้อเรื่องของนูเรมเบิร์กเป็นชื่อเมืองในเยอรมันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์คือเหตุการณ์หลังจากที่สงครามจบแล้ววันแรกก็คือวันที่ฮิตเลอร์ฆ่าตัวตายในบังเกอร์กินไซยาไนด์ตายแล้วเยอรมันแพ้เหตุการณ์หลังจากนั้นน่ะมันจดบันทึกอยู่ในประวัติศาสตร์แต่ว่าคนจำนวนมากอาจจะไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าผมขออนุญาตรีรันแบบสั้นๆให้แล้วกันนะเพื่อเป็นการเติมน้ำจิ้มให้คุณมีความเสียวๆอยากไปดูเพราะว่างานเขาดีจริงคือหลังจากที่เยอรมันแพ้แล้วพี่บ่วงผู้นำของนาซีส่วนใหญ่เนี่ยก็เรียกว่าตัดสินใจปิดชีพถ้ามึงไม่หนีได้นะมึงก็ต้องปิดชีพแต่ว่ามันจะมีอยู่คนหนึ่งเดี๋ยวนะเรื่องนี้รัสเซลโครเล่นปะใช่รัสเซลโคเล่นโอ้เห็นคลิปอยู่เยอะดีมากพี่บ่วงคือมันมีหัวหน้าระดับเกือบสูงสุดแล้วคนหนึ่งที่ตัดสินใจไม่หนีแล้วตัดสินใจไม่ฆ่าตัวตายด้วยแต่ว่ามันคิดว่าถ้ามันโดนจับมันจะรอดเพราะว่าณเวลานั้นเนี่ยพอสงครามจบแล้วกฎหมายระหว่างประเทศเป็นเรื่องที่มีความสำคัญแล้วเขาคิดว่าในมุมเขาเนี่ยการทำสงครามเนี่ยเยอรมันไม่ได้ผิด 100% เว้ยมันมีความว่ามึงเป็นจักรวรรดิเผด็จการแล้วมึงโดนบังคับอะไรประมาณนี้ไอตัวหัวหน้าคนเนี้ยชื่อว่าเฮอร์แมนเกอริงใครไปกดดูได้ประวัติเขาเฮอร์แมนเกอริงตัดสินใจมอบตัวให้รัฐบาลผสมระหว่างอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสแล้วก็รัสเซียเนี่ยจับตัวเข้าไปแล้วเนื้อเรื่องมันก็คือเป็นบันทึกประวัติของจิตแพทย์คนหนึ่งที่ถูกมอบหมายจากอเมริกันให้มาดูแลนักโทษที่มีแรงค์สูงเนี่ยที่โดนจับอยู่เนี่ยให้สุขภาพจิตมันยังดีให้คนมันไม่ฆ่าตัวตายหนีไปก่อนที่จะถึงวันพิพากษาซึ่งการมีวันพิพากษาเนี่ยเขาเลือกที่จะจัดในเมืองที่ชื่อว่านูเรมเบิร์กเป็นเมืองที่โดนบอมเละเทะเป็นเมืองที่มีสถานที่ที่ฮิตเลอร์ใช้ในการปราศัยใหญ่จัดตั้งกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นมุมมองของการมองผ่านจิตแพทย์ที่มีโอกาสเข้าไปตีสนิทแล้วนั่งคุยกับเฮอร์แมนเกอริงที่นั่งอยู่ในคุกทำความรู้จักเพราะว่าจิตแพทย์คนนี้เนี่ยมีหน้าที่จากทางรัฐให้มาว่าคุณต้องดูแลสุขภาพจิตเขาแต่ว่าตัวจิตแพทย์เองเนี่ยมีความต้องการลึกๆว่าเขาอยากจะเขียนหนังสือที่จะแคร็กคำถามว่ามนุษย์กลุ่มนี้ที่เป็นเผด็จการเนี่ยมันต้องการจะครองโลกไปเพื่ออะไรเขาบอกว่าถ้าผมสามารถฉวยโอกาสการทำงานตรงนี้แล้วผมเข้าใจแนวคิดของเฮดใหญ่ของนาซีได้เนี่ยผมคิดว่าผมก็ต้องระเบิดแน่นอนคือเป็นความฝันของเขาเลยแล้วเนื้อเรื่องมันก็ดำเนินผ่านไปแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นแฟกต์ที่มันเกิดขึ้นใน
ความเป็นจริงในประวัติศาสตร์คุณสามารถไปกดดูได้นะคือมันไม่ได้เป็นการสปอยมันเป็นเรื่องที่หลายคนรู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะมาถึงวันพิพากษาเนี่ยเฮอร์แมนเกอริงก็ไม่สามารถเอาชนะบนศาลได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วจากที่ตัวเองมั่นใจว่าเขาจะสามารถยืนยันได้นะว่าการทำสงครามเขามันไม่ใช่ความผิดของเยอรมันอย่างเดียวแต่เพราะข้อมูลบางอย่างที่ได้จากจิตแพทย์คนนี้เนี่ยมันเอาไปใช้เพิ่มในชั้นศาลแล้วสามารถใช้มัดตัวได้กลายเป็นว่าจิตแพทย์ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนคนดูแลเนี่ยกลายไปเป็นเพื่อนของนายพลของนาซีแล้วก็เป็นคนที่หักหลังนายพลนาซีคนนี้โดยการที่เอาข้อมูลเนี้ยไปให้ทางรัฐแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจของเรื่องนี้มากๆก็คือประเด็นนี้พี่บวงประเด็นถึงความเกลียดชังเพราะว่าหลังจากที่เรื่องนี้มันจบไปแล้วเนี่ยจิตแพทย์คนนี้อายุยังไม่เยอะมากพอกลับมาที่ประเทศตัวเองได้มีการให้สัมภาษณ์และพยายามจะเขียนหนังสือเรื่องนี้ออกมาซึ่งหนังสือเรื่องนี้เขาพยายามจะเขียนให้มันตรงไปตรงมาที่สุดพี่บวงว่าเฮอร์แมนเกอริงหรือคนนาซีอ่ะมันก็เป็นมนุษย์เหมือนเรามันไม่ได้ต่างจากเราหรอกมันไม่ใช่ปีศาจเพราะว่ามันต้องนึกภาพว่าตอนนั้นน่ะช่วงที่เกิดสงครามอ่ะคนไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนอยู่ในอเมริกาหรืออังกฤษหรือฝรั่งเศสเนี่ยคือมันมองนาซีเป็นเหมือนปีศาจร้ายนึกเข้าใจไหมว่าไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่มันเป็นคนชั่วเป็นคนเลวที่ไม่มีทางกู่กลับแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าหนังสือของจิตแพทย์คนนี้มันสื่อออกมาประมาณว่าผมมาเป็นคนหนึ่งที่ใช้เวลาเยอะที่สุดร่วมกับเฮอร์แมนเกอริงแล้วผมบอกเลยว่าจากการรันเทสออกมาหลายๆเทสแล้วอะผมไม่พบความปกติความเป็นโรคจิตหรือความเป็นบ้าเลยสิ่งที่ผมพบแบบง่ายๆก็คือเขาเป็นนาร์ซิสซิสคนหนึ่งเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงหลงตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรเป็น conspiracy theory ที่อยู่เบื้องหลังที่คนคิดว่าไอ้พวกนี้มันเป็นพวกบ้าหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เขาสรุปลงไปก็คือว่านี่คือปฏิกิริยาของมนุษย์ที่มันทำซึ่งกันและกันเมื่อคุณถูกเอารัดเอาเปรียบความเกลียดชังเป็นซอสสำคัญที่จะทำให้คนน่ะมันไขว่คว้าหาอำนาจแล้วก็มาเอาเปรียบมากลั่นแกล้งผู้อื่นหรือรังเกียจผู้อื่นไม่รู้จบมันเป็นไซเคิลของมนุษย์แล้วคนอเมริกันอย่างเราที่คิดว่าเราเป็นฮีโร่เราเป็นพระเอกเรามาช่วยกอบกู้เนี่ยถ้ามันมีปัจจัย2อันเนี้ยความเกลียดชังกับอำนาจเข้ามาผสมกันเมื่อไหร่พวกเราก็ไม่ต่างกับนาซีแต่ว่าในยุคสมัยนั้นน่ะเขาไม่ยอมรับไงพี่ผมเพราะว่าความรักชาติมันสุดโต่งความเกลียดชังมันสุดโต่งนึกภาพออกไหมคือตัวจิตแพทย์คิดว่าผลงานเขียนของเขาที่พยายามเขียนตรงไปตรงมาเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับจะชื่อเสียงโด่งดังใช่แต่กลายเป็นว่าโดนคนด่ากลายเป็นว่าโดนสังคมประณามและไม่ได้รับการยอมรับจนทำให้ความหวังที่เขาจะเหมือนกอบกู้ศักดิ์ศรีตัวเองจากครอบครัวที่ไม่มีชื่อเสียงเนี่ยพังทลายลงไปแล้วก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายไอ้เชี่ยนี่คือนูเรมเบิร์กพี่บวงผมคนที่เป็นคนสายสงครามโลกครั้งที่2นะต้องไปเก็บมันก็คล้ายๆกับสถานการณ์ที่บ้านเมืองเราอาจจะมีบ้างไหมนี่เลยก็คือเรื่องการเมืองที่ตอนนี้เราจะเข้าอันนี้ผมจบละเรื่องของนูเรมเบิร์กเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าคุยเรื่องการเมืองเมืองไทยนี่นะขออนุญาตพักเบรกปัสสาวะแป๊บหนึ่งพี่บุ๋งจะนั่งคุยกับชาวบ้านเดี๋ยวขอบคุณคุณบักหำก่อนนะโทษครับขอบคุณครับคุณบักหำป.6 คนะฮะ100 โดพี่ครับผมมีเรื่องด่วนต้องไปคุยกับคนอารมณ์ร้อนผมเป็นคนใจเย็นเขาคืนแฟนเก่าของแฟนผมเขาขู่จะกรีดข้อมือตัวเองถ้ามีคืนดีด้วยผมควรทำไงดีครับ what มันเลี่ยงที่จะไม่คุยได้ไหมเขาคืนแฟนเก่ามันเป็นไฟบังคับหรือว่ายังไงก็ต้องไปคุยด้วยผมเป็นคนใจเย็นเขาขู่จะกรีดข้อมือตัวเองถ้ามีคืนดีด้วยถ้าไม่คืนดีด้วยเอาอีกแล้วกลับมาเรื่องเดิมความสัมพันธ์ที่ประชดและต้องการเอาชนะโดยการเอาตัวเองเข้าไปใส่แล้วคำถามเขาคืออะไรว่าเขาต้องทำยังไงเหรอผมควรทำไงดีครับผมคิดว่าต้องแนะนำอย่างนี้ว่าถ้าสมมุติว่าคุณมีทางเลือกว่ามันไม่จำเป็นต้องไปคุยอ่ะก็คืออย่างเช่นแบบสมมุติว่าคุณกับแฟนคุณก็อยู่ในบ้านของคุณอ่ะแล้วเขาก็แค่แบบว่าอยากจะคุยด้วย
คุณก็แค่ไม่ต้องออกไปเจอเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม หรือถ้าเขามาละลานที่บ้านอยู่หน้าบ้านแบบจะพังบ้านมาก็เรียกตำรวจโทรหาตำรวจไหมเป็นแบบนั้นเหรอออปชั่นผมว่า แต่ พี่บ ก็ วง ไม่รู้ตำรวจจะช่วยอะไรได้อีกหรือเปล่า พี่บวงแนะนำดีนะ คือผมไม่รู้สถานการณ์อื่นๆเลย มันอาจจะตอบยากนะ ผมคิดว่าถ้าเกิดจะให้ตอบดีๆเนี่ย ผมอาจจะต้อง require ข้อมูลมากกว่านี้ แต่เอาคร่าวๆคือ มันมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน มันมีความจำเป็นมากไหมที่เราจะต้องเผชิญหน้า ถ้ามันไม่ได้มีความเกี่ยวข้อง มันไม่ได้เจอหน้ากันในชีวิตประจำวันน่ะผมคิดว่าหลีกเลี่ยงการพูดคุยได้ เดี๋ยวมันก็น่าจะสงบสติ แต่ว่าถ้ามันหลีกเลี่ยงการเจอไม่ได้เนี่ย ถ้าคุณเป็นคนใจเย็นเนี่ย เราก็เข้าไปยับพูดคุยเตือนหรือปลอบให้เขาอารมณ์สงบ แล้วก็ทิ้งระยะให้ดี ไม่ใช่ว่าปลอบโอเป็นพี่เลี้ยงเลยนะก็ไม่จำเป็นขนาดนั้น แต่ว่าพูดคุยเตือนสติให้เขาอารมณ์เย็นลงไปนิดนึงก็อาจจะเป็นทางเลือกออปชันที่2ที่น่าจะพอทำได้ เขาบอกว่าจะมาเจอหน้าบ้านล่าสุดก็กินเหล้าแล้วก็ปาขวด คือถ้ามีเหล้าผสมด้วยเนี่ย เป็นผมเนี่ย โดยเฉพาะว่าเขาจะมาหาเนี่ย ผมจะบอกว่าไม่ต้องมาถ้ามาจะเรียกตำรวจนะ แล้วก็ถ้าเขามาก็คือผมจะโทรเรียกตำรวจ ผมคิดว่า คือถ้าพอมันมีเหล้าเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมันไม่น่าจะคุยกันรู้เรื่องแล้วเผลอๆมันจะไปกันใหญ่ ใช่ถ้าเกิดว่ามันมี อ่า ความอันตรายสุ่มเสี่ยงที่จะต้องเผชิญหน้าอะไรเงี้ยต้องหาคนมาอยู่เป็นเพื่อน หาผู้ใหญ่หรือว่าอะไรอย่างนี้โดยด่วนเลยนะ อันนี้มีความจำเป็นที่จะต้องปกป้องตัวเองนิดนึง คุยกับคนเสียสติ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ ให้มันเป็นบทเรียนชีวิตนะว่าทำไมเราถึงมาเจอคนแบบนี้ทำไมเราถึง attract กับคนแบบนี้เขามีพื้นฐานความคิดอะไรยังไง แล้วก็อย่าให้ตัวเองเข้าไปอยู่ใกล้ๆกับคนแบบนี้อีกนะฮะขอบคุณคุณฟิโอบีบูด้วยนะฮะ เรื่องจริงๆของพี่บ่วงคือ The Man in Basement ครับ What ใช่เหรอ เดี๋ยวพี่บ่วงไม่ฉี่ใช่ไหมผมฉี่บ้างนะ ไม่ฉี่แต่ว่าจะไปขี้ พี่บ่วงจะไปขี้ ได้ไหม นะได้ แป๊บเดียว ผม แบบเร็ว เดี๋ยวผมไปฉี่พี่บ่วงไม่ต้องรีบเดี๋ยวผมนั่งคุยกับคนทั้งบ้านแป๊บเดียวชิวๆผมฉี่แป๊บเดียว ผมแค่ฉี่นะ ผมว่ารวดเร็วกราบสวัสดีทุกคนอีก1 ครั้งแล้วก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนด้วยนะ ไม่รู้ว่าอ่านครบหรือเปล่า คุณบิ๊กคิดว่าคุณบ่วงรีบขี้จะล้างมือล้างตูดสะอาดไหม ไม่สะอาดหรอกครับพี่บ่วงผมบอกเลย บิ๊กบ่วงจะโมคุยไหมครับโหทำไมใช้คำไม่สุภาพเลยฮะ พูดคุยกับคนไม่รู้จักเนี่ยต้องปรับลดโทนการใช้ศัพท์แสงนิดนึงนะฮะ ถามว่าบิ๊กบ่วงจะโมกระจูไหมครับอย่างเงี้ยจะฟังดูไพเราะขึ้น ไม่โมครับ แค่นี้สาวก็กรี๊ดแล้วโมไปทำหาอะไร ลงแข่งกันในกติกาที่บิดเบี้ยวคาดหวังอะไรได้ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงหรอกโอ้โหการเมืองเดือดพี่เคยแนะนำพี่บ่วงไปหาหมอไหมครับเช็คกระเพาะแกสักนิดนึงเพราะแกบ่อยเกินเฮ้ยขี้บ่อยๆนี่เรื่องดีไปหาหมอทำไมวะบางเรื่องก็ไม่จำเป็นหาหมอทุกเรื่องทำไมเวลาพี่บิ๊กเข้าห้องน้ำจะต้องจุดไฟแช็กด้วยครับก็ดูดหลีเพลินๆพี่บิ๊กที่ไต้หวันมีที่ฉีดล้างก้นไหมครับ
ไม่ค่อยมี แต่ว่าที่บ้านผมติด เพราะว่าผมไม่อยากใช้กระดาษไปตลอด ผมว่าล้างแบบน้ำดีกว่า แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยใช้กัน พี่บิ๊กเห็นคลิปที่หม่อมปลื้มวิเคราะห์พี่เต้ไหมครับ เห็นแล้วฮะ ขอแนวคิดเรื่อง small win หน่อยครับพี่บิ๊ก หมายถึงอะไรครับ small win การชนะเรื่องเล็กๆในชีวิตเหรอ ขอบริบทมากกว่านี้ได้ไหมฮะ มาแค่หัวข้ออาจจะตีความไม่ถูกต้อง พี่บิ๊กมีความคิดจะเลิกบุหรี่ไหมครับ มีครับ สุขภาพจิตพี่บิ๊กเป็นไงบ้างครับ ขอให้หายไวๆ จากคนที่เคยมีคนใกล้ตัวเป็นแล้วพึ่งกัญชาแบบพี่เลย สุขภาพจิตผมโอเคนะ อาจจะแค่เครียดจากการทำงานเล็กๆน้อยๆแต่โดยรวมชีวิตแฮปปี้นะ ไม่ได้มีความเครียดอะไรมาก ถ้าพี่บิ๊กมีโอกาสเลี้ยงไดโนเสาร์สักตัวหนึ่งพี่บิ๊กอยากเลี้ยงสายพันธุ์อะไรครับ เชื่อมันยังไม่ได้ทำกันบ้านอ่ะ เรื่องพวกนี้มันต้องไปสืบค้นข้อมูลนะในหัวมีไม่กี่ตัวตามที่ดูหนังอ่ะ ตอบยากอ่ะ อัปเดตวันนี้มีการแถลงของรองเลขาธิการเลือกตั้งและกกตวันนี้ครับตอน 4 โมงเย็น วันนี้โดยสรุปคือเขาบอกว่าหลักฐานของประชาชนไม่มีน้ำหนักมากพอ เพราะตีได้ว่าเป็นคลิปและรูปจากสื่อ สรุปคือจะไม่มีการนับคะแนนใหม่ พี่บวง การเลือกตั้งที่เพิ่งผ่านมาในเร็วๆนี้ เป็นหนึ่งในการเลือกตั้งที่ดูมีความโกลาหลมากกว่าครั้งอื่นๆเป็นพิเศษ พี่บวง ในมุมพี่บวงที่มีไลฟ์เรื่องนับคะแนนด้วยส่วนตัวนะ พี่บวงมีประเด็นอะไรอยากจะพูดถึงการเลือกตั้ง69บ้างครับ ก็เรียกว่ามันก็เหมือนกับหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาที่มี ผมไม่ใช้คำว่าเป็นการโกงแล้วกัน มีเรื่องที่มันผิดพิรุษอะมันมีพิรุษ มันตุกติก อยู่ตลอด อ่า อยู่จำนวนเยอะ แล้วก็ไม่มีการแก้ไข ไม่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ทำกันมากี่ปีก็ยังเป็นแบบนี้ ก็เรียกว่ามันก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วบอกว่า ไอ้คำพูดที่ว่าให้ประชาชนได้เรียนรู้ตามหลักประชาธิปไตยแล้วก็พัฒนาก็คือ มันไม่เกิดขึ้น พี่บิ๊กรู้ไหมว่าไอ้เรื่องบัตรเขย่งไอ้เรื่องที่แบบว่าคะแนนมันแปลกๆเนี่ย มันมีมาตั้งแต่ 2,500 แล้วนะ ใช่ ผมเห็นโพสต์อยู่ มัน 2,569 ปีแล้วอะพี่บิ๊ก ใช่ไง อายุเท่าพ่อผมอะ แต่ว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันไม่มีการปรับปรุง มันเลยเกิดคำถามกันว่าไอ้หลักการที่ว่าประชาธิปไตยมันคือ ให้ประชาชนได้ลองผิดลองถูก แล้วก็เรียนรู้กันในประเทศ แล้วก็พัฒนาไปข้างหน้าด้วยกันเนี่ย มันใช้ได้ผลหรือเปล่า หรือว่ามันยังไม่นานพอมันต้องรอสักแบบ200 ปีไหมพี่บิ๊ก ผมว่ามันต้องใช้เวลานานพอสมควรจนกว่าประชาชนเราจะจับมือกันเป็นหนึ่งเดียว คือไม่ต้องแบบว่าคิดเหมือนกันแบบโรบอทหรอกแต่ว่า majority มันต้องสะท้อนเสียงให้เห็นว่าเราต้องการการเปลี่ยนแปลงของระบบ มันไม่ใช่ว่าคุณจะเป็นหัวฝั่งซ้ายหรือหัวฝั่งขวา แต่ว่าระบบมันต้องแฟร์พอเว้ยเราถึงจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ทีนี้ปัญหามันถือว่ามันมีการแทรกแซงระบบ และระบบเนี่ยมันก็คือมันเลื้อนมาตั้งแต่ปี 2500 อย่างที่พี่บวงบอกสำหรับใครที่ไม่ทราบนะคือมีคนเขาทำคลิปวิดีโอคอนเทนต์ให้เห็นว่าการเลือกตั้งที่สกปรกที่สุดในสังคมไทยเนี่ยปี 2500 ในยุคของจอมพลป.คือตอนนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเพิ่งหลังการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง แล้วก็ยังมีการปกครองจากผู้มีอำนาจเผด็จการอยู่อะไรเงี้ยแล้วพอมันมีการเลือกตั้งครั้งแรกๆเนี่ยเรียกว่ามีการใช้อันธพาลคือบัตรเขย่งนี่คือถือกันมาโต้งๆคือเป็นการลงคะแนนแบบไอเชี่ยมีจิ๊กโกเดินทุบเดินขู่มึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แน่นอนว่าประชาชนที่เรียกร้องให้มันมีระบบที่โปร่งใสและแฟร์เนี่ยในตอนนั้นก็มีนักศึกษาแล้วนักศึกษาเนี่ยก็ออกมาประท้วงว่าไอ้เชี่ยมึงทำแบบนี้เนี่ยมันมึงเฮี้ยอย่างนี้ว่าอะไรประมาณนี้แล้วก็เลยเกิดการ
ปฏิวัติรัฐประหาร ซึ่ง เออ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ 14 ตุลาเหมือนที่เราได้ยินก็คือว่ามันสั่งสมความโมโห จากที่ว่าคนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย ต้องการระบบที่อย่างน้อยๆอ่ะกูแพ้หรืออะไรเงี้ยก็ตามอ่ะไอ้เหี้ยทุกคนมันต้องมั่นใจได้ก่อนว่าไอ้ระบบตรงกลางอ่ะมันแฟร์จริงๆคือเหมือนกับว่าเล่นบอลแล้วแบบกรรมการอยู่ตรงกลางไอ้เหี้ยแค่นี้มันยากมากเหรอวะที่เราจะสร้างระบบตรงนี้ให้เราแล้วอย่างที่พี่บวงบอกคือ เช็ดแม่งเลย69 ปีผ่านมาเนี่ยเราก็ยังเห็นสภาพซึ่งมันอาจจะไม่ได้แย่เหมือนสมัยก่อนอะแต่ว่าผมก็เห็นหลายคลิปเพราะผมต้องบอกเลยว่า ผมเป็นคนดูแลกลุ่มบิ๊กบวงแล้วกลุ่มบิ๊กบวงในช่วง5 วันนี้นะไอ้เหี้ยโพสต์แตกสัสคนมาแชร์ข้อมูลหลักฐานมีทั้งหลักฐานปลอมหลักฐานจริงภาพเหตุการณ์จากตรงนู้นตรงนี้ข่าวปั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมันเยอะมากไปหมดแล้วผมก็บางทีผมก็ไม่รู้ไงเราก็ได้แต่ว่าพยายามคัดพยายามกรองให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราทำได้คนที่เขามีข้อมูลเขาก็ส่งมาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีโพสต์เข้ามาเยอะมากจริงแล้วมันก็แม้ตอนนี้มันยังไม่มีสรุปออกมาอย่างเป็นจริงเป็นจังจากทางหน่วยงานกลางว่ามันมีความผิดปกติมันมีการโกงที่แบบว่ายอมรับกันเป็นทางการแล้วอาจจะยังไม่มีณเวลานี้เนี่ยแต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยสังคมมันก็มองไปใน2 ทางอันนี้คือจากที่ผมดูนะอันหนึ่งคือคนส่วนมากใช้ได้ว่าเป็น majority ที่ผมเห็นแล้วกันคือจับพิรุธแล้วเห็นความผิดปกติหลากหลายรูปแบบตั้งแต่คะแนนเพิ่มบ้างคะแนนหายบ้างเอาหีบหนีบ้างสายลัดหายบ้างไฟดับพัดลมติดที่อะไรเงี้ยคือเหตุการณ์มันเกิดมั่วซั่วไปหมดหรือการนับคะแนนที่เอากระดาษมาซ้อนๆกันเวลาคนขานชื่อแล้วไอคนไปขีดอะไปขีดหลบอยู่ใต้กระดาษไม่ทำให้มันโปร่งใสไอเหตุการณ์ส้นตีนแบบเนี้ยมันยังคงเกิดขึ้นอยู่ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันมีการโกงหรือไม่แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยความไม่โปร่งใสในมุมของคนที่ participate ที่เข้าไปร่วมเนี่ยอันนี้คือ majority มองว่าแม่งพังมากซึ่งแตกต่างกับที่เกิดขึ้นที่ไต้หวันหรือที่ญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นก็เพิ่งมีจัดเลือกตั้งใหม่ไปพร้อมเราวันเดียวกันจบ เขาบอกว่าของญี่ปุ่นนี่ปิดหีบแค่ประมาณ1 ชั่วโมงนี่คือแทบจะรู้แล้วว่าใครได้ ใช่ก็คือระบบมันรันไงเจ้าหน้าที่ตรงกลางเขาทำงานตามหน้าที่ไงมันไม่ได้มีรับลมคมในหรือเฮียอะไรยังไงก็คือทุกอย่างรันไปประชาชนไม่มีความสงสัยไม่ว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหนคุณก็แบบโอเคทิศทางของพรรคการเมืองที่เราสนับสนุนมันอาจจะยังไม่มีน้ำหนักมากพอยังทำงานไม่หนักมากพอก็แพ้ก็ประชาชนก็ใช้ชีวิตกันต่อไปแต่ว่าอันนี้เมืองไทยมึงนับมาเนี่ย2-3 วันแล้วยังไม่ได้ผลไม่รู้ด้วยว่าคะแนนเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่แล้วจะจัดตั้งรัฐบาลกันยังไงไอ้เหี้ยคือเหมือนคราวที่แล้วผมจำได้คราวที่แล้วนี่แม่งล่ากันไป2-3 เดือน กว่าแม่งจะแบบว่าได้คะแนนเบ็ดเสร็จมาอะไรเงี้ยคือมันสำหรับผมมันเป็นภาพที่น่าสมเพชและทุเรศลูกตามากๆที่เราจะต้องมาเผชิญอะไรกันแบบนี้ในปี2569พี่บวงเราใช้วิธีของเกาหลีเหนือไหมเกาหลีเหนือเขาก็มีจากการเลือกตั้งนะพี่บิ๊ก วิธีเขามันดียังไงพี่บวงพี่บิ๊กรู้หรือเปล่าว่าเกาหลีเหนือเนี่ย คนมาใช้สิทธิ์ 99.99% นะ โอ้โหเชื่ออะไรเขาจะขยันขนาดนั้นของประเทศไทยเนี่ย ปีล่าสุดนี่ผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้แต่มัน60 กว่าเปอร์เซ็นต์เองเรียกว่าต่ำกว่ามาตรฐานปกติ75ใช่สมมุติมี100 คนเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์กัน60 กว่าคนแต่ของเกาหลีเหนือเนี่ยคือออกมาใช้สิทธิ์กันแบบว่า 99.99% คือทุกคนที่มีสิทธิ์ออกมาใช้สิทธิ์หมดเพราะว่าเขามีกฎหมายว่าถ้าใครไม่ออกมาใช้สิทธิ์โดนลงโทษ แล้วไม่ใช่ว่าคุณโดนลงโทษคนเดียวครอบครัวโดนด้วยเป็นแบบนั้นดีไหมทุกคนเลยต้องออกมาใช้สิทธิ์แล้วในกระดาษไม่มีตัวเลือกนะมีอยู่แค่พรรคเดียวแต่ว่า มีคำถามว่าคุณเห็นด้วยไหมที่จะให้พรรคนี้เนี่ยเป็นรัฐบาลต่อไปเชี่ยคือตอนกาเนี่ยมีคูหาปิดเรียบร้อยนะาแต่ว่าถ้าพี่บิ๊กกาเห็นด้วยพี่บิ๊กไปหย่อนลงกล่องเห็นด้วยถ้าพี่บิ๊กกาไม่เห็นด้วยพี่บิ๊กต้องไปหย่อนลงกล่องไม่เห็นด้วยเจ้าหน้าที่เห็นใช่ตอนกาไม่มีใครเห็นแต่ว่ามีกล่อง2 กล่องเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย
ไอ้เชี่ยระบบมัน ก็ ก็เหี้ยเกินพี่บวง แต่ว่าคือไม่มีบัตรเขย่งไม่มีอะไรทั้งสิ้นคนออกมาใช้สิทธิ์กัน 99.99% แล้วก็เห็นด้วย 100% ประเด็นคือว่าความเป็นอำนาจโหดขนาดนั้นอ่ะพี่บวงจะรู้ได้ยังไงว่า มันไม่มีบัตรเขย่งไงมันก็คือมันไม่มีการตรวจสอบอ่ะมันเป็นระบบที่ไร้การตรวจสอบไงใช่ปะล่ะ มันไม่ต้องตรวจสอบไง ไม่ต้องตรวจสอบชนะ ก็ อยู่แล้ว ใครไม่ออกไปกาก็เข้าค่ายแรงงาน ใครกาไม่เห็นด้วยก็เข้าค่ายแรงงาน แต่ผมคิดว่าประเด็นที่น่าสนใจที่เรียกว่าพอจะเอามาคบคิดกันได้คือประเด็นเรื่องของการทำยังไงให้คนมันออกไปมีสิทธิ์มีเสียงมากขึ้น โดยที่อาจจะไม่ได้เป็นการลงโทษ แต่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของประโยชน์ของการใช้ชีวิตหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมพี่บงเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มเติมขึ้นมาได้อะ พี่บิ๊กผมพูดตรงๆนะ อืม 2-3 วันมาเนี่ย ผมนั่งดูข่าวแล้วผมมาตกผลึกอย่างหนึ่ง ว่า มีคนออกมาบอกพรรคส้มมาพูดถึงฝั่งพรรคส้มอย่างนี้ว่า พวกคุณน่ะเข้าไม่ถึงชาวบ้าน คุณเข้าไม่ถึงปากท้องของเขา อืม ที่เขาต้องรับเงินแบบเนี้ย อืม เพราะว่าเขาอยู่กันไม่ได้ อืม มันไม่ใช่ว่าเขาอยากรับเงิน อืม แต่ว่าสถานการณ์มันบังคับให้ต้องโดนรับเงิน อืม แบบเนี้ยผมถามหน่อยว่าถ้าเกมมันเป็นแบบเนี้ยต่อให้ทุกอย่างมันจะเพอร์เฟกต์กฎกติกาเพอร์เฟกต์ execution เพอร์เฟกต์คือกรรมการทำหน้าที่ได้อย่างเป็นกลาง อ่า มันก็มีทางที่มันจะเป็นผลดีต่อส่วนรวมไหมคือถ้าเป็นแบบนี้มันหมายความว่าคุณกำลังจะบอกว่า ก็คนชนชั้นล่างเนี่ยเขาอยู่กันไม่ได้เขาก็เลยต้องรับเงิน อืม เขาไม่มีเวลาในชีวิตของเขาที่จะเจียดมานั่งคิดว่าเฮ้ยจะพัฒนาประเทศยังไง อ่า จะทำยังไงให้ประเทศมันโปร่งใสจะทำยังไงให้เศรษฐกิจมันดี อืม จะทำยังไงให้ผู้คนมันเจริญงอกงามทางจิตใจเขาไม่มีเวลา คือถ้าคุณจะสื่อแบบนั้นแล้วอ่ะมันหมายความว่ามันต้องมีคนทุบโต๊ะแล้วก็บอกว่าโอเคพวกคุณไม่มีเวลาแต่ผมเป็นคนมีเวลา ผมมีทรัพย์สินเงินทอง ผมมีทุนทรัพย์ ผมมีความรู้ความสามารถ และผมมีความตั้งใจดี อืม ผมจะทำให้ประเทศมันไปข้างหน้า มันต้องเป็นอย่างนั้นป่ะวะ อืม เพราะว่าคือถ้าสมมุติว่าคุณจะมาบอกถึงขนาดนี้แล้วว่าคนชนชั้นล่างเนี่ยเขาไม่มีเวลามานั่งคิดอะไรพวกนี้ ไม่งั้นเขาก็ไม่มีอะไรจะแดกแล้ว อืม มันหมายความว่าเราไม่มีเวลาที่จะบอกว่าเฮ้ยในฐานะประเทศประชาธิปไตยเนี่ย เราต้องอดทนอดกลั้น แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน อืม คือคนมันตายก่อนที่มันจะเรียนรู้นึกออกปะ ใช่ มันก็เท่ากับว่าถ้าคิดตามหลักโลจิกมันไม่มีออปชันอื่นแล้วบอกว่า ที่จะอะไร ที่จะอยู่แบบระบอบประชาธิปไตยต่อไป แล้วเราจะใช้ระบอบอะไรถ้าอย่างนั้น สมบูรณาญาสิทธิราชย์ ดีเหรอ มันดีกว่าเหรอพี่บวงไอ้เชี่ย ผมไม่ใช้คำว่าดีกว่า ผมคิดว่าถ้ามานั่งวิเคราะห์เนี่ย มันเหมาะสมกว่าในสถานการณ์ปัจจุบันหรือเปล่า แบบนี้ คือ เราตั้งคำอันนี้คือตั้งคำถามว่า ถ้าสมมุติว่าคนมันเห็นกันแบบเนี้ยมันเป็นแบบนั้นได้ไหมก็ในเมื่อคุณฝั่งคุณออกมาพูดเอง ผมเห็นแบบหลายโพสต์ หลายมุมมองหลายความเห็นมาก แต่ว่าความเห็นมันเป็นไปประมาณเนี้ยว่ามันก็คนข้างล่างเขาไม่มีเวลาไม่มีทรัพยากร ไม่มีความรู้มานั่งคิดเรื่องพวกนี้ด้วยซ้ำ อืม ลองคิดกันแบบวางใบแอดลงก่อนอะว่า ไม่เอาแบบถูลู่ถูกลางว่าเฮ้ยแบบเนี้ยประชาธิปไตยมันเวิร์กจริงเหรอ ก็ มันเหมือนให้คนมาโหวตว่าจะให้ใครขับเครื่องบิน แต่คนแม่งไม่มีความรู้เกี่ยวกับการขับเครื่องบินอ่ะมันจะโหวตใครได้ยังไง ให้คนแม่งขึ้นเครื่องบินแล้วก็ไปถึงจุดหมายไม่แบบว่าตกตายห่ากันหมด คือในมุมผมเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นจะต้องเลือกใช้ระบอบแบบนั้นในการแก้ปัญหามวลรวม เพราะว่าผมยังมองว่าประชาธิปไตยมันยังไม่ได้ถูกบังคับใช้อย่างที่มันควรจะเป็น แล้วปรากฏการณ์ที่เราเห็นเนี่ยแน่นอนว่าหลายคนอาจจะหมดหวังไปแล้ว เราเห็นการมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงอาจจะน้อยลงนะมีหลายคนก็อาจจะไม่อยากจะยุ่งกับการเมืองแล้ว แต่ว่าหลายๆคนน่ะเราก็เห็นเนี่ยเหตุการณ์ชลบุรีเหตุการณ์หลายๆจังหวัดที่ผู้คนเขาไม่อยากจะให้สิทธิ์ให้เสียงของเขาเนี่ยมันถูกทิ้งน้ำหายไปเนี่ยมันมีประชาชนจำนวนมากที่เขาต้องการปกป้องสิทธิ์และเสียงเขาเพื่อให้สักวันหนึ่งเนี่ยเรา
เห็นด้วยและเห็นตรงกันมากพอว่า ไม่ว่ามึงจะมีความเชื่อแบบไหน มึงจะรักสถาบันศาสนารักชาติข้างชาติไม่ข้างชาติเกลียดชาติอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากจะพัฒนาไปด้วยกันเนี่ยมาเห็นด้วยกันก่อนไหมว่าทำให้ไอ้เหี้ยหน่วยงานกลางเนี่ยที่เป็นกกตเนี่ยมันควรจะเป็นหน่วยงานที่ไม่ได้ถูกจัดแจงมาโดยใครสามารถตรวจสอบได้รับการลงโทษถ้าเกิดว่ามึงทำเหี้ยอะไรที่มันผิดจริงๆถ้าเกิดว่าเราสามารถบังคับให้มันเกิดระบบแบบนี้ได้เนี่ยการเริ่มเรียนรู้ของระบบประชาธิปไตยมันถึงจะเริ่มได้ค่อยเดินหน้าโอเคมันอาจจะมีคนมองต่างซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของคนจำนวน 60 ล้านคนแต่ว่าถ้ามันไปทางนี้ได้เนี่ยมันก็น่าจะดีกับส่วนรวมมากกว่าหรือไม่อันนี้ผมจะมองแบบนี้แทนพี่บวงผมว่าที่พี่บิ๊กพูดมามันก็ make sense อยู่บ้างผมว่าอย่างนี้คำถามต่อมาคือแล้วในฐานะประชาชนคนไทยเราทำอะไรได้บ้างในการให้สิ่งที่พี่บิ๊กพูดมามันเกิดขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจจริงๆแล้วมันอยู่ส่วนสรุปสุดท้ายแต่ผมตอบพี่บวงว่าการเมืองที่อำนาจสูงสุดไม่ได้อยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งแต่มันอยู่ที่ส่วนรวมเนี่ยแน่นอนว่าคีย์หลักของคำว่าการเมืองแบบส่วนรวมเนี่ยมันคือการหาพรรคพวกมันคือการโน้มน้าวกันด้วยความคิดและความสัมพันธ์ซึ่งมันต้องใช้แรงและการสนับสนุนจากคนจำนวนมากเพราะฉะนั้นบางทีเรามีข้อมูลเรามีแฟกต์อะไรอยู่ในหัวเนี่ยแต่การ execute หรือการสื่อสารกับคนจำนวนมากเนี่ยมันต้องได้รับการตักเตือนและขัดเกลากันมากขึ้นเพราะว่ามันคือเกมยาวแล้วเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มีคนจำนวนมากขึ้นที่ไม่ได้มองเห็นกับเราเนี่ยเขามองเราเป็นเพื่อนและเราไปกันต่อได้ถ้าแนวคิดแบบนี้เนี่ยมันถูกปลูกฝังและแพร่กระจายไปไม่ใช่แค่กับคนที่ดูพอดแคสต์ไม่กี่คนแต่มันไปสู่คนนอกพอดแคสต์ไปสู่ชุมชนไปสู่ชาวบ้านว่าเฮ้ยเราต้องมีวิจารณญาณในการสื่อสารในการควบคุมอารมณ์ของเรามากกว่านี้แล้วเมื่อเรามีการโน้มน้าวซึ่งกันและกันไม่ว่าจะใช้ระยะเวลามากหรือน้อยเนี่ยเราค่อยๆหาพรรคพวกร่วมไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วสุดท้ายมันถึงจะมีโอกาสที่เราจะมองเรื่องนี้แบบเดียวกันซึ่งมันยากพี่บงมันยากไงมันเหมือนกับว่าห้องที่แบบว่าไม่มีคนอยู่100 คนแล้วกำลังเกิดโกลาหลน่ะระหว่างให้คนหนึ่งตัดสินใจกับมึงต้องมานั่งรอให้คนทั้ง100 คนในห้องมาตัดสินใจไปในทางเดียวกันได้คือไอ้แบบแรกมันรวดเร็วกว่ามันชัดเจนกว่าแน่นอนอยู่แล้วผมไม่เถียงเพียงแต่ว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามันทำให้เห็นว่าพอมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยหรือไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหนก็ตามความเปราะบางของมนุษย์เมื่อมันมีอำนาจมากเกินไปมันมีเออร์เรอร์แล้วมันสร้างผลเสียจำนวนมากที่มันแก้ไขในภายหลังได้ยากแล้วการที่มึงลดอำนาจจากคนคนหนึ่งทำให้ผู้นำมีอำนาจน้อยที่สุดแล้วใช้การพูดคุยและการโน้มน้าวซึ่งกันและกันให้มากที่สุดเนี่ยมันเห็นผลช้าแต่ว่ามันสร้างประโยชน์โดยรวมคือคุณภาพมันมาจริงอันนี้ถ้าเกิดว่าผมพูดประมาณนี้ได้ไหมมันตอบคำถามไหมหรือผมพูดวกวนไปพี่บวงคือผมพยายามนึกถึงตัวอย่างหลายๆตัวอย่างเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันมาโดยตลอดไม่ว่าจะบนโลกนี้มันมีประเทศหลากหลายประเทศมีระบบการปกครองหลากหลายการปกครองทั้งในปัจจุบันและในอดีตคือเราก็มีตัวอย่างให้เห็นเยอะเรียกว่าถ้าเป็นระบอบประชาธิปไตยเนี่ยก็เห็นกันอยู่ว่าฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาหรือแม้แต่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้มันก็เป็นระบอบที่ทำให้ประเทศเบ่งบานได้หรือว่าระบอบแบบว่าเผด็จการอะไรอย่างนี้มันก็มีจีนแล้วก็มีสิงคโปร์เป็นตัวอย่างที่แบบว่าโอเคประเทศมันไปข้างหน้าซึ่งถ้าจะให้ผมพูดตามตรงเนี่ยผมว่าคือแน่นอนประชาธิปไตยมันเวิร์กกว่าถ้าดูกันตามหลักสถิติประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแล้วมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าเนี่ยมันมีเยอะกว่าแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราตีความ
จากหลักสถิติเนี่ย ผมคิดว่าเราคงจะต้องดูบริบทให้ครบ ว่า ถึงแม้ว่าสถิติโดยรวมเนี่ย ถ้าเราดูแค่ผลลัพธ์ คือการเป็นประชาธิปไตยเนี่ย มันส่งผลดีกว่า แต่ว่าถ้าดูลึกลงไปกว่านั้นเนี่ยว่าแล้วเงื่อนไขมีอะไรบ้างที่จะใช้ระบบไหน ให้มันเป็นปัญหา ให้มันมีประสิทธิภาพ มันจะสำคัญกว่าไหมที่เราจะดูที่เงื่อนไข เพราะว่าคือไอตัวอย่างตะกี้ที่พี่บิ๊กยกมากับการที่พี่บอกว่าถ้าสมมุติในห้องมันมีคน100 คนแล้วมันเกิดความโกลาหลน่ะถ้าสมมุติมันมีผู้นำคนหนึ่งที่มันมีความรู้ความสามารถมันสามารถแบบหาทางแก้ไขปัญหาได้แล้วทุกคนฟังมันก็ง่ายกว่า ใช่ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่มีผู้นำสักคนหนึ่งแต่ว่ามันมาเรียกว่าช่วยเหลือแล้วก็มานั่งคิดแก้กันแต่ว่าถ้าคนในห้องมันไม่มีความสามารถเนี่ยมันก็อาจจะไม่สามารถหาวิธีที่มันจะแก้ได้ถูกต้องนึกออกใช่ไหม อันนี้เรายังไม่พูดถึงว่าถ้า crisis หรือว่าถ้าปัญหาที่คนในห้องนั้นเจอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเวลาด้วย อย่างเช่นเรือมันกำลังจะล่ม คือเราไม่สามารถมานั่งมีเวลาตั้งสติแล้วก็คุยกันว่าแบบเฮ้ยใครมีไอเดียอะไรได้บ้าง ทุกคนมันถูกเวลาจี้ว่าถ้าสมมติมึงไม่สามารถหาคำตอบหรือหาทางแก้ได้คือทุกคนตายไปพร้อมกันหมด เชี่ย แล้วโดยเฉพาะว่าถ้าคนในห้องมันไม่มีความรู้และประสิทธิภาพมากพอโดยเฉลี่ยแล้วคือทุกคนคือไม่มีความรู้ความสามารถมากพอ ต่อให้มานั่ง brainstorm มานั่งระดมสมองกัน มันอาจจะไม่สามารถดึงเอาทางออกที่ถูกต้องออกมาได้นึกออกไหม ใช่เข้าใจ ถ้ายกจากตัวอย่างนะ อ่า ผมก็เลยคิดว่าคือแน่นอนว่าผมไม่ได้อยากจะบอกอยากจะแนะนำหรืออยากจะล้มล้างระบอบการปกครองไทย แต่ว่ามันเป็นการตั้งคำถามในหัวกันเล่นๆ โดยการที่เราพยายามลดไบแอดลงว่า หรือว่าประเทศไทยเนี่ย มันยังไม่พร้อมกับการปกครองแบบประชาธิปไตยจริงๆ คือผมมานั่งคิด มันเป็นลูปไงไอ้ตะกี้นี้ที่ผมบอกอะว่า คือคนที่เขารายได้น้อยคนที่เขาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาอยู่กันแบบชนบทเขาอยู่กันแบบชุมชน แล้วที่เขาต้องรับเงิน500,000จากการซื้อเสียงเนี่ย มันมาด้วยหลายเหตุผลที่เขารับไม่ว่าจะแบบโอเคเขายากจน คือถ้าเขาไม่รับเขาก็ไม่มีอะไรจะกินแล้วมันไม่มีทางเลือกอื่น ทีนี้เงื่อนไขมันคือ ถ้าอย่างนั้นน่ะคุณก็ต้องพัฒนาคุณภาพชีวิตความรู้การศึกษาของคนรากหญ้าใช่ไหมใช่ แต่ในเมื่อเขายังรับเงินอยู่เลย แล้วคนที่ซื้อเสียงให้เขาก็ไม่มีทางที่จะพัฒนา มันก็จะวนลูปไปแบบนี้ถูกปะใช่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นลูกรุ่นหลาน คือเขาก็ต้องโดนบังคับโดยระบบให้รับเงิน ทั้งที่รู้ว่ามันคือการทำผิดกฎหมายแต่เขาอาจจะมองว่าเขาไม่มีตัวเลือกอื่นทุกคนก็พูดกันได้ คนที่อยู่ในเมืองกรุงคนที่โอเคมี privilege มีการเข้าถึงการศึกษามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีก็บอกว่าเฮ้ยก็พัฒนาคนรากหญ้าให้แบบว่ามีประสิทธิภาพขึ้นมาสิพัฒนาแบบว่าเรื่องของการศึกษาขึ้นมาสิแต่สุดท้ายคนที่มีอำนาจที่จะเปลี่ยนระบบเขาไม่คิดจะเปลี่ยนอยู่แล้วมันเป็นคนชนชั้นกลางอย่างเราที่เรา voice เราพูดความคิดเห็นแต่คนชนชั้นบนไม่คิดจะเปลี่ยนมันก็นี่มันเหมือนมันวนลูปหรือเปล่านี่คือจุดประเด็นพอเรายกตัวอย่างสิงคโปร์หรืออย่างจีนมาเนี่ยที่เขาสามารถพัฒนาไปได้เนี่ยนี่แหละมันคือดาบสองคมของระบอบที่ให้อำนาจกับคนคนหนึ่งไปอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมันไม่ได้มีข้อเสียแบบ 100% แต่มันขึ้นอยู่กับว่าไอ้ผู้นำคนเดียวของมึงมันมีความสามารถในการปกครองแล้วก็พาให้ประเทศรอดไปได้หรือเปล่าถ้ามึงสามารถหาคนนั้นได้ผมว่าจะให้มันเป็นเผด็จการมันก็ไม่ได้มีปัญหามากสำหรับผมกับเงื่อนไขแบบที่พี่บ่วงพูดมาเมื่อกี้นี้หรือเงื่อนไขที่เราเจออยู่ประเด็นคืออะไรประเด็นคือไอ้เหี้ยผู้นำคนหนึ่งที่แม่งจะเป็นเผด็จการถ้าเกิดเราจะยกให้มันตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นใครมันไม่ใช่คนที่มีความสามารถเหมือนสิงคโปร์หรือประเทศจีนไอ้คนที่มันจะมีอำนาจสูงสุดในประเทศเราแม่งไม่สนเหี้ยอะไรเลยก็หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้ามึงจะยก power ยกพลังอันนี้ไปให้ใครสักคนหนึ่งให้แม่งแก้ปัญหาได้หมดเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นคนมีความสามารถนะมันจบไปแล้วพี่บวงก็คือ60 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศเราไม่ต้องเจริญแล้วเพราะว่าก็อยู่ในมือเขามาตั้งนานแล้วถูกไหมแต่ว่ามันมีการเปลี่ยนมือสลับไปสลับมาแต่ว่า
มันกลายเป็นว่าไอคนที่มันมีอำนาจบ้านเราอ่ะมันไม่เก่งเหมือนของบ้านเขาไงทีนี้มันกลายเป็นอะไรพี่บวงมันกลายเป็นว่าถ้ามึงเอาอำนาจเนี่ยโยนไปให้แม่งทั้งก้อนเลยนะภาพมันไม่ได้เดินไปแบบสิงคโปร์พี่บวงมันก็คือว่ามันจะอยู่ภาพแบบวันเนี้ยแต่มันจะหนักกว่าเดิมเพราะว่าเขาจะสามารถทำทุกอย่างได้เพื่อให้ระบบเนี่ยมันอยู่ได้แบบตึงๆแบบว่าแข็งๆเลยไอการที่เรามีประชาธิปไตยแบบนี้เนี่ยมันเป็นเฮือกสุดท้ายที่คนจำนวนมากเนี่ยแม่งยังพอมีโอกาสในการที่จะแบบสู้ว่าไอ้เหี้ยมึงมีอำนาจเต็มอ่ะมึงก็ไม่ทำส้นตีนเหี้ยอะไรเลยมันพังแล้วมึงก็แช่แบบนี้ถ้าเราไม่มีช่องตรงนี้มันจะกลายเป็นว่ามึงเป็นแบบเขมรเลยตอนนี้เนี่ยมึงกำลังยืนอยู่ทางสองแพร่งว่าระหว่างมึงจะหล่นไปเป็นเขมรเลยหรือมึงจะพลิกกลับไปเป็นเกาหลีได้มึงนึกภาพมาให้บวงซึ่งเรายังไม่เห็นตัวละครของฝั่งที่มีอำนาจอะที่มันจะมากอบกู้ทุกสิ่งอย่างได้มันก็เลยกลายเป็นว่าคนจำนวนมากเนี่ยมันเลยพยายามต่อสู้อยู่ไงว่าแบบไอ้เชี่ยมึงเอาอำนาจไปเนี่ยแล้วมึงก็ใช้แบบเนี้ยมึงดูสภาพกกตอย่างเงี้ยมึงก็เป็นภาพออกมาอย่างเงี้ยมันจะแย่กว่านี้คือผมกำลังจะสรุปประมาณว่าเผด็จการอะถ้ามันดีนะมันก็ดีเลยแต่ถ้ามันเฮี้ยมึงก็เจ๊งยาวเลยอย่างนี้ได้ไหมลองระบบใหม่ไหมแล้วระบบใหม่พี่วงเป็นยังไง แนะนำระบบใหม่ระบบ Battle Royale เราโยเป็นยังไงพี่วงก็แบบ300เลยอะแบบสปาร์ตันอะตีมั่วเลยเหรอว่าเอาแค่คนที่แบบว่าแข็งแกร่งอยู่รอดอะเอาชี้แล้วอย่างคุณป้าอย่าง เปิ ยี ดระบ โก บ มึง Battle Royale ยีโกมึงทำไงอะแล้วโดนดิอันนี้กูขอถามพูดแบบไม่ไบแอดเลยนะมึงว่าหยี่โกมีส่วนในการพัฒนาประเทศปะไม่มีมึงว่าหยี่โกกินทรัพยากรประเทศปะผมว่าทุกคนกินทรัพยากรประเทศเท่ากับว่ามันมีมนุษย์ที่กินทรัพยากรประเทศกับพัฒนาประเทศใช่กับมนุษย์ที่กินทรัพยากรประเทศกับไม่พัฒนาประเทศใช่อันนี้พูดกันแบบตัดอารมณ์มนุษย์ออกอะเอาแบบว่าถ้าจะให้พัฒนาสังคมไปข้างหน้าไอแบบหยี่โกเนี่ยมีไว้ทำไมเข้าใจถ้าพูดแบบตัดอารมณ์มนุษย์ออกนะถ้าพูดแบบตัดอารมณ์มนุษย์ออกก็คือไร้ประโยชน์ควรจะไปเป็นอาหารให้หนอนแดกแต่ว่าใช่แต่ถ้าพูดแบบเรียลิตี้คือนี่คือมันไม่ได้ไงนี่คือสังคมมนุษย์เนื้อไงมันคือเราช่วยเหลือเกื้อกูลมีคนที่แข็งแกร่งแล้วคนแข็งแกร่งก็เอื้อมมือไปช่วยคนที่อ่อนแอแล้วเราก็อยู่กันแบบสงบสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยคือพอมานั่งคุยกันจริงๆเนี่ยคือผมว่ามันสิ่งที่มันตกผลึกได้คือไอ้เชื่อหรือว่าจริงๆอ่ะประเทศไทยมันไม่ได้ต้องการการก้าวหน้าอะไรหรอกแต่เราอยู่กันได้แบบเราก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปใครมีก็แบ่งคนไม่มีบ้างแบบนี้ไหมหมายความว่าก็อยู่กันไปแบบนี้อยู่ไปทรงนี้ไม่ต้องอัปเกรดไปมากกว่านี้มันได้ไหมแบบเนี้ยมันก็ได้ในมุมผมนะคือผมมองว่ามันก็ได้แต่คำถามที่มันขึ้นมาแบบเร็วๆในหัวผมก็คือว่าแต่ว่าถ้าเราสู้อีกหน่อยแล้วมันดีขึ้นอีกเยอะทำไมเราไม่ทำก็คือเราต้องพยายามต่อสู้ถ้าเรามีโอกาสในการสู้อีกหน่อยหนึ่งให้มันดีขึ้นมันคุ้มค่าที่จะทำไหมมันพอมึงเทียบ cost and benefit อะไรอย่างเงี้ยคือสมมุติว่ากูอยู่อย่างสมมติว่ากูอยู่เขมรเนี่ยรู้สึกว่าไอ้เหี้ยการสู้ครั้งนี้มันยากมากเลยกูก็คงจะเลิกสู้แล้วกูก็คงหาลู่ทางอื่นแต่ถ้าเกิดว่าเกมมันยังดูเหมือนกับว่าเฮ้ยมันยังพอมีโอกาสนะมันก็ยังไม่หมดความหวังไงที่จะทำให้ระบบมันดีขึ้นแล้วทุกอย่างมันแฟร์แล้วเราจะอยู่กันได้แบบว่าแม้มันจะมีความต่างทางความคิดหรือทางความเชื่อหรือ value ที่มึงจะยึดถือแต่มึงก็อยู่กันแบบไต้หวันอยู่กันแบบญี่ปุ่นเนี่ยว่าอ้าวมาคน100 คนมานั่งกันจบระบบรันอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นภาพยูโทเปียที่คนจำนวนหนึ่งก็ยังมีแล้วในมุมมองผมไม่รู้ว่าผมไบแอสหรือผมพูดแบบอคติหรือเปล่าผมรู้สึกว่าจำนวนคนเหล่านี้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแม้มันอาจจะยังไม่เพิ่มขึ้นเยอะจนสร้างความเปลี่ยนแปลงแต่มันกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อก็คือเรียกว่าเราตอนนี้เรากำลังเก็บสะสมโมเมนตัมเราต้องใช้ระยะเวลาในการอดทน
แล้วก็สื่อสารแล้วก็โน้มน้าวผู้คนให้เห็นถึงภาพระยะยาวมากกว่าภาพระยะสั้น เพราะว่าเราไม่มีอำนาจเราแก้ระบบมันไม่ได้ แต่ว่าเราเหมือนกับว่าเราไม่หลุดสโคปที่จะกระโดดสละเรือไปตายเสียก่อน เราก็ยังนั่งอดทนอยู่บนเรือเนี่ยไปต่อแล้วก็พยายามค่อยๆหาทางแก้ค่อยๆเตือนกันทีละเล็กทีละน้อยทำไมผมถึงคิดว่าคนเรามันมีโอกาสหรือคนไทยเรามีโอกาสที่จะค่อยๆกระเถิบไปผมดูอย่างตัวเองผมเคยโดนล้างสมองผมยังหายได้เลยแล้วผมมีเพื่อนอีกจำนวนมากรอบตัวที่ยังเปลี่ยนความคิดได้แม้มันจะยังเปลี่ยนได้ไม่หมดแต่มันกำลังค่อยๆไปแล้วเจเนอเรชันที่เปลี่ยนความคิดไม่ได้ก็กำลังตายไปไงก็กำลังแบบเสียชีวิตไปผมคิดว่ามันเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่เรากำลังเล่นแต่ว่าเรามาอยู่ตรงกลางๆอ่ะเราอยากเห็นฉากจบแล้วอาจจะใจร้อนแต่ว่าเฮ้ยเวลาในความเป็นจริงมึงเร่งไม่ได้มึงก็ต้องค่อยๆให้มันเป็นไปแต่ถ้าเกิดว่าเราหยุดสื่อสารแล้วเราเลือกกระโดดลงเรือเลยไปตายเอาดาบหน้าให้ฉลามแดกเนี่ยมันก็เรียกว่าเหมือนมึงยอมแพ้อะไรประมาณนี้อันนี้คือมุมผมไอตัวเลขที่พี่บิ๊กบอกว่าคนมันมีความคิดเปลี่ยนแปลงไปเยอะขึ้น อันนี้มันเป็นตัวเลขที่พี่บิ๊กรู้สึกเองไหมความจริงมันอาจจะไม่ตรงอันนี้มันไม่ได้เป็นตัวเลขที่มันวัดออกมาได้แต่ตั้งแต่เราเริ่มเข้ามาเห็นการเมืองไทยตั้งแต่เราอยู่เด็กๆเนี่ยเรารู้ว่าใครมี value แบบไหนคนที่เขาแสดงออกมาเราจะเห็นเลยว่า value ที่เขายึดถืออะไรผมเห็นการโอนถ่าย value จากฝั่งหนึ่งเนี่ยไปฝั่งหนึ่งมหาศาลแล้วไม่เคยเห็นอีกฝั่งเนี่ยกลับมาอีกฝั่งหนึ่งเลยมันอาจจะไม่ได้เป็นแฟกต์หรือว่าเป็นภาพใหญ่ของทั้งประเทศมันเป็นแค่คนรอบตัวผมแต่ผมเห็นการจ้ำข้ามของฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกับว่าแม่งถ่ายมาฝั่งเดียวอะในคนรอบตัวกูซึ่งมันเป็น majority ไหมอันนี้ผมตอบไม่ได้แต่ว่านี่เป็นแค่ตัวอย่างเดียวของชีวิตผมผมสรุปรวมไม่ได้พี่บุ๋มพอได้ไหมพอเข้าใจได้พอเข้าใจได้นะทีนี้เราชวนทุกคนมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับการเลือกตั้งไทยที่ผ่านมามีคนตั้งคำถามโยนคำถามมามากมายคำถามแรกคืออันนี้พี่บวงเดี๋ยวนะคำถามของพี่พจน์อานนท์พี่บวงเห็นโพสต์ของพี่พจน์อานนท์ไหมเห็นอยู่แต่ว่าจำไม่ได้แล้วมันหลายโพสต์เกินไม่รู้ใครออกมาแสดงความคิดเห็นแบบไหนบ้างมันต้องทวนความจำกันนิดนึงเดี๋ยวนะขออนุญาตผมต้องเอาพี่บวงลงแป๊บหนึ่งทวนความจำเอาพี่บวงขึ้นโอ้ยทำไมมันมาอยู่นี่วะแต่ฟ้าแป๊บนึงนะพี่บวงระบบลวนนี่พี่พจน์อานนท์บอกว่าแพ้ก็คือแพ้ทีตัวเองชนะไม่เห็นว่าอะไรเลยเงียบปี66ชนะมา14ล้านเสียงเงียบกริบไม่เห็นมีอะไรเลยไม่ขอนับคะแนนใหม่ทีคนอื่นชนะนับคะแนนใหม่โว้ยเป็นไงถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยปี66กกต.สั่งให้นับคะแนนใหม่47เขตไม่ใช่หรอหลายเขตอะกว่าจะแบบว่าได้ก็เป็นเดือนเลยอันนี้คือส่วนหนึ่งพี่พจน์อานนท์ก็อาจจะจำไม่ได้ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรคนเรามันลืมกันได้อาจจะไม่ทราบแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงที่ใครแพ้ใครชนะมันไม่เกี่ยวหรอกว่าใครแพ้ใครชนะประเด็นมันอยู่ตรงที่เกมมันไม่ใสสะอาดกรรมการมันเลือกข้างกติกามันถูกปรับมาให้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปแล้วมันไม่เกี่ยวกับใครแพ้ใครชนะนะผมว่าที่คนออกมาแบบว่าเรียกร้องถึงความโปร่งใสเนี่ยคือเอาง่ายๆเลยคือมันมีตัวเลขอะคือพอมานั่งคุยกันเรื่องพวกเนี้ยก็ตัดจบกันที่ตัวเลขก็เรามีตัวเลขอยู่แล้วใช่ไหมตัวเลขคือคนที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งมีจำนวนเท่านี้แต่ว่านับออกมาคนที่ไปใช้สิทธิ์แม่งเยอะกว่าคนที่มีสิทธิ์คือถามเด็กป.2 เด็กป.2 ก็ต้องตอบว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงไปถามใคร
ขอแค่คนที่มันสมองมันทำงานได้ปกติ มันก็ต้องตั้งคำถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ถ้าสมมุติว่าเขตหนึ่งมีคนที่มีสิทธิ์ในการมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง10,000 คนเฮ้ยทำไมบัตรมันขึ้นมาเป็น12,000 ใบได้ต่อให้เป็น10,000กับอีก1 ใบ มันก็ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ในโลกแห่งความเป็นจริงปะ ใช่ เราอยู่กันในโลกแห่งความเป็นจริง เราไม่ได้แบบว่ามีคาถามีเวทมนต์เสกให้แบบว่าอยู่ๆบัตรมันผุดขึ้นมาในกล่องได้แล้วตัวเลขที่ออกมาบอกว่า คนออกมาใช้สิทธิ์60 กว่า%เท่ากับว่าถ้าสมมุติว่า10,000 คนเนี่ยในกล่องเนี่ยมันควรจะมีประมาณ 6,000 ใบด้วยซ้ำการที่จาก10,000 คนในกล่องมี12,000 ใบหรือ11,000 ใบเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันเพิ่มแค่10 หรือ 20%มันเพิ่ม2 เท่าถูกป่ะ100%มัน100%คือมันเพิ่มไปถึงขนาดนั้นได้ยังไงถ้าสมมุติว่าคุณมีมันสมองอยู่ในกะโหลกเนี่ยมันต้องเกิดการตั้งคำถามแล้วไหมใช่ไงไม่อันนี้ย้ำอีกครั้งมันไม่เกี่ยวว่าใครชนะใครแพ้ที่มานั่งคุยกันว่าเฮ้ยเราควรจะนับใหม่ไหมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งแพ้แต่มันคือเฮ้ยมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงหรือว่าที่ไทยเนี่ยเวทมนต์ของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันมีจริงแล้วถ้ามันมีจริงเนี่ยทำไมคนพวกนั้นเนี่ยไม่ใช้ในทางที่ดีไม่ใช้ในทางที่ให้เศรษฐกิจมันพัฒนาไปทำไมมึงมานั่งเสกบัตรเลือกตั้งทำไมมึงไม่เสกเงินในธนาคารประเทศไทยไปเลยเชี่ยมึงก็เสกไปเลยมึงเสกบัตรได้ทำไมมึงไม่เสกให้เงินมันเยอะขึ้นวะนึกออกไหมอันนี้คือคำถามคือผมไปดูคำโต้แย้งของเขานะคนที่เชียร์พี่พจน์อานนท์เนี่ยมีความคิดประมาณนี้ก็คือบอกประมาณว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างไอ้กรณีชลบุรีเนี่ยที่มีเหตุการณ์เดือดเมื่อ2 วันที่แล้วโอ้โหนี่คุณเป็นพวกขี้แพ้ชวนตีนะอะไรตัวเองแพ้หน่อยก็มาโวยวายมีหลักฐานหรือเปล่าก็ยังไม่รู้แล้วเหตุการณ์เพิ่งผ่านมาได้แค่2 วันมีคนทำป้ายไวนิลไปใหญ่เลยเขียนว่านับใหม่ไอ้สสพรรคส้มใส่เสื้อออกมากันแล้ววันนี้เขียนว่าเสื้อนับใหม่ใครมันจะไปพิมพ์ไวนิลกับเสื้อเร็วขนาดนั้นมึงเตรียมที่จะมางอแงเนี่ยไอ้พวกงอแงอย่างเงี้ยพี่บวงมันมีน้ำหนักไหมมันก็เป็นเรื่องเดิมกับที่ผมพูดไปตะกี้แล้วบอกว่าพี่บิ๊กว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องแพ้เรื่องชนะแล้วถ้าถามว่ามีหลักฐานไหมก็อย่างที่ผมบอกก็ตัวเลขมันไม่โกหกเปล่าก็ใช่ไงหลักฐานมันก็คือนี่ไงครับทำไมมีสิทธิ์ใช้เสียงกัน10,000 คนบัตรในกล่องมันเกินได้ยังไงอันนี้ยังไม่ใช่หลักฐานอีกเหรอชัดเจนนะแล้วต้องการอะไรให้เป็นหลักฐานถ้าสิ่งนี้ไม่เรียกว่าหลักฐานก็ใช่นึกออกใช่ปะใช่แล้วเข้าใจไม่ใช่แค่เรื่องว่าบัตรเกินจำนวนผู้ที่มีสิทธิ์มีเสียงบัตร2 ใบเนี่ยบัตรสีเขียวกับบัตรสีชมพูเนี่ยก็ไม่เท่ากันอันนี้แปลกมากไอ้เหี้ยนี่แปลกสุดไม่ใช่ว่ามีบัตรเสียไม่เท่ากันนะนับรวมหมดแล้วจำนวนบัตรไม่เท่ากันคือมันแล้วมันไม่ใช่ไม่เท่ากันแบบนิดหน่อยคือถ้ามันไม่เท่ากันแบบ 0.5% 2-3 ใบอาจจะแบบเป็นเลอร์มนุษย์เป็นเลอร์มนุษย์มึงไม่เท่ากันเยอะมากคือเป็นพันมันทำงานกันยังไงมึงไม่ให้หมามานั่งดูเหรอ ไม่ใช่มนุษย์คือหมาแม่งนั่งแบบว่าแล้วมึงก็เอาอาหารไปวางข้างหน้าแล้วใครมาลงชื่อก็คือคนมาลงชื่อมึงก็ดึงกระดาษไปหมาแม่งแค่นั่งอยู่เฉยใครไม่หย่อนบัตรหมากัดแบบนี้เหรอก็ใช่มึงเอาหมามานั่งเหรอหรือมึงเอาแมวมานั่งเลียขนตัวเองดูไปเรื่อยใครจะทำอะไรเรื่องของมึงคือผมต้องพูดเลยนะว่าพี่พจน์อานนท์เนี่ยเป็นผู้กำกับชื่อดังเป็นถือว่าเป็นคนชนชั้นบนของสังคมไทยแล้วถ้าพี่พจน์อานนท์มีสมองแค่นี้เนี่ยมึงสมควรโดนด่าและโดนประณามมากอีเหี้ยพูดตรงด้วยความเคารพนะพี่นะผมไม่รู้ว่าพี่ดูหรือเปล่าแต่ว่าพี่เป็นผู้กำกับชั้นนำพี่ไปดูพอดแคสต์กระจอกอย่างนี้หรอกแต่ผมเห็นอย่างนี้แล้วผมก็หงุดหงิดแล้วมันมีอีกเยอะในวงการบันเทิงไทยที่หน้าตาดีๆมึงฟังกูนะกูไม่รู้คนทางบ้านตัดไปให้แม่งก็ได้ชีวิตมึงดีแล้วมึงช่วยเอาทรัพยากรเวลาหรือพลังงานกายของมึงที่มีเนี่ยมึงเอาไปพัฒนาสมองของมึงหน่อยไอ้เย็ดเป็ดไม่ใช่ว่าจะดูดีอย่างเดียวไอ้เหี้ยข้างในต้องเติมเข้าไปบ้างเย็ดเป็ด
มึงเข้าใจไหม คือนั่นแหละมันเกิดคำถามว่า เนี่ย คือแล้วเราแก้ไขอะไรได้ เราตั้งคำถามกับกกตไป สุดท้ายกกตบอกว่า ไม่มีการเลือกตั้งใหม่ ไม่มีการนับคะแนนใหม่ แล้วทุกคนโอเค คือทุกคนโอเคกับการที่แบบว่าไอ้มุกที่ว่าแบบบัตรแม่งปี้กันในกล่อง แล้วก็มีบัตรใหม่ขึ้นมาก็คือ เราเข้าใจกันเป็นแบบนั้นว่ามันเกิดขึ้นจริง มันมีอยู่จริงในประเทศไทย มันโอเคได้ยังไงวะ มันก็เลย คือสิ่งที่มันเป็นคำถาม เนี่ยแล้วมันเป็นอะไรที่หลายคนเขาพูดก็คือเนี่ย พอหน่วยงานกลางที่มันไม่มีความชอบธรรมในการมาแล้วไม่มีคุณภาพในการจัดปัญหาแม่งเยอะแยะไปหมดเงี้ยคนรอบตัวเราที่ดูอยู่เนี่ยกูเชื่อเลยว่ามันมีคนที่ดูอยู่เนี่ยที่รู้จักกูเนี่ยทำไมมึงมีการศึกษาบ้านมึงรวยแล้วทำไมมึงยังปล่อยให้ระบบโผล่โขยเนี่ยมันยังรันอย่างเงี้ยอยู่มึงพิมพ์มาคุยกับกูดิไอ้ขี้ในเมืองนึงกูเข้าใจว่าเขาก็คือเขาบ้านรวยเขามีการศึกษาแต่เขาไม่ได้มีอำนาจเขาเป็นพ่อค้ามันอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาเป็นแบบนั้นแล้วเขาออกความคิดเห็นในมุมที่ว่าเฮ้ยแบบพี่พจน์อานนท์กูว่าอย่างเงี้ยกูก็ไม่เห็นด้วยกูก็จะเกิดคำถามว่าแบบเฮ้ยไอ้เชี่ยมึงอันนี้คือมึงแกล้งโง่หรือมึงกวนตีนหรือมึงเชื่ออย่างนั้นจริงๆว่ามันไม่มีปัญหานึกออกปะเข้าใจมันก็ต้องมีการพูดคุยกันว่าแบบเฮ้ยเนี่ยงั้นมึงเนี่ยมึงจบปโทปเอกมาเนี่ยมึงบ้านมึงรวยมึงทำธุรกิจเนี่ยกูถามมึงหน่อยดิว่าไอ้เชี่ยคนมีสิทธิ์ที่จะมาเลือกตั้ง 10,000 คนบัตรในกล่องแม่งเกินมึงตอบกูหน่อยดิว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงมึงตอบกูไม่ได้เนี่ยแล้วบ้านมึงรวยจากการทำธุรกิจมึงทำยังไงวะไอ้เชี่ยธุรกิจมันก็ต้องดีลกับเรื่องตัวเลขวะสมมติมึงบอกว่ามึงสั่งหมูมาบ้านมึงเป็นโรงงานแบบว่าทำกะเพรา ส่งร้านไหนก็ว่าไปมึงกะเพราแบบว่าส่งทั่วประเทศมึงสั่งหมูมาไอ้เชี่ยมึงบอกว่ามึงสั่งมา100 โลแม่งมาส่งหมู80 โลแล้วมึงไม่เช็คแบบนั้นเหรอมึงก็แบบอ๋อคือมันก็คงจะมีวิธีเสกเหี้ยอะไรให้หมูมันหายไปแบบนี้เหรอมึงก็รับหมูมาแล้วมึงก็จ่ายเงินเต็ม100 โลแบบนี้เหรอมันไม่ได้นึกออกใช่ไหมคือตัวเลขมันไม่โกหกใครกูคิดว่าพอคุยเรื่องพวกเนี้ยมันเอาสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือตัวเลขมาคุยกันว่าพอตัวเลขเนี่ยมึงเถียงใครกันไม่ได้แล้วมันจบแล้วแต่ว่าพอมันเป็นแบบเนี้ยมันเป็นการกระชากหน้ากากว่าแบบไอ้เชี่ยสมองคนมันไม่ได้รันด้วยตัวเลขและโลจิกใช่สมองคนมันรันด้วยอารมณ์และการเข้าข้างพรรคพวกและอคติมันก็กลับมาลูปเดิมแล้วว่าเราจะเปลี่ยนยังไงให้แบบคือบางทีมานั่งคิดว่าเชื่อจะเปลี่ยนวิธีการที่สมองมันเขาคิดมาแบบนี้ยังไงให้คนแม่งมานั่งคุยกันตรงๆแล้วก็ยอมรับได้ว่าเฮ้ยความผิดพลาดมันถูกสร้างขึ้นเนี่ยมึงเอาง่ายๆมึงคิดว่าในชีวิตเนี่ยมีโอกาสที่พี่พจน์อานนท์จะมานั่งคิดไหมว่าไอเชี่ยที่พี่โพสต์ไปเนี่ยพี่ว่ามันเข้าใจผิดจริงๆเรื่องที่ถูกต้องมันควรจะเป็นอย่างนี้กูว่าเนี่ยคือสิ่งที่พี่บิ๊กบอกแหละว่าการโน้มน้าวความคิดเนี่ยพี่บิ๊กลองจินตนาการไหมว่าทำยังไงให้พี่พจน์อานนท์สามารถแบบเปลี่ยนความคิดได้ซึ่งอันแน่นอนกูเอาจริงๆกูก็ไม่คิดว่าการด่าพี่พจน์อานนท์แม่งจะเปลี่ยนได้นี่บอกว่าใช่แต่กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีวิธีไหนที่แบบให้พี่พจน์อานนท์เขาเข้าใจว่าแค่หลักการเบสิกง่ายๆว่าตัวเลขมันไม่แมทเนี่ยมันก็คือมันมีพิรุธแล้วมันมีการโกงกันเกิดขึ้นใช่ไหมคือสำหรับผมเนี่ยเท่าที่ผมทำได้ก็คือนั่นคือเหตุผลหนึ่งที่ผมตัดสินใจมาทำอาชีพโดยละทิ้งสิ่งหนึ่งที่ผมให้ value มากในชีวิตก็คือ privacy ชีวิตส่วนตัวนะที่ผมจะเดินแกว่งกระเจียวได้สบายๆตอนนี้ผมทำไม่ได้แล้วเฮียต้องมานั่งระมัดระวังคำพูดตัวเองผมมาทำเนี่ยผมมานั่งพูดอยู่เนี่ยผมก็หวังว่าเสียงของผมมันจะไปถึงคนสักคนหนึ่งที่มึงเป็นคนที่อยู่ใกล้ๆพี่พจน์อานนท์มึงเป็นคนที่พี่พจน์อานนท์มีความเอ็นดูแล้วมึงใช้โอกาสของมึงนิดนึงเข้าไปพูดคุยกับพี่ตอนเขากินข้าวว่าพี่พจน์ไอ้หมากไอ้สัตว์พี่พจน์คุยกับผมแล้วพี่มันหลักการมันยังไงวะพี่พูดไปแบบเนี้ยพี่ว่าสมองพี่โอเคไหมพี่อะไรเงี้ยมันคือโอเคผมไม่ต้องพูดแบบผมก็ได้คุณก็ไปหาวิธีการพูดที่มันเวิร์กแต่ผมก็แค่หวังว่ามันจะมีการส่งต่อความคิดที่เป็นลูกโซ่ว่ายิ่งมึงเป็นคนอยู่ข้างบนเสียงมึงยิ่งดังเนี่ยมึงต้องใช้มันสมองที่เป็นคอเลสเตอรอลนิดนึงไม่ใช่มึงย่อยขี้เข้ามาคิดเหี้ยมึงเข้าใจไหม
คือนี้ผมย้ำอีกครั้งนะผมยืนยันคำเดิมว่ามันไม่เกี่ยวกับว่าใครแพ้ มันไม่เกี่ยวว่าเฮ้ยครั้งนี้ผมอยู่ฝ่ายไหน ผมเชียร์ฝ่ายไหน ผมชื่นชอบพรรคไหน มันไม่เกี่ยว ใช่ คือผมแค่อยากจะตั้งคำถามว่าไอ้เรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง อืม เออ มันเหมือน มั กับ น ว่า บอล มั แพ้ นปล่อย พี่ ให้ บว เกิ ง ดขึ้นได้ยังไง เรา เอ ดู อ บอลเราเชียร์บอลอันนี้ผมกับพี่บวงไม่ได้เป็นคนเชียร์บอลนะแต่ว่าเราเชียร์บอลทีมกออะมึงไม่ได้ต้องการการเตะบอลที่อย่างน้อยมันแฟร์แล้วดูกันสนุกเอาว่าไอ้เฮียแล้วทีมมึงเก่งกว่าก็ชนะไปก็ชิวๆมึงก็ล้อกูมึงก็จบ แต่ว่าแบบเล่นกันไปอ่ะ45 นาทีอ่ะมึงเห็นเลยว่าบอลมันยังไม่ได้เข้าโกลเลยอะมึงหันไปดูที่สกอร์บอร์ดแม่งขึ้น 90อย่างเงี้ยมึงจะใช้ชีวิต มึงจะใช้ชีวิตกับกูยังไงไอ้เฮียมึงจะ ใช่คือถ้ามันเป็นแบบนั้นน่ะมันจะอยู่ยังไงวะ เออ เออ มันไม่เกี่ยวว่ากูงอแงสัตว์คำถามกูคือ มึงอ่ะ ก็นั่งดูกับกูอยู่อ่ะ45 ทีมึงก็รู้ใช่ไหมยังไม่มีบอลเข้าโกไหนเลยอ่ะแล้วมึงเอื้อมไปดูที่สกอร์บอร์ด 90ไอ้หมากไอ้สัตว์เนี่ยแล้วไงคือทีมมึงเชียร์ชนะมึงก็บอกอ่ะมึงได้0มึงอย่างงอแงเลยไอ้ คือ ความคิดมันอย่างนี้ นี้ เหร มั อน เป็นแบบเนี้ย มัน ไอ้เย็ด มัน เม็ด อยู่ไม่ได้แล้วเว้ยพูดกันตามหลักอะถ้าชีวิตมันเป็นแบบนี้มันอยู่ไม่ได้ สมมติแบบกูไปกินข้าวกับพี่บิ๊กอะบินแม่งออกมา 2,000 จ่ายกันคนละ1,000ใช่ไหมกูบอกพี่บิ๊กโอนไปก่อนเดี๋ยวกูจ่ายให้ อ่า แล้วกูควักแบงค์100ให้พี่บิ๊ก800อะแล้วพี่บิ๊กมองหน้ากูอะ อ่า แล้วกูก็แบบมึงมองอะไรก็คืนไปแล้ว แบบเนี้ย มันอยู่ด้วยกันไม่ได้นึกออกใช่ปะ มัน แบบ ใช่ไง เออ คือผมหวังว่านะ พี่พศผมบิ๊กนี่ไอ้บวงมึงช่วยสละอันเวลาอันมีค่ามึงอะมานั่งคิดนิดนึงนะพี่พศนะก่อนที่จะไปทำหนังกันต่อไปอะไม่ได้สนเยียดาทำแต่โปกฮาทำหนังกระเทยทำหนังผีอย่างเดียว พี่เราไปด้วยกันเนี่ยคนไทยรักกันผมก็รักประเทศไม่ต่างกับพี่หรอก มันไม่เกี่ยวกับเรื่องสีนี่ย้ำอีกทีนึง คือผมเชื่อว่า ถ้าสมมุติว่าระบบมันดีอ่ะไม่ได้ผมมีความเชื่อแบบนี้มาตลอด คือ ถ้าระบบมันดีเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับว่าฝั่งไหนจะได้เป็นรัฐบาลแหละผมแฮปปี้ ใช่ คือระบบมันดีเนี่ย โอกาสที่คนที่เป็นรัฐบาลมันจะทำพังมันก็ยาก มันก็ไปข้างหน้าได้ เออ ขออนุญาตขอบคุณโดนนะพี่บวงป้ายส้ม คุณ ขอบคุณคุณพศวีนะ พศ ฮะ วี พี่บวงอ่านก็ได้ผมอ่านเยอะแล้ว อีลิทเขาจะกลัวทำไมครับ เขามีเงินไม่ได้ใช้ประกันสังคมด้วย ประกันเอกชนล้วนจ่ายเต็มไม่มีเงื่อนไขครับ ถูกผิดมันอีกเรื่องขอแค่ถูกใจก็พอ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าบางทีเนี่ย ถ้าคุณจะเป็นคนเห็นแก่ตัวเนี่ย คุณลองเป็นคนเห็นแก่ตัวที่ฉลาดนิดนึง ใช่ คือผมไม่เถียงนะว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยมันอยู่ในสภาพที่คนมีตังค์อยู่สบาย แต่คุณไม่คิดถึงอนาคตบ้างเหรอว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมว่าประเทศไทยมันจะมีแนวโน้มจะดำเนินไปในทางที่ต่อให้คุณไม่มีตังค์คุณก็อยู่ต่อให้คุณมีตังค์คุณก็อยู่ไม่ได้แล้ว ถ้าสมมุติว่าประเทศไทยนะมันดำเนินไปในทางที่มันคอร์รัปชันมาก มันอาจจะไปอยู่ในจุดที่ต่อให้คุณมีตังค์คุณก็โดนรีดไถ คุณก็โดนคนมีอำนาจกดขี่ คุณก็โดนบังคับให้ต้องหนีออกนอกประเทศอยู่ดี สังคมมันแย่ลงเรื่อยๆปัจจุบันเป็นยังไงอนาคตอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น ใช่ หรือคุณบอกว่าเฮ้ยปัจจุบันคุณมีสัก30-50 ล้านคุณอยู่สบายแล้ว แล้วถ้าอนาคตเงินเฟ้อหนักไฮเปอร์อินเฟลชันมันไม่ได้ไม่เกิดขึ้นนะบนโลกนี้เวเนซุเอลาล่าสุดก็ประเทศอะไรอ่ะ ที่แบบว่ามีปัญหากัน มันก็หลายประเทศมันมีตัวอย่างให้เห็น ปัจจุบันคุณมีตังค์เนี่ย คุณมีตังค์เท่าไหร่ คุณไม่ได้รวยล้นฟ้าเนี่ยคุณ30-50 ล้านเป็นเงินไทย รู้ตัวอีกที30-50 ล้านซื้อขายได้2 ฟอง คุณอยู่ยังไง คุณมีโอกาสหนีไปต่างประเทศได้เหรอในเมื่อเงินไทยไม่มีค่ากับต่างประเทศแล้ว คือบางทีเนี่ยมองเห็นแก่ตัวแบบคนฉลาดมันก็ต้องมองหน่อย ก็ใช่ ว่าปัจจุบันคุณอยู่สบายแต่อนาคตเนี่ยมันอาจจะไม่มีความมั่นคง แล้วไหนจะลูกหลานคุณอีกใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเราพัฒนาประเทศให้ทุกคนมันอยู่ได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่คุณอยู่สบายอย่างเดียว คนอื่นก็อยู่สบายด้วย ถ้าคุณอยู่สบายคนอื่นแม่งอยู่ไม่สบายลูกหลานคุณความปลอดภัยในประเทศมีไหมไอ้คนแม่งแบบว่ามันไม่มีจะแดกอ่ะมันก็ crime rate หรือว่าการก่ออาชญากรรมมันก็เพิ่มขึ้นการทำผิดกฎหมายมันก็เพิ่มขึ้น ใช่ ทุกอย่างมันเกี่ยวโยงกันหมด ใช่ กับการที่ทำไมเราต้องมีประเทศที่มีประสิทธิภาพ เพราะว่ามันคือผลประโยชน์ส่วนรวม ใช่ มันไม่ใช่ผลประโยชน์ของใครคนหนึ่ง อืม แล้วคนหนึ่งอ่ะมึงจะมีตังค์ไปเยอะขนาดไหนวะในมุมหนึ่งเนี่ยผมเข้าใจว่าความโลภคนเนี่ยแม่งไม่มีขีดจำกัดนะผมเข้าใจว่าไอ
ไอ้เชี่ยชีวิตคนเนี่ยมันไม่ได้รวยกันแบบก้าวกระโดดมันค่อยๆรวย อื แล้ว ม พอมันค่อยๆรวยเนี่ยรายจ่ายมันก็ค่อยๆเยอะขึ้น อืม ตอนที่เราไม่มีตังค์เนี่ยเราก็คิดว่าเฮ้ยผมมีตังค์5 ล้าน10 ล้านแม่งผมก็อยู่ไปได้ตลอดชีวิตแล้วทำไมผมต้องมีตังค์เยอะมากขนาดนั้นวะ อืม แต่ว่าคนเรามันไม่ได้ปุบปับมี5 ล้าน10 ล้านนะคนถูกหวยในประเทศมันไม่ได้มีเยอะ คุณมีตังค์เนี่ยเริ่มมาสมมุติว่าอยู่ๆคุณทำงานเก็บเงินได้500,000คุณก็เริ่มคิดแล้วเฮ้ยเชี่ยกูอยากย้ายไปอยู่คอนโดดีๆกูอยากผ่อนบ้านสักหลัง พอคุณเริ่มผ่อนบ้านเนี่ยคุณมีตังค์สักล้านหนึ่งคุณก็อยากคิดแล้วไอ้เชี่ยเมียคนปัจจุบันแม่งไม่ค่อยสวยเลยว่ะ อ่า กูอยากมีเมียสวย อ่า ๆรุ่นละลายซับซะหน่อย อ่า พอคุณเริ่มมี5 ล้านเนี่ยเมียแม่งมีลูกอีก อ่า ทีนี้คุณก็คิดแล้วลูกคุณจะส่งไหน อืม ปัจจุบันเนี่ยรายจ่ายแม่ง100,000-200,000ต่อเดือน คุณก็ต้องคิดแล้ว10 ล้านกูก็ยังไม่พอ ใช่ แล้วกูจะมี20 ล้านยังไง กูก็โกงแม่งเลยทีนี้มันก็เป็นหางโซ่แล้วใช่ไหม ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเข้าใจนะว่าในพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยบางทีความโลภเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดด้วยเหตุผลประการชนี้ว่ามันค่อยๆเพิ่มไลฟ์สไตล์ขึ้นเรื่อย อืม ๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็กลับมาตรงที่คุณจะเห็นแก่ตัวคุณก็ต้องเห็นแก่ตัวแบบฉลาด อืม คุณอยากจะสบายเนี่ย คุณก็ต้องทำให้คนอื่นสบายด้วย โดยที่ไม่ได้ไปคดโกงใคร อืม และสิ่งที่ทำให้มันเกิดประสิทธิภาพที่สุดที่มันจะส่งผลได้ ก็คือการที่เรามีระบบที่มันกระทบกับทุกคนแบบแฟร์ๆแบบตรงไปตรงมา อืม ซึ่งก็ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า ไม่รู้จะทำได้เมื่อไหร่ มีน้องๆหลายคนตอนนี้เขาก็สละเวลา ไม่ใช่แค่น้องๆอ่ะ รุ่นเราหรือพี่ป้าน้าอาหลายคนก็พยายามจะออกไปกดดันเรียกร้อง ไม่ปล่อยให้เหตุการณ์นี้มันผ่านไปอย่างแบบว่าเหมือนขี้หมาก้อนหนึ่งอ่ะแล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ก็เรียกว่าเป็นการเรียกร้องชุมนุมกันอย่างสันติ ผมก็ขอบคุณแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทุกคนที่ยังต่อสู้เพื่อคนอื่น ผมว่านี่แหละ คือผมอาจจะไม่ได้มีโอกาสเข้าไปสนับสนุน เพราะว่าผมอยู่ต่างประเทศ แต่ว่าคนหลายคนที่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงไม่ดังอะไรเงี้ยเขาก็หาหนทางในการต่อสู้เพื่อส่วนรวมแบบนี้ ผมขอชื่นชมทุกๆคนจริงๆ ผมนั่งดูไลฟ์ก็หลายไลฟ์กันถึงตี 4 ตี 5 6 โมงเช้าเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าไอ้เชี่ยทุกคนแม่งก็มีงานมีการกันหมดอะวันพรุ่งนี้ใช่ไหมล่ะแต่ว่าเขาก็ยังไปเหนื่อยไปสู้ไปอะไรอย่างเงี้ยก็ ใช่ มันก็เป็นความหวังที่ดีที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเมืองไทยเรามันไม่ได้ปล่อยเละนะมันมีคนที่สู้อยู่เยอะมันมีคนที่ voice เสียงอยู่เยอะทั้งในไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่มีเสียง หรือพูดไปถึงกลุ่มคนชนชั้นสูงคนที่เป็นดาราอะไรอย่างงี้คือดาราที่ออกมา voice เสียงก็ออกเยอะ หรือว่าอินฟูอะไรอย่างเงี้ยจำนวนมาก คือก็ต้องพูดตามตรงว่าคนที่ออกไปปกป้องสิทธิ์ของตัวเองเนี่ยเขาไม่ได้แค่ปกป้องสิทธิ์ของตัวเองนะเขาก็ปกป้องสิทธิ์ของคนอื่นให้ด้วย ใช่ รวมถึงคนที่อาจจะเป็นคนมีตังค์คนอีลิทด้วยบางทีเนี่ย คุณก็ต้องมานั่งดูนะไอ้เชี่ยคนในสังคมเขาก็พยายามขนาดนั้น แต่ว่าอันนี้ก็ต้องย้ำเตือนกันนิดนึงว่า บางทีเราก็ต้องใจเย็น อย่าใช้อารมณ์ไปที่ตั้ง เพราะว่า อันนี้สำคัญ มันก็เห็นเหตุการณ์บางเหตุการณ์ก็คือมีน้องที่เขาไปเปิดหีบ ใช่ไหม มันก็เป็นเหตุการณ์ที่จริงๆมันไม่ควรเกิดขึ้น มันอาจจะแบบว่ามันมารอนานแล้ว อีกฝั่งก็ยื้อไปยื้อมามันอาจจะเกิดความไม่พอใจแล้วคุณไปทำอย่างนั้นน่ะ มันก็เป็นเหมือนการเปิดแผลตัวเองให้อีกฝั่งเนี่ยเขาเอาประเด็นตรงนี้มาโจมตีเอามาเล่นได้ ก็ต้องระวังคือสุดท้ายผมว่ามันคือความใจเย็นถ้าเราจะมาสายนี้แล้วนะเราก็ต้องใจเย็นเข้าสู้ก็ต้องค่อยๆช่วยกันเตือนใช่คือไม่ได้อยากจะประนามน้องอะไรเงี้ยเราเข้าใจในการเสียสละต้องการจะเปิดโปงว่ามึงให้กูมายืนรอและให้กูรอแบบไม่มี ending เลยว่าเมื่อไหร่การนับคะแนนใหม่หรือความโปร่งใสจะเกิดขึ้นแล้วก็บอกว่าทุกกล่องเนี่ยถูกล็อกอย่างแน่นหนาน้องก็เห็นอยู่ไอ้เหี้ยมันก็เป็นกระดาษโง่ๆอะไรเงี้ยคือผมเข้าใจและผมก็ชื่นชมในความกล้าหาญแต่อีกครั้งหนึ่งคือเราก็ผ่านเหตุการณ์นี้มาเยอะก็อยากจะให้ระมัดระวังกันมากๆมันไม่ได้เป็นคือคนที่เสียมันคือน้องเองใช่ปะล่ะมันก็มีอะไรตามมาอย่างเงี้ยก็อันนี้คือประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งที่คนถกเถียงกันเยอะอันนี้เห็นได้ในหลายๆกลุ่มช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็เห็นหม่อมปลื้มก็พูดประเด็นนี้ก็คือเรื่องของการซื้อเสียงคือถ้าคุณเป็นคนที่สมองคุณทำงานปกติเนี่ยตอนนี้เนี่ยปัญหาที่เราเห็นมันจะมี2ก้อนหนึ่งคือความเที่ยงตรงของเจ้าหน้าที่ที่ควรจะทำงานให้มันแฟร์แล้วใครมันจะชนะมันก็อีกเรื่องนึงช่างแม่งผมไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้วอันนี้เราเห็นว่าคนส่วนใหญ่มองตรงกันว่า
เป็นปัญหา แต่อีกก้อนหนึ่งที่บางกลุ่มบอกว่าเป็นปัญหา บางกลุ่มบอกว่าไม่เป็นปัญหาคือส่วนของการซื้อเสียงพี่บวงหม่อม ผมไม่แน่ใจว่าผมโค้ดหม่อมปื้มมาถูกต้องหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าไม่ถูกต้องก็ขออภัย แต่ว่าผมไปเจอคลิปหนึ่งผมพูดประมาณว่า ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การซื้อเสียง การซื้อเสียงเนี่ยมันเป็นแค่วาทกรรมที่มาใช้โจมตีนักการเมืองเท่านั้น มันเป็น เหมือนสิ่งที่เขาทำกันอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องที่แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้อะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยคนมาถกเถียงกันเยอะ เพราะว่าการซื้อเสียงมันเกิดขึ้นมานานแล้ว เกิดขึ้นทุกอนูเห็นหลักฐานกันไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แต่ว่าหน่วยงานก็ออกมาบอกว่าไม่เห็น ซึ่งคนที่เป็นฝั่งคนชนชั้นกลางที่มองเหตุการณ์นี้เข้าไปเนี่ย ก็เสียงแตกบางส่วนก็บอกว่ามึงจะไปเครียดเลยกับเรื่องซื้อเสียงก็มันก็เป็นความสามารถของเขาในการโน้มน้าวใจผู้คนไหมถ้าเกิดว่าคนมันไม่รับสักอย่างมันจะมีอะไรยังไงก็เขาโน้มน้าวด้วยวิธีนี้เขาไปช่วยเหลือแล้วมันก็เกิดขึ้นมานานแล้ว ถ้าเกิดว่ามึงอยากจะชนะมึงก็ทำกันบ้านดิเวิร์กให้มากขึ้นทำงานเยอะหน่อยเข้าไปช่วยเขาหน่อยหาวิธีอื่นอะไรอย่างนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามันเริ่มเกิดความสงสัยกับผู้คนในการคุยประเด็นนี้ว่ากูไม่เถียงหรอกว่ากรรมการต้องแฟร์อันนี้คุยง่ายแต่การซื้อเสียงเนี่ยสรุปแล้วเป็นเรื่องปกติเป็นวาทกรรมไหมหรือว่าเป็นเรื่องที่ผิดพี่บงไอ้ชื่อพี่บิ๊กอันนี้พอผมมานั่งคิดแบบผมพยายามวางอคติลงนะหรือว่าเราห้ามไม่ได้วะเรื่องซื้อเสียงเนี่ยเพราะว่าอย่างนี้ผมอยากให้ชวนทุกคนคิดว่าถ้าเรามองแค่ผิวเผินเนี่ยการซื้อเสียงมันผิดอยู่แล้วแต่ว่าเราจะตัดสินยังไงว่าอะไรคือการซื้อเสียงสมมุติว่าเราก็จะได้ยินกันบ่อยใช่ป่ะว่าพวกหัวคะแนนที่แบบว่าเขาเข้าถึงชาวบ้านเนี่ยคือเขาไปงานบุญไปงานงานศพงานอะไรบ่อยสมมุติว่าตอนไปงานบุญเนี่ยเขาใส่ซองไป 2,000 แบบนี้ซื้อเสียงไหมใส่ไปมากกว่าปกติที่ควรจะเป็นงานแต่งงานเงี้ยใส่ซอง 10,000 5,000 แล้วแต่ปกติแม่งไม่ได้ใส่แบบเนี้ยมันเรียกซื้อเสียงไหมถ้าเกิดว่าถามในมุมผมก็ไม่เรียกว่าเป็นการซื้อเสียงผมเรียกว่าเป็นการซื้อใจมันทำให้ผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะมันทำให้ผมนึกถึงการตีกะหรี่เว้ยเกี่ยวอะไรกับการตีกะหรี่พี่บวงมันคิดได้2 แง่ 2 งามว่าไอ้เชี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าค้าประเวณีผิดกฎหมายแต่พี่บิ๊กแบ่งยังไงวะว่าไอ้แบบไหนคือไปค้าประเวณีแบบไปตีกะหรี่นึกออกปะคือถ้าสมมติแบบโดนจับคือเขาบอกว่าแบบอันนี้ไม่ได้จ่ายเงินก็คน2 คนมันถูกใจมันจะปี้กันมันผิดตรงไหนวะคือแน่นอนว่ามันมีแอคที่แบบว่าถ้ามันจับได้คาหนังคาเขามันผิดอยู่แล้วก็คือในเคสของการตีกะหรี่คือถ้าสมมติไม่มีแชทว่าแบบไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยคือตกลงว่าแบบน้องเจอกันตรงนี้เวลานี้โอนเงินไปแล้ว 1,500 แล้วก็ตกลงว่าจะปี้กันอันนี้มันชัดเจนนึกออกใช่ไหมซึ่งมันเป็นในเคสเดียวกับการซื้อเสียงแหละถ้าสมมุติมันมีแบบว่ามีแชทชัดเจนว่านี่โอนไปหรือว่าแบบมีคนถ่ายคลิปชัดเจนเลยนี่แจกเงินกาเบอร์นี้อันนี้มันชัดเจนมันคอร์สแบบเลดแฮนด์มันโดนจับได้แบบคาหนังคาเขาแต่ว่าถ้าเรามองลึกกันไปเนี่ยคือบางทีเขาไม่ได้จ่ายแค่ตอนเลือกตั้งใช่ไหมหรือเขาอาจจะไม่ได้จ่ายตอนเลือกตั้งเลยแต่ว่าก่อนที่จะเลือกตั้งเนี่ยเขาทำแบบนี้มาโดยตลอดมันเลยเหมือนว่าถ้าเปรียบเทียบกับเคสตีกะหรี่นะคือมันไม่ใช่การตีกะหรี่แล้วแต่มันคือสัมพันธ์ของชายหญิงนึกออกปะมันมีความเกรย์มันคือเกรย์แอเรียใช่มันคือเขาไม่ได้ซื้อเสียงแล้วแต่ว่าเขาไปช่วยเหลือแล้วคนมันก็เห็นหน้าเขาเรื่อยๆคนมันก็คนนี้นี่ที่มาช่วยเหลือเราอยู่ตลอดอะไรแบบเนี้ยแล้วคนนี้ก็คือหัวคะแนนแล้วคนนี้ก็คือถูกพรรคการเมืองจ่ายให้ไปพูดว่าผมอยู่พรรคนี้นะผมแบบนี้นะเนี่ยมันเกิดความรู้สึกที่ว่าไอ้แบบนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาไหม1คือมันเป็นปัญหาไหมหรือว่ามันก็เป็นเรื่องปกติพรรคไหนก็ทำกันก็คือการดูแลการเข้าถึงประชาชนคำนี้เราจะได้ยินบ่อยๆ2ถ้ามันเป็นปัญหาเนี่ยแก้ไงวะมึงก็คือตั้งกฎแล้วว่ามึงห้ามไปช่วยเหลือชาวบ้านมันเป็นคำถามว่าแล้วชาวบ้านมีปัญหาแล้วเรียกหาใครเรียกหาตำรวจแล้วถ้าตำรวจแม่งมาลงเล่นการเมืองนึกออกไหมมันแก้ยังไงมันเกิดคำถามที่
ผมมานั่งคิดกับตัวเองว่าพอลองวางอคติลงมันไอ้เชี่ยปัญหามันอย่างลากลึกกว่าที่เราคิด เออ คำตอบ ตรง ข เนี้ อง ยแหละ ผมก็คือ มันไม่สามารถกำจัดออกไปได้ 100%เพียงแต่ว่า อืม มันช่วยลดจำนวนการโกงเล็กๆ น้อยๆ ได้ ซึ่งไม่ได้เป็นพอชั่นใหญ่ ผมคิดว่าประเด็นหลักที่มันส่งผลต่อโดยรวม มันเป็นประเด็นเรื่องของการโกงจากกฎเกณฑ์ หรือโกงจากเจ้าหน้าที่มากกว่าเรื่องนี้ ผมว่าประเด็นของการแจกเงินเนี่ย มันสามารถบีทได้ด้วยระยะเวลาของการสั่งสมของการอย่างที่เราคุยกันไปตอนแรกอะถ้าเราค่อยๆพูดกันไป ยังไงเนี่ย ถ้าระบบมันดีเนี่ย การที่มึงมายื่น500,000เนี่ย มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงสิ่งที่เขาไปขีดเขียน เพราะว่ามัน protect privacy ของมึงในการเลือก ทีนี้ ในส่วนของการซื้อเสียงเนี่ย ตัวอย่างที่พี่บวงยกมา ผมก็มองแยกนะ คือผมไม่รู้ว่าผมถูกหรือเปล่า แต่ผมมองว่า มันไม่ใช่อย่างเดียวกัน มันไม่ใช่อย่างเดียวกัน คือแน่นอนว่าการที่มึงเป็นคนศูนย์กลางมึงต้องช่วยผู้อื่น มึงก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์ มึงอาจจะต้องมีการเลี้ยงน้ำกันสักเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แต่ว่า ณ วันเลือกตั้งเลย อย่างน้อย at least ใกล้ๆวันเลือกตั้งเนี่ย ช่วงที่มีการหาเสียงเนี่ย การที่มึงเอาเงินเข้ามานับกันเป็นฟ่อนๆมันมีคลิปหนึ่งคนส่งมา โอ้โห แม่งนับเงินกันแบบไอ้เหี้ยกองเป็นกองอย่างเงี้ย จ่ายมี ไม่ คน ยืนต่อแถวแล้วก็แจก มีส่ง แล้ว ให้ เสื้อก็หลาเลยว่าแบบว่าอยู่พักไหน อะไรเงี้ย ไอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย คือมันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนไง ที่ แสดงให้เห็นว่ามันเป็นการกระตุกคะแนนโดยที่มันไม่ได้สร้างประโยชน์ต่อสังคม ไอแบบแรกเนี่ย มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว แล้วผมไม่ได้มองว่าเป็นการซื้อเสียง เพราะว่าคุณต้องเอาชนะใจคนจากการมีสารสัมพันธ์มีการช่วยเหลือ ไปงานศพจอด 2,000 อะไรเงี้ย หรือว่าไม่ให้เงินก็ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาให้การช่วยเหลือในเรื่องของการพูดคุยส่งต่อเรื่องราวว่าเฮ้ยเขาต้องการความช่วยเหลือแบบนั้นแบบนี้ ซึ่งมันก็เป็นการทำคะแนนกันทางใจ แต่ว่าไอ้เหี้ยซื้อเสียงกันแบบยื่น ตรงๆ 500 เลขนี้นะ กูจดชื่อมึงไปนะ มึงไม่ทำกูเล่นงานมึงนะ มันดูเป็นมาเฟียมูฟสำหรับกูไอ้เชี่ยซึ่ง ผมจะไม่โทษคนซื้อนะ ผมจะไม่โทษคนที่รับเงินนะ โดยส่วนตัวผมแล้วหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นตบมือข้างเดียวไม่ดังก็ได้ แต่ว่าผมคิดว่าสถานการณ์ชีวิตของคนเรามันแตกต่างหลากหลายมาก แล้วผมไม่สามารถไปจัดได้ว่าคุณเป็นคนโง่หรือคุณเป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ย มันมีหลายกรณีมาก แล้วเราคุยกันมาหลายครั้งแล้วว่าการเหมารวมมันเป็นอะไรที่โง่เง่าเต่าตุ่นมาก แล้วไม่ควรทำแบบนั้น เราควรจะมองสถานการณ์แบบมีความลึกตื้นหนาบาง สิ่งที่มันเป็นเจตนาร้ายคือในส่วนของผู้ซื้อมากกว่า เพราะว่าคนที่ซื้อเนี่ยไม่ได้มีเจตนาในการจะสร้างให้เกิดประโยชน์ที่อะไรเลย แต่ต้องการที่ ใช่ จะเอาเงินมาลง แล้วก็ได้อำนาจแล้วก็กลับไปถอนทุน มันก็จะเป็นลูปส้นตีนนี้ที่ทำให้เกิดความปวดหัว เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเข้าใจที่พี่บวงบอกว่า ปฏิสัมพันธ์ของคนเล่นการเมืองหยีกัวมา เปล่าปู อะปู What's up bro ไม่ปิดประตู Sup บิ๊ก bro ทักทาย Sup dog พี่บิ๊กทักทาย Sup dog Sup bro ปู่ ช่วยยื่นกระเจียวเข้ามาในกล้องนิดนึงได้ไหมยื่นคุยเข้ามา ไปกินข้าวกับพ่อ ไปกินข้าวกับพ่อมา คุยเรื่องชีวิตมันแบบชีวิตพูดเป็น100 รอบเดินไปแป๊บนึงกูก็ตบไหล่พ่อชีวิตแม่งแล้วพ่อก็เดินไป ทำไมคุณพ่อเป็นไร เพราะป่าไม่มีนะครับ ผมแค่แบบเหมือนผมชอบคุยเล่นๆอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างงี้ ปู่ทำหนังนะรู้เปล่า หนังไข่อะ เรื่องไอออนลังอ่ะ ใช่ มา เหร ร์ค อ ไพเออร์ เฮ้ยโคใช่เหรอ ไม่ใช่ หน้าไม่เหมือนเหรอมาร์คไพเออร์ใครไม่เคยเห็นน้องผมเอาหน้าเข้ากล้องหน่อยไม่เหมือนไหมมาร์คไพเออร์มีคนเคยทักว่า ในคลิป ตายแล้ว แม่ง ปูโชว์กระเจียวหน่อย อยู่ดี เฮ้ย ลงอีกนิดนึง สวัสดีครับปู ดีครับ เฮ้ย พี่ เจอกันนะเดี๋ยวใกล้กลับไปแล้วเจอกัน พี่ นั่นกันเอาปู่นั่งฟังอะไรไปเพลินๆนะ
อัน ไม่ นี้ คิดพูดถึงไหนนะ พูดถึงเรื่องของมุมมองในการมองเรื่องของการว่าซื้อเสียงมันเป็นวาทกรรมมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไหม อืม คือผมสรุปสุดท้ายว่าผมไม่ได้เห็นด้วยกับที่คุณปื้มบอก แม้ผมจะเห็นด้วยในมุมที่ว่ามันจะไม่ส่งผลอะไรมากกับผลการเลือกตั้งนะ ผมคิดว่ายิ่งคุณสามารถเรียนรู้ไปด้วยกันบอกปากต่อปากไปได้เรื่อยๆแล้วปล่อยให้ความจริงมันเผชิญขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย สุดท้ายแล้วพอชั่นนี้มันจะไม่มีผลมาก ผมว่าคนมันจะตื่นไปเรื่อยๆแล้วส่วนตรงนี้จะมีค่าน้อยลง แต่สิ่งที่มันเป็นอันตรายที่เราควรจะกำจัดไม่ควรให้มันมีอยู่ก็คือ ผมก็ยังไม่ได้มองว่าการซื้อเสียงเป็นสิ่งที่ควรจะทำให้มันถูกกฎหมายไปเลย แบบว่าถ้าเกิดว่ามึงมองว่าไม่มีค่าแล้วไงก็เอากฎหมายออกไปเลยไหมว่าซื้อเสียงไม่ผิดกฎหมายอะไรเงี้ยผมมองว่ามันควรจะผิดกฎหมายแล้วไม่ควรให้มันทำมันจะได้เบนให้ผู้คนที่มีความสัมพันธ์กันระหว่างผู้มีอำนาจกับผู้ไม่มีอำนาจเนี่ย มันซื้อกันด้วยใจมันซื้อกันด้วยการช่วยเหลือจริงๆไงมันได้เกิดการช่วยเหลือกันจริงๆไม่งั้นมูลค่าของอำนาจมันถูกเกินไป มันเป็นการลดทอนมูลค่าของอำนาจนี่คือในมุมผมแต่ผมไม่รู้ว่าหลายท่านคิดยังไงนะก็แล้วเรสประเด็นขึ้นมาคุยกันอีก ผมก็เห็นด้วยนะ คือผมว่าจริงๆอ่ะเรื่องของการซื้อเสียงเนี่ย จริงๆเรามองข้ามประเด็นสำคัญไปคือ มันไม่ใช่เสียงของคนลากหญ้าที่ถูกขายที่เราควรจะโฟกัส คือตรงนั้นก็เป็นความสำคัญ แต่ว่าจริงๆมันคือพวกสสคือนึกออกปะซื้อเสียงสสกันนี้5 ล้าน10 ล้านเนี่ย คือตรงนี้เนี่ยมันเราควรจะต้องโฟกัสมากกว่านี้ปะ50 ล้านเลยบางคนอาจจะแบบหลายสิบ ใช่ แล้วมันกลายเป็นว่าพอเราอยู่ในระบบแบบนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ คนอีกฝั่งนึงก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติก็ไอ้เชี่ยคนอะไรมันจะไปขาวมันจะไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็วนกลับมาเรื่องเดิมว่าเชี่ยเอ้ยคือมันควรจะปล่อยให้มันเป็นเรื่องปกติเหรอในคำนะครับผมทำไมเราทำให้มันถูกต้องไม่ได้แค่นั้นเองอันนี้คือ สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมคิดผิดอะไรยังไงผมไม่ได้มีความตึงกับความคิดตัวเองนะสามารถอธิบายเพิ่มเติมมาได้ว่า มุมมองตรงไหนที่ผมอาจจะมองพลาดไป นี่แค่ว่าณวันนี้ผมมองแบบนี้อีกส่วนหนึ่งประเด็นที่คนด่ากัน มีคนฝากผมมาว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปุ๊บมีการด่าทอดูถูกเหยียดหยาม คนต่างจังหวัดคนกรุงคนเมืองแสดงความเกรี้ยวกราดอารมณ์ออกมาว่าพวกรับเงินพวกต่างจังหวัดไม่ยอมโหวตเห็นชอบรัฐธรรมนูญคนอีสานคนภาคใต้มันเป็นคนโง่มันเป็นสวะไปตายให้หนอนแดกไปนี่แล้วคนก็ถกเถียงกันเยอะในทุกที่ในกลุ่มของบิ๊กบ่วงด้วยพี่บ่วงมีมุมมองจะแชร์ประเด็นนี้ยังไงผมไม่เห็นด้วยนะการที่แบบว่าเราด่าเราดูถูกเหยียดหยามคนไม่ว่าจะด้วยประการทั้งปวงใดๆก็ตามคือคิดกันแบบง่ายๆไม่ต้องไปประเด็นอื่นเลยเขาก็เป็นคนในประเทศถ้าคุณเชื่อในหลักการประชาธิปไตยเนี่ยยังไงเสียงของคุณกับเสียงของเขาก็เท่ากันแล้วการที่คุณด่าเขาแบบนั้นน่ะมันไม่ได้เป็นการโน้มน้าวให้เขาจะมาคิดแบบเดียวกับคุณมันกลับเป็นการผลักไสไล่ส่งให้เขายิ่งมีความคิดต่อต้านแล้วการที่เราเป็นคนในประเทศเนี่ยถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้คนในประเทศมันแตกแยกกันเนี่ยมันก็คือต้นเหตุมันมาจากคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่แนะนำให้ด่าใครแบบเสียหายโดยที่มันมีเงื่อนไขอยู่โดยที่มันไม่ได้มีเหตุจูงใจเหตุจำเป็นแบบจริงๆคือการออกเสียงออกสิทธิ์เนี่ยในเมื่อเรากำหนดกันแล้วเราคุยกันแล้วทุกคนเข้าใจตรงกันเนี่ยว่า1 สิทธิ์ 1 เสียงเนี่ยมันมีค่าเท่ากันมันก็ต้องยอมรับตรงนั้นคือมันไม่ใช่การพูดคุยกันแบบว่าคุณเถียงกับคนที่แม่งแบบพยายามจะกวนตีนพยายามจะปั่นไอ้แบบนั้นนะผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่อง personal มันด่ากันได้แต่ไอ้แบบนี้มันเป็นการโจมตีมันเป็นการสาดสีมันเป็นการดูถูกแล้วมันเป็นการเหมารวมมันมีแต่จะทำให้เกิดการเกลียดชังความเกลียดชังกันกับคนในชาติมันไม่เกิดประโยชน์กับใครเลยทั้งตัวคุณเองและตัวคนที่ถูกด่าคุณอาจจะได้ความสะใจเพียงแค่แป๊บเดียวแต่ว่าคนเราครับคนที่ถูกด่าเนี่ยมันเก็บเอาความรู้สึกไว้ในใจไปนานบางครั้งเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบคุณแล้วเขารู้แค่ว่าเขาไม่ชอบคุณ
แล้วมันจะเป็นปัญหาที่มันแก้ไม่ได้ ไอ้กรณีนี้มันคล้ายๆกับกรณีที่แนวคิดรักชาติที่เราโจมตีเพื่อนบ้านนั่นแหละ อืม โจมตีเพื่อนบ้านนี่ ในมุมหนึงเนี่ย ผมก็ไม่เห็นด้วย แต่สุดท้ายแล้วผมก็ยังพอเข้าใจได้นะ มันมีสงคราม มันมีการสูญเสีย มันมีอะไร แต่ว่าในประเทศเนี่ย คือมันไม่ได้ตีกันด้วยซ้ำมันเป็นการต่อสู้กันทางความคิดแหละ แต่ว่าคนที่สูญเสียมันคือประเทศ ใช่ ผมเห็นด้วย ขอบคุณคุณทิธินิธิคูณทรนะฮะ ไม่ให้ด่าแต่ด่าพี่พจน์อานนท์ไปเยอะอยู่นะ ผมไม่ได้ด่าพี่พจน์อานนท์นะ ผมแค่อยากให้พี่พจน์อานนท์ ไม่ คิดมากขึ้นเฉย คือสำหรับผมอ่ะ อย่างที่ผมบอก คือผมรู้สึกว่าการเหมารวมหรือการด่าว่า ในกติกาที่คุยกันแล้วว่าเลือกตั้งอ่ะมันคนละ1 สิทธิ์ 1 เสียง มันไม่ควรด่า มันไม่ควรเหมารวม แต่ว่าไอ้กรณีแบบพี่พจน์เนี่ย คือมันก็ต้องตั้งคำถามไงว่า คนแบบเนี้ยมึงตีนมันลาน้ำอยู่ แล้วมือมันก็ไม่พาย แล้วสมองมันก็ไม่แล่นแบบเนี้ย คุณควรจะพูดให้เขาเข้าใจแน่นอนผมก็ยังไม่เห็นด้วย ผมถึงได้บอกพี่บิ๊กว่าผมก็ยังไม่เห็นด้วยกับการด่านะ แต่ผมว่ามันต้องคุย ไอ้สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นด้วยกับพี่บิ๊กคือมันต้องคุย ใช่ มันถ้าสมมุติว่าเราจะมองว่าเฮ้ยมันเราควรจะโน้มน้าวความคิดอ่ะมันก็ต้องคุยป่ะมันไม่มีทางอื่น ใช่ คือมันไม่ใช่ว่าแบบพี่พจน์จะคิดอะไรก็เรื่องของพี่เหอะ ก็ในเมื่อความคิดมันผิด มันเหมือนกับแบบไอ้เหี้ยถ้ายกตัวอย่างแบบเอ็กซ์ตรีมก็คือมันมีความคิดว่าแบบ ก็กูอยากเย็ดเด็กอายุ8 ขวบอะจิ๋มแบบหมอยังไม่ขึ้นอะคือเนี่ยพอมันเอ็กซ์ตรีมเนี่ยคุณจะเห็นได้ชัดเลยว่าไอ้เหี้ยความคิดแบบนี้มันไม่ควรมี คือคุณต้องคุยป่ะ ใช่ นึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะบางทีไอ้ที่บอกว่าไม่ควรด่าเนี่ยมันควรจะแยกแยะว่าเคสไหนมันเป็นเคสไหนใช่ใช่ ตรงนี้เนี่ยย้ำอีกครั้งคือเราคุยกันแล้วว่ากติกามันคือเอามาร่วมกันโหวตแล้ว1 สิทธิ์ 1 เสียงมันเท่ากัน คุณก็ต้องยอมรับกติกาตรงนั้น ถ้าคุณจะบอกว่าคุณอยากให้กติกามันดีคนอื่นทำให้กติกาไม่ดีแล้วคุณอยากจะให้มันดี คุณก็ต้องยอมรับตรงนี้มันคนละประเด็นสำหรับผมนะคือผมยอมรับว่าไอ้เรื่องของคำว่าการเมืองบ้านใหญ่เนี่ยมันยังเป็นส่วนที่สำคัญกับประเทศไทยมากผมไม่ได้พูดถึงบ้านใหญ่ในมุมของผู้มีอิทธิพลซื้อเสียงนะแต่กำลังพูดถึงว่ามันมีหลายพื้นที่จำนวนมากที่มันไม่ได้เป็นพื้นที่พัฒนาพี่บ่วงแล้วมันไม่ได้มีความช่วยเหลือหรือส่วนกลางที่ดีมากอ่ะมันอาจจะยังมีแค่พรรคเดียวแล้วมีคนในหมู่บ้านนั้นน่ะที่อาจจะอยู่ในพรรคที่มึงไม่ชอบอ่ะแต่เขาเป็นคนที่คอยยื่นมือไปช่วยชาวนาคนยากไร้คนทำมาหากินเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่มีออปชันให้เลือกหรือไม่ได้มีอะไรที่มันคอนเนคกับชีวิตเขามากขนาดนั้นเราไม่มีทางสามารถจะรู้ได้เลยว่ามันมีเงื่อนไขอะไรในชีวิตบ้างแต่สุดท้ายแล้วมันก็1 สิทธิ์ 1 เสียงแล้วพอภาพรวมมันออกมาเนี่ยมึงก็ต้องมามองภาพรวมกันแต่การที่ว่ามึงจะมานั่งด่าว่าคนใต้ไร้ค่าน้ำท่วมกูไม่ช่วยมึงแล้วนะอะไรเงี้ยคือผมคิดว่ามันไม่สมเหตุสมผลแล้วการที่คุณควบคุมอารมณ์อย่างนี้ไม่ได้เนี่ยมันจะทำให้เกมยาวที่หลายๆคนเขาพยายามจะปูมาว่าไอ้เชี่ยการเมืองคือการซื้อใจและการโน้มน้าวซึ่งและกันเกมยาวมันจะไม่ไปต่อมึงเป็นคนที่มึงอาจจะคิดว่ามึงมองถูกแต่ว่ามึงกำลังทำให้อุดมการณ์ภาพยาวที่เรากำลังไปด้วยกันน่ะมันไม่ไปต่อแล้วนี่แหละคือคนที่ผมพยายามจะอยู่ห่างๆถ้าผมสัมผัสมันในชีวิตคือต่อให้มึงจะมองไปทางเดียวกันน่ะแต่การสื่อสารและการเหมารวมของมึงอ่ะมันทำลายส่วนรวมเว้ยแล้วผมไม่อยากบางทีกูไม่อยากจะไปนั่งไล่ด่าเขาทุกคนน่ะผมก็ทำได้แค่ว่ากูไม่รู้มึงแวลูกกูหรือเปล่ากูพยายามจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมึงแล้วแต่ถ้ามึงยังไม่เลิกนิสัยเงี้ยกูเลิกคบกับมึงเพื่อให้สักวันหนึ่งอย่างน้อยมันเป็นเชื่ออะไรไปกระตุกให้มึงเห็นว่ามึงควรจะระมัดระวังการสื่อสารเรื่องที่มันเซนซิทีฟหรือเป็นเรื่องส่วนรวมแบบนี้นี่คือในมุมของผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมไม่รู้ว่าผมเปรียบเทียบได้ไหมมันเหมือนกับสถานการณ์ประเทศที่คนจำนวนมากโดนสแกมเมอร์หลอกกันแบบทั่วบ้านทั่วเมืองเลยเฮียแต่มึงมานั่งด่าคนที่โดนหลอกแดกอยู่อะแต่มึงไม่ไปด่าเฮียคนที่แม่งแดกมึงอยู่อะมึงไปด่ามึงโง่ไอ้ป้ายดอกโง่ทำไมมึงโง่เฮียมึงไปตายหนอนแดกไปอะไรเงี้ยคือไอ้เชี่ยป้าแค่นั้นมันก็เครียดอยู่แล้วโอเคมันอาจจะโง่จริงก็ได้ป่ะไม่รู้แต่ว่าวิธีการสื่อสารของมึงไม่ได้แก้ปัญหาเว้ย
คือมึง เออ นึกภาพออกไหม ไปด่าป้าเขาก็ไม่ได้แบบว่ามีสติขึ้นเขาก็ยิ่งแต่จะอารมณ์เสียเขาก็ไม่ได้เงินคืน และไอ้สแกมเมอร์มันก็ลอยตัว สแกมเมอร์มันก็ลอยตัว ก็คือไอ้เหี้ยระบบที่มันยังลอยตัวอยู่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผมขอว่า มันเป็นขบวนการที่เราค่อยๆขับเคลื่อนกันไปอย่างยากมาก มึงไม่ควรจะให้อารมณ์ที่ไม่พอใจในช่วงเวลาสั้นๆมันถูกส่งต่อไปเป็นลูกโซ่ แล้วมึงไม่คำนึงถึงผลกระทบที่มันจะตามมาที่มันจะเกิดไปเป็นความเกลียดชังในสเกลที่ใหญ่ ถ้ามึงคิดว่าชีวิตกูมันไม่มีอะไร กูไม่มีใครเห็นตัวตนกู กูต้องการความมัน กูต้องการความฟีลกูต้องการความเสียวในตัวกู มีคนสนใจกูเยอะ โดนด่าแล้วกูมันอะไรเงี้ย ก็เรื่องของมึง แต่กูไม่อยากเป็นเพื่อนมึง กูทำได้ กูพูดได้แค่นี้ก็แล้วแต่มึงแล้วกัน ประมาณนี้ อืม อืม โอ้ อันนี้คือประเด็นการด่าไปด่ามา อ่ะ แล้วถ้า เอ่อ ในขอบคุณคุณ โอ้โห เมื่อกี้คนโดมาเยอะเหมือนกันแต่ผมพลาดไปเยอะนะ ไม่ได้อ่าน คุณประธานม้า100บอกว่า พ่อแม่ของผมโหวตไม่เห็นชอบ เพราะกลัวว่าแก้รัฐธรรมนูญ แล้วทหารจะออกมาอีก เพราะเขาเคยอยู่ในยุคทหารยิงประชาชนมาก่อน คือ ก็ถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นเหตุผลของพ่อแม่คุณนะ ใช่ มันก็ยังเป็นเหตุผลที่อย่างน้อยมันยังมี การคิดคำนวณเข้าไป มันยังมีการคุยกันต่อได้อะ มันจะคุยกันต่อได้ว่า เราเห็นภาพนะ เพียงแต่ว่าเรามองผลลัพธ์ที่ตามมาไม่เหมือนกัน ซึ่งผมคิดว่ามันก็โอเค สุดท้ายแล้ว มันก็อยู่ที่การโน้มน้าวไง แต่มันไม่ใช่การแบบไปด่าว่าแบบมึงโง่ไปตายให้หนอนแดกอะไรเงี้ย คือ มึงเป็น มึงทำให้คนเหนื่อย มึงเป็นคนเอาเท้าลาน้ำ ซึ่งมึงควรโดนด่ามากกว่าในมุมผม คืออันนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่คนทางบ้านถามมา ในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าพี่โบมองว่าต้องนับคะแนนใหม่ไหมหรือว่าแม่งต้องถึงขั้นไปแบบเลือกตั้งใหม่เลยวะเพราะว่ามันดูตุกติกไปหมดแล้วไอ้เชี่ยมันไม่รู้ว่ากล่องที่ ผมคิดว่าถ้าจะแบบ ideal scenario คือต้องเลือกตั้งใหม่ เลือกตั้งใหม่แบบทั้งประเทศหรือว่าแบบเลือกบางเขตที่มีหลักฐานต้องทั้งประเทศด้วย มันต้องทั้งประเทศเลยถ้าแบบนั้นน่ะ คือมันเละมาก แต่ว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นหรอกผมว่า ก็ถ้ากกต.บอกแล้วว่าไม่เลือกตั้งใหม่ไม่นับคะแนนใหม่มันก็เท่านั้นน่ะ ก็ในเมื่อกกต.มีอำนาจใช่ปะล่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ไอ้เชื่อก็คือ หลายๆคนก็กังวลกันว่า ถ้าเราไม่สู้ครั้งนี้ให้มันเกิดการนับคะแนนใหม่หรือเลือกตั้งใหม่เนี่ย มันจะอยู่ยาวแล้วเพราะว่าคนที่เป็นสายแบบเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์การเมืองเขาก็มองหลายๆคนก็มองจากต่างประเทศว่า ถ้า ใช่ผมก็คิดว่ามันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะ รัฐบาลอนุทินสามารถเข้าไปทำงานได้แบบไม่มีความ clarify ในจุดตรงนี้เนี่ย มันเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพที่สูง ก็คืออยู่ทำงานกันไปยาวๆระบบก็ไม่ต้องแก้ทีมก็เป็นของเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าผมก็ไม่รู้ว่าเราจะสู้ให้เกิดการรีเช็คกันได้ไหมนะแต่ถ้ามันจะมีการเลือกตั้งใหม่มันก็ต้องมีทีมใหม่ด้วยพี่บุ๋งไอ้เหี้ยใครมันจะไปไว้ใจไอ้เหี้ยทีมกกตทีมนี้วะมึงทำงานแบบนี้ให้ผมถึงได้บอกว่ามันเป็นแค่ความคิดอะที่มันไม่มีทางเกิดขึ้นจริง ก็เรียกว่าตอนนี้มันเหมือนเราโดนมัดมือมัดเท้าหมดแล้วอะแล้วก็แบบเปลือยเปล่าอยู่ในห้องมืดมีคนเขายังสู้อยู่นะเราก็ทำได้แค่ดิ้นเนี่ยตอนเนี้ย แต่ กับขมิบตูดมองในประเด็นยิบย่อยถัดมาเนี่ย ถ้าถามว่ามีอะไรจะพูดเพิ่มเติมเสริมแต่งได้กับการเลือกตั้ง69ครั้งนี้ไหมเนี่ยประเด็นแรกที่ผมอยากจะพูดก็คือพี่เต้กับพี่เจตไม่ได้เข้าสภาไม่ได้อันนี้เป็นมุมดีๆเล็กๆน้อยๆที่ผมรู้สึกว่าอย่างน้อยน้องไฮป์กันเพื่อความตลกแต่ว่าคะแนนมันไม่ไปนะก็ยังดีไม่แต่ถ้าผมจะไม่ผิดนี่พรรคพี่เต้ได้ปาร์ตี้ลิสต์1เก้าอี้ไม่ใช่เหรอได้1เก้าอี้แต่ว่าเขาอยู่ลำดับ3ก็คือเป็นคนอื่นแต่พี่เต้ไม่ไปก็ถือว่าคะแนนน้อยมากก็ถือว่าแล้วคนประเภทไหนไปอยู่ปาร์ตี้ลิสต์พรรคพี่เต้วะ
ผมอยากจะรู้ ไม่รู้ว่ะมันเห็นอยู่โดดเด่นอยู่คนเดียวอ่ะใครอยู่อันดับหนึ่งเลยยังไม่รู้เลยไอ้เชี่ยเห็นได้พี่เต้เอามาต่อยพี่แหวงอย่างเดียวตอนเนี้ยโอ้โหด่าชุดใหญ่ไฟกระพริบด่าคุยเอาคะแนนไดโนเสาร์กูกลับมาอะไรอย่างเงี้ยคือ ผมก็สบายใจขึ้นว่า คนมันมีวิจารณญาณไว้เราคิดมากไปเองอะไรอย่างงี้พี่บวงนะ 100,000 กว่าเสียงนะพี่บิ๊กเลือกพี่เต้ ก็ มัน 1%เอ้ยกี่เปอร์เซ็นต์นะ 100,000ของ60 ล้านเหรอกี่เปอร์เซ็นต์ 0.6 คนมีสิทธิ์เลือกตั้ง50 ล้าน 0.5 ประมาณ 0.5 ก็ถือว่าโอเคพี่บวง จริง ประเทศมันต้องมีคนคิดแตกต่างหลากหลายก็ว่าไม่ได้นะ แต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะเอามาพูดก็คือไอ้เชี่ยระบบการเลือกตั้งของเราที่ใช้กล่องโง่ๆอันนี้ผมงงมาก คือนี่ปี 2569 แล้วพี่บงทำไมกล่องนับคะแนนอ่ะยันเป็นกล่องกระดาษโง่ๆที่กูเอาควยตีแล้วมันก็แบบพับไปอ่ะพี่บวง คือถ้ามึงมาดูญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นกล่องเหล็กแบบไอเชี่ยเหมือนมึงจะส่งของไปที่กระสวยอวกาศอะถ้ามาเป็นของไต้หวันเนี่ยก็เป็นเหล็กกึ่งพลาสติกแข็งที่เรียกว่าแบบแม่งแน่นหนามากอะแต่ว่าทำไมกล่องบ้านเราอะมันเป็นกล่องกระดาษโง่ๆกูไม่เข้าใจคือมันทำไมมันถึงเปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้ก่อนอันนี้คืออย่างแรกแล้วมันทำให้เนี่ยมันเกิดปัญหาตามมา1 2 3 4ไอเชี่ยเดี๋ยวไม่มีสายรัดเดี๋ยวเอาเชือกฟางมารัดเชี่ยแล้วต้องติดเละเทะไปหมดอ่ะ ก็มันไม่มีตังค์อ่ะพี่บิ๊กมันไม่มีงบอ่ะ ไอ้เชี่ยตังค์ซื้อกล่องมันไม่ได้แพงเลยพี่บอกไอ้เชี่ยตังค์ซื้อกล่อง บริษัททำกล่องเยอะแยะ กล่องมึงมีครั้งหนึ่งมึงใช้ยาวเลยกล่องเหล็กกันเนี่ยเขาทำกันทีเดียวทั้งประเทศ ใช้มาไม่รู้กี่ปีแล้วกล่องเหล็กมันใช้ได้นานกล่องสแตนเลสอ่ะ อันนี้คือประเด็นแรกที่ผมอยากจะเรสขึ้นมาเผื่อใครหลายคนนึกไม่ออก ประเด็นที่สองคือระบบการกากบาทที่สร้างความปวดหัวอีกมหาศาลว่ากาแบบไหนใบดี กาแบบไหนเป็นบัตรเสีย น้องบางคนพิมพ์มาบอกกูพี่บิ๊กชิบหายแล้วพี่ตอนผมไปกาผมเสือกคัดชิ่วแล้วปลายหาผมแม่งเลยไปอีกช่องนึงผมต้องทำไงพี่อะไรเงี้ยคือแบบ บัตรเสีย ทำไมมันต้องทำให้มันวุ่นวายมากวะในเมื่อมึงสามารถเห็นตัวอย่างจากหลายๆประเทศพี่บวงผมไม่รู้พี่บวงรู้หรือเปล่าถ้าอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยญี่ปุ่นเขาใช้เป็นวิธีการเขียนชื่อ ซึ่งมันอาจจะยากสำหรับหลายๆคนอาจจะเขียนหนังสือไม่ออกพี่บวงแต่ว่าสิงคโปร์ใช้ตาประทับสิงคโปร์ไต้หวันเกาหลีใต้มันเป็นตาปั๊มแล้ววงกลมใหญ่ๆเลยมึงปั๊มในวงแค่นั้นน่ะไอ้เหี้ยไม่ต้องมีปากกาปั๊มสีแล้วบัตรเสียแม่งแทบไม่มีถ้าเกิดว่ามึงไม่ได้จงใจทำอ่ะมันเป็นเทคโนโลยีที่มันยากเกินไปหรอวะเพื่อนพี่แหวงไอ้หมากไอ้สัตว์คือลบลงมานั่งคิดเนี่ยจริงๆตาปั๊มมันน่าจะถูกกว่าปากกาด้วยปะถูกกว่าใช้ได้แล้วใช้ได้ยาวๆตาปั๊มอะพลาสติกโง่ๆเพราะฉะนั้นมันไม่น่าจะแบบว่ามานั่งคุยกันเรื่องงบได้แล้วตาปั๊มมันน่าจะถูกกว่าปากกากูไม่เข้าใจไอ้เหี้ยแล้วอันเนี้ยเป็น2เรื่องง่ายๆเลยที่ว่ามึงไม่ต้องอยู่ฝั่งฝ่ายไหนหรือว่ามึงจะชอบใครอ่ะมึงไม่อยากมีระบบการเลือกตั้งที่กล่องมึงไม่ได้เป็นกล่องโง่ๆที่กูเอากระเจลตีแล้วมันบุบเหรอเชี่ยมันเฮ้ยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ไม่เรสก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันงงมากว่าทำไมมึงยังต้องทำให้มันปวดหัวแบบนี้แล้วโอ้โหต้องมานั่งเรียนรู้ถึงขนาดพี่สรยุทธ์ต้องมาขึ้นข่าวนี่นะบัตรดีแบบนี้นะระวังบอกพ่อเฒ่าแม่แก่ที่บ้านนะไอ้เชี่ยตาปั๊มมันเดียวจบมันไม่ได้เป็นเทคโนโลยีเลยเพื่อนนะอันนี้อีกอันหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งที่ผมต้องพูดก็คือประเด็นการวิเคราะห์คะแนนการเลือกตั้งที่ผ่านมาคือมีคนวิเคราะห์เยอะแยะมากมายถึงผลกระทบแล้วก็เทรนด์กระแสของที่ฝ่ายนู้นฝ่ายนี้กำลังขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยฝ่ายส้มทำผิดพลาดไม่ดีตรงไหนฝ่ายน้ำเงินมีจุดแข็งอะไรยังไงถึงแบบว่าเปิดมายังไม่ทันนับคะแนนพี่บงถ้าเกิดว่าใครดูตอนนับคะแนนคะแนนน้ำเงินแม่งพุ่งตั้งแต่ตอนแรกเลยใช่ผมดูตั้งแต่แม่งนับประมาณ 2% 1%อ่ะ
น้ำเงินแม่งพุ่งมาแบบ198ที่นั่ง ซึ่งมันผิดปกติมากพี่บวงถ้าเกิดว่ามันเป็นการเลือกตั้งแบบปกติที่ผ่านมาเนี่ยมึงก็จะเห็นมันค่อยๆไต่ไล่กันมามันบี้กันมาแล้วก็ค่อยๆเริ่มฉีกแต่ว่านี่คือมึงเห็นปุ๊บมึงพุ่งเลย แล้วสิ่งที่มึงเห็นในโซเชียลมีเดียก็คือเช็ดแม่เซเนเรโอการวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นของการหาเสียงของพรรคการเมืองเนี่ยมาเต็มไปหมด แต่สำหรับกูอ่ะกูแค่มองว่าถ้ามันยังเป็นไอ้เหี้ยกล่องโง่ๆนี่กับไอ้ระบบที่มีบัตรเกินบ้างคะแนนหายบ้าง กระดาษที่นับคะแนนซ้อนๆกันบ้างไม่ให้ถ่ายกล้องวิดีโอบ้างอะคำถามก็คือมึงจะไปวิเคราะห์คะแนนทำเหี้ยอะไร เพราะว่ามันเชื่อถือเชี่ยอะไรไม่ได้เว้ยมันเหมือนกับว่า มึงจะเป็นนักวิเคราะห์บอลแล้วเนี่ยแมตช์เนี่ยทีม A ทีม B ต่อเตะกันไปแล้วมึงเห็นอยู่ว่าไม่มีใครเตะเข้าประตู แล้วมึงมองไปที่คะแนนกระดานมึงเห็น 90มึงบอกนี่ไงโอ้โหมึงบอกให้นะทีม B ที่ได้คะแนน0นะฟอร์มกันฝึกซ้อมเขานี่ตกมากนะมีการเปลี่ยนโค้ชในขณะที่ทีมที่ได้9คะแนนเนี่ยเขาได้ทำการโอ้โหได้โค้ชที่ดีมาคือมึงจะวิเคราะห์ทำเหี้ยอะไรถ้าคะแนนแม่งยังไม่สะท้อนความเป็นจริงอ่ะมึงเข้าใจมุมกูที่กูจะสื่อไหม เข้าใจ วิเคราะห์กันทั้งประเทศไอ้เหี้ยกูคือแบบโบรมึงเอาคะแนนที่มันสะท้อนจริงก่อนแล้วมึงจะได้มาพูดได้ว่า ทีมนี้พรรคนี้เขาทำผิดพลาดจริงไหมเขากระแสตกจริงไหมอันนี้เขาตอบโจทย์ประชาชนจริงไหมแล้วมึงค่อยมาวิเคราะห์กันมึงเอาคะแนนจริงๆมาก่อนไอ้เหี้ยอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกแปลกมากเลยผมไม่รู้ว่าคนอื่นมันรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าแต่ตั้งแต่ว่า พอทุกอย่างมันแปลกไปแล้วว่ากูไม่อยากจะอ่านการวิเคราะห์เชียร์เลยเพราะกูอยากจะมองว่ามึงเลือกตั้งให้มันแฟร์ก่อน ไม่ใช่ว่ามีบัตรหายคะแนนหายก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กันว่าใครทำอะไรยังไงในมุมกูมองแค่นี้พี่ผมมองหรือว่าผมมองคิดตื้นไหมพี่บง คือสำหรับผมเนี่ย อันนี้มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ติดก็คือคะแนนของปีนี้กับปี66ใช่ไหมคนจะบอกว่าปีนี้9ล้านเสียงปี66ส้ม14ล้านเสียงแสดงว่าส้มนี่คะแนนลดแต่ว่าจริงๆไอ้9ล้านเสียงของปีนี้มันเป็นปาร์ตี้ลิสต์ปะถ้ารวมปาร์ตี้ลิสต์กับสสแบ่งเขตมัน17ล้านเสียงปะน่าจะประมาณนั้นผมไม่รู้ว่าไอ้14ล้านเสียงเนี่ยมันเป็น14ล้านเสียงที่รวม2อันมาแล้วหรือมันเป็น14ล้านเสียงของปาร์ตี้ลิสต์อันนี้คือสิ่งที่ผมงงที่แบบเห็นเขาเอา2ตัวเลขนี้มาเทียบกันน่าจะรวมแล้วพี่บงน่าจะรวมแล้ว14ล้านคือรวมแล้วเหรอน่าจะรวมแล้วป่ะผมไม่ชัวร์รวมแล้วแยกเลยเฉพาะรวมไม่ได้เหรอ14ล้านปาร์ตี้ลิสต์อย่างเดียว14ล้านของปาร์ตี้ลิสต์ว่าเฉพาะปาร์ตี้ลิสต์ก็คือเนี่ยมันก็เห็นได้ชัดว่า อันนี้เสียงมันลดแต่มันก็กลับไปที่คำถามพี่บิ๊กแหละว่าไอ้9ล้านเสียงเนี่ยมันเชื่อถือได้แค่ไหนอย่างที่พี่บิ๊กบอกเลยคือมึงเตะบอลกันแล้วบอลแม่งยังไม่เข้าตาข่ายเลยแม้แต่ลูกเดียวแต่ว่ามึงไปดูสกอร์บอร์ดมัน90เนี่ยมันก็ทำให้เกิดคำถามว่ามัน9ล้านเสียงแหละแต่แบบไอ้เหี้ยมึง9ล้านเสียงเนี่ยมันจริงหรือเปล่าวะกูแค่คิดแค่นี้เองพี่บวงกูไม่มีปัญหาอยู่แล้วว่าใครจะทำดีไม่ดี performance ดีไม่ดีเทียบกับคนก่อนในครั้งนั้นครั้งนี้คือมึงเอาตัวเลขจริงๆมาก่อนแล้วค่อยมาวิเคราะห์กันอันนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็ประเด็นถัดไปก็คนส่งมาให้ผมเยอะก็คือไม่รู้ว่าเรียกว่ามันเป็นความบังเอิญที่เกิดขึ้นหรือเปล่าหรือบางคนมองว่าความบังเอิญไม่มีอยู่จริงก็คือเลือกตั้งวันเดียวปปชชี้มูลฟัน44สสพรรคส้มที่เสนอแก้ได้1วันหลังจากการเลือกตั้งนะคือใช่เหรอความบังเอิญไม่มีอยู่จริงเหรอพี่บิ๊กไม่หลายคนเขาก็พูดแล้วแต่ความคิดไงบางคนก็มองว่าไทมิ่งมันเป็นแบบนี้เขาลงมาแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมก็จะไม่มองมันเป็นความบังเอิญไงผมมองมันว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่ที่คือคิดอะไรมันจะพอดีขนาดนั้นวะพี่บวงใช่ปะหรือพี่บวงมองไงความบังเอิญเขาบังเอิญมีจริงไหมน่าจะมีจริงนะผมว่าความบังเอิญมีอยู่จริงแต่ไม่ใช่กรณีนี้ไม่รู้นี่คือเรียงไว้แล้วอันนี้เป็นความรู้สึกผมนะไม่ใช่แฟกต์นะผมไม่ได้อะไรยังไงแต่ว่ามันดูพยายามมากซึ่งคนก็ยังสู้ไม่ถอยอันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะอีกประเด็นหนึ่งที่คนแนะนำมาน่าสนใจก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน
การเลือกตั้งครั้งนี้ ถ้าเราเอาเรื่องของคะแนนเลือกตั้งออกไปนะ คือจะสังเกตเห็นได้ว่า การที่ลุงแม้วเข้าคุกเนี่ยพี่บวง อืม มันอาจจะเป็นผลเสียกับฝ่ายเสรีนิยมอยู่พอสมควรนะ มันเห็นการ อืม ชิฟกัน มันหมายความว่า ลุงแม้วก็เป็นหนึ่งในฝากฝั่งการเมืองที่เขาคุมเรื่องของบ้านใหญ่ได้ดี แล้ว อืม พอตัวเองเข้าไปพยายามชกกันแบบว่าไปชกหลังม่าน หน้าม่านเหมือนจับมือกันแต่หลังม่านไปชกกับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย แล้ว อืม พ่ายแพ้ตัวเองเข้าไปติดในคุก กลายเป็นว่าบ้านใหญ่มันถูกดูดเข้าไปรวมกับพี่สงฆ์อะเฮียสงฆ์อะพี่บุญรู้จักเฮียสงฆ์ไหม เฮียสงคือคนไหน พี่บุญไม่รู้จักเฮียสงฆ์นะเนี่ย อ๋อ เฮียสงฆ์แห่งพักทีมปีศาจอะไม่เคยดูเหรอนักเตะซี่เลียมยี่อะ เคยดู อ้าวใครไม่เคยเกิดไม่ทันนะ เนี่ย ผมว่าอันนี้นะ ผมเอาภาพมาจากเพจเฮ้ยนี่มันตัดต่อชัดๆ V2 เนี่ย มีมเนี่ยเป็นมีมที่ผมชอบที่สุดเลยในมหากรรมการเลือกตั้ง69ไทยเนี่ย ข้างล่างเขาเอาโค้ดเฮียสงมาบอกว่า ทั้งนักกีฬากรรมการผู้จัดตั้งรวมทั้งสปอนเซอร์ และเด็กเก็บบอลเมื่อคนของฉันทั้งนั้นน่ะอย่างพวกแกมจะเอาอะไรมาสู้ฉัน เนี่ย มันก็เป็นความรู้สึกหนึ่งที่ผมเฝ้าจับตาการเมืองไทยอยู่พี่บวง ว่าพรรคส้มก็มีแนวทางการต่อสู้ของเขาแบบหนึ่งพรรคแดงก็มีการต่อสู้ของเขาแบบหนึ่งแล้ว อืม ตลอดไม่ใช่ตลอดเลยช่วงเวลาก่อนหน้านี้ ผมมองว่าเรามีเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยเราอยากจะไปแตะเหมือนกัน แต่ภาพที่เห็นก็คือว่า ตอนแรกพรรคส้มอยากมาทำไอ้แบบว่าเอาหัวชนอย่างนี้ แล้วก็ไปไม่รอด อืม พรรคแดง อืม ก็เลยมาแบบว่ามาเหมือนสปายต่อยหลังม่าน ซึ่ง อืม มันก็ไม่รอด พี่บวกไอ้เหี้ยมันก็ได้ว่ามันก็โดน อืม เหมือนกันอ่ะ แล้วตอนนี้มันก็โดนดูดไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นผมณวันนี้ผมตอบไม่ได้แล้วว่า ความรู้สึกเดิมของผมอะที่คิดว่าทางออกของประเทศ มันจะต้องเป็นแดงจับมือกับส้มอะมันยังคงเป็นภาพนั้นอยู่หรือเปล่า อันนี้ผมตอบไม่ได้ละผมรู้สึกว่า พอมันแพ้สองทางแบบนี้เนี่ย มันอาจจะต้องเทไปทางหนึ่งไหมหรือว่ายังไง อันนี้ผมไม่รู้ว่าพี่บงมีมองประเด็นนี้ยังไงบ้างไหมหรือมันก็ต้องจับกันอยู่ดี ถ้าพยายามจะมองแบบเอากันตามความเป็นจริง เนี่ย ผมว่า อันนี้ก็ต้องยืมคำพูดของ จะเรียกว่าเป็นพี่หรือเป็นคุณลุงแล้ว อืม คุณเนวินชิดชอบ อ่ะลุงเนวินก็ได้ ลุงเนวินบอกว่ามันจบแล้วครับนาย เฮ้ยพี่บวงอย่าเพิ่งพูดเร็วเกินไปน้องก็มีความหวังพี่บวงชอบอย่างนี้จบแล้วเหรอ มันจะหวังยังไงถ้าตอนนี้คือกกตอันนี้เรา based on reality ก็คือเราอยู่กันในความเป็นจริง คือกกตบอกว่าไม่มีเลือกตั้งใหม่ ไม่มีนับใหม่ ผลปัจจุบันมันออกมาแล้ว อืม ก็คือใครได้เป็นใช่ไหม อืม เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆเนี่ยไออีก4 ปีข้างหน้าเนี่ย มันก็ชัดเจนแล้วว่ามันจะเป็นยังไง แล้วเซนิเรโอของการประท้วงของประชาชนที่ลุกคือออกมาประท้วงอย่างสันติ เพื่อทำให้เกิดการเลือกตั้งใหม่เนี่ย มองจากภาพมุมไหนมองจากต่างประเทศมันก็เป็นเรื่องที่สันตินะ ถ้าพลังของประชาชนมันรวมกันพอเนี่ย มันจะผลักดันให้เขาไม่มีทางเลือกได้หรือไม่ มันภาพนี้มันเป็นไปได้ไหม หรือว่า การที่จะไปประท้วงเนี่ย มันก็มีอยู่2 กรณีใช่ไหม 1 คือจุดติดหรือเปล่า เอาจริงๆแค่ว่าจะให้จุดติดผมว่าก็ยากแล้วนะ อืม จำนวนคนมันไม่เหมือนช่วงแบบช่วงเหลืองแดงเอาพูดตรง อืม ๆ ผมว่าไม่มีภาพ หรือแม้แต่ไปประท้วงเนี่ย คือเราประท้วงแบบสันติแล้วเราบอกว่าเราอยากจะได้การเลือกตั้งใหม่ อืม เราอาจจะได้รถถังแทน การประท้วงมันเป็นเหตุผลมันเป็นการใช้คำว่าประท้วงมาเป็นความชอบธรรมในการบอกว่าเฮ้ยประเทศไปข้างหน้าไม่ได้ นักการเมืองไม่ใสสะอาด ทหารต้องเข้ามากำกับดูแลทำให้บ้านเมืองมันมีระเบียบ ใช่ไหม
ใช่ มันคือสิ่งหนึ่งที่เขาเอาไว้ใช้ พูดเป็นการเรียกความชอบธรรม ในการที่จะเอารถถังมาขับเล่น ตั้งแต่ปี 2,500 แล้วก็ยังใช้เทคนิคเดิมก็คือเลือกตั้งไม่โปร่งใสประชาชนออกมาเรียกร้องแล้วก็รับประหาร ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่าคือการการชุมนุมแบบสันติอหิงสามันเหมือนมันไม่ใช่สิ่งที่มันจะทำได้ในไทยแล้ว ในยุคนี้ มันจะบรรลุเป้าหมายอย่างที่เราต้องการจริง อืม ๆ สู้ มันมีตรงนี้ล็อกอยู่ สู้ให้เขาเป็นไป 4 ปีแล้วไปลุ้นไปหาวิธีการแก้เกมในการเลือกตั้งครั้งหน้าดูจะเซฟกว่า ใช่ผมรู้สึกว่าก็ถ้าสมมุติว่าเราจะมาสายนี้กับการที่จะต้องอดทนอดกลั้นจริง ๆ แล้วเนี่ย ผมว่ามันก็มี2เวย์ป่ะตอนเนี้ยย้ำอีกครั้งนี้คือพยายามดูในความเป็นจริงนะก็คือมี2ทางก็คือเราก็รอดูกันต่อไปให้เขาบริหารถ้ามันบริหารดีผมว่าทุกคนแม่งก็แฮปปี้ อืม ถ้าประเทศเอาง่ายๆ แบบคิดกันแบบว่าแบบมัวซัวตัวเหล่งเลยนะ คืออีก4 ปีข้างหน้าอยู่ๆประเทศไทยแม่งแซงสิงคโปร์อ่ะพี่บิ๊กว่าแม่งจะมีใครมานั่งเย้ยวๆพักส้มบ่วะ ก็ไม่มีไง ไม่มี ถ้าเกิดว่าไม่มี ถูกปะ เอ้าถ้ามึงทำได้ดีมึงก็แฮปปี้ ถ้ามัน ทุก บ คน ริหารแบบไอ้เชี่ยมึงชนะสิงคโปร์ได้อะ มึงเปลี่ยน ทุกคนแฮปปี้ มึงเปลี่ยนกกตออก อ่ะ มึงเอาทีมมามึงเอาหีบเหล็กมา ซึ่งสำหรับผมเนี่ย ผมถือโพสิชันนี้อยู่แล้วอย่างที่ผมบอก ผมไม่เคยเข้าข้างใคร ผมไม่เคยคิดว่าผมต้องแบบว่าเชียร์ฝ่ายไหน อืม สิ่งที่ผมต้องการก็คือประเทศไปข้างหน้า ทุกคนมีความสุข ใช่ ซึ่งถ้าสมมุติมันออกมาเวนั้นได้อะมันไม่มีอยู่แล้ว ป แต่ ระเด็น ว่าแน่นอน โอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ก็เรียกว่า คือไข่ผมระเบิดตอนนี้อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นเยอะกว่า ใช่ นั่ เพ ง ราะ อยู่ ว่า ไข่ระเบิดดังโพะตรงกางเกง เราก็รู้จัก เพราะฉะนั้นเนี่ย เสียหนูดีเราเห็นฝีไม้ลายมือเข้ามาแล้วไง อีกซีนาริโอหนึ่งมันก็คือการที่เราก็อดทนไง ก็ถ้าพี่บิ๊กบอกว่าประชาธิปไตยมันคือการที่ประชาชนมันอดทนอดกลั้นแล้วเราก็เรียนรู้ไปด้วยกันก็คือ ก็เราก็หวังว่าโอเค อีก4 ปีอะสภาพมันจะแย่ลงใช่ไหมแล้วคนไทยมันจะเรียน อืม แล้วการเลือกตั้งมันก็จะดีขึ้น อืม แต่ว่าถ้าเขามีเวลา4 ปี โอกาสที่การเลือกตั้งมันจะไม่เอาดีขึ้นเนี่ยโอกาสที่การเลือกตั้งมันจะแย่เท่าปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังแทบไม่มีนะ ผมว่าอีก4 ปีข้างหน้ามันอาจจะหนักกว่าเดิม การเลือกตั้งมันอาจจะแบบว่า มันยังมีออปชันของการชุมนุมยังไงให้ไม่เกิดรัฐประหาร ซึ่ง มันทำยังไง ยากมาก ซึ่งมันยากมาก เพราะว่าเรานึกภาพย้อนกลับไปตอนที่มีทุกชุมนุม มันมีแก๊งป่วน แล้ว ใช่ มันมีแก๊งป่วน มันมี ที่จะยั่ว มือมืดอยู่ ยุ แล้ว มันมีมือมืด เพราะฉะนั้นโอ้โห ถ้า ชาย เกิด ชุดดำอะ ถ้าเราจะเอาทางนี้ได้เนี่ย มันต้องคิดหลายจบหลายหลุมมาก ว่ามันจะต้องขอความร่วมมือกับกี่หน่วยงาน แล้วต้องเตรียมพร้อมยังไงไม่เป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ว่าผมก็ไม่ได้บอกว่ามันทำไม่ได้นะ เพราะว่าหลาย ๆ การเปลี่ยนแปลง มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงกับทางนี้พี่บวงเพราะว่า มึงเข้าไปเล่นกับเฮียสงก็90นะ ก็เด็กเก็บบอลก็เด็กของมันน่ะบางทีมันก็วนลูปนะพี่บวงไอ้เหี้ยมึงเข้าใจไหมมึงเข้าใจเฮียสงไหมมึงเข้าใจเฮียสง มึงรู้จักเฮียสงกูเปิดเฮียสงให้มึงดูอีกรอบแม่กูปิดไปแล้วใช่ไหม นึกถึงฉากที่แบบว่าไอ้เชี่ยอีกทีมแม่งมายืนเรียงกันน่ะแล้วก็มีโกอยู่คนเดียวแล้วมันก็เตะใส่โก นั่นแหละคนไทยนั่นคือคนไทยใช่ไหมพี่บวงเชื่อ เออ หลบแบบดิจิตอล เรื่องสุดท้ายที่ผมจะคุยเรื่องประเด็นการเมืองคือ เรื่องที่คนทางบ้านฝากมา คือเรื่องนี้ มุมที่คนไม่เห็น ไม่ว่าเราจะคิดว่าเรามีวิจารณญาณขนาดไหน แต่บางทีการที่เราเทคเนี่ยอย่างเมื่อกี้นี้ต้นไลฟ์ผมยัง คือผมเพิ่งขึ้นมาเลยมันมีคนส่งมารวดเร็วมาก ผมก็ยังไม่ได้รีเช็คว่าข่าวมันจริงหรือปลอมแล้วบางทีเราก็ไม่สามารถตรวจสอบได้โดยชัดเจน แต่อีกอันหนึ่งที่คนเขาฝากมาคือ ในเรื่องของเจ้าหน้าที่หน่วยเลือกตั้ง ที่ตอนนี้กำลังเป็นเป้าเหมือนโกที่โดนประชาชนเตะอัดไปคือมีคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ทักมาคุยกับผมหลังใหม่ตรงๆพี่บวงเขาเป็นแฟนพี่บวงแล้วเขาบอกว่าเขาเปิดเผยตัวตนไม่ได้ มันมีหน่วยที่มันโดนเทรนมาให้เล่นแบบตุกติกแบบที่เราเห็นกันอย่างเงี้ยจริงๆแต่มันมีบางหน่วยที่มันถูกเทรนมาโดยที่เขาอะไม่รู้ว่าข้อมูลที่เขาได้รับมา มันเป็นการทำแบบผิดวิธีมันเป็นใช่หมายความว่าเจ้าหน้าที่หน่วยอะเขาไม่รู้ไอ้เรื่องของการว่าบัตรดีบัตรเสียแล้วต้องมีการไอ้เจาะบัตรอะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าข้อมูลที่ไปคุยกันหลังไมค์แล้วเนี่ยพบว่าการสื่อสารไปแต่ละหน่วยในต่างจังหวัดเนี่ย
ข้อมูลมันไปไม่เหมือนกันพี่บวง แล้ว ผม เจ้าห ว่า น้า แล้วน่าจะเป็นเรื่องที่ผมเห็นเมื่อวานในคลิป เอาเหรอ มันจะมีหลายเรื่อง เรื่องแรกก็คือ ไอ้ที่แบบว่าในหน่วยเขตเลือกตั้งเนี่ยมันต้องแปะชื่อผู้สมัครใช่ปะ แต่ว่าบางหน่วยมันไม่ได้แปะ แบบว่าสมมติมีผู้สมัคร10 คนมันต้องเอากระดาษ10 ใบมาเรียงกันเลย เพื่อแบบว่าประชาชนแม่งเดินเข้ามาแม่งเห็นเลยใครหน้าตาเป็นไงเลขอะไรชื่ออะไรอยู่พรรคไหน บางหน่วยเนี่ยมันจะเอามาซ้อนๆกัน ให้คนต้องมานั่งเปิดดู เนี่ยแล้วมันก็เป็นประเด็นว่าแบบเฮ้ยเชี่ยเขตนี้มันเรียงกันสวยงามอีกเขตทำไมมึงเอามาซ้อนๆแบบนี้ อันนี้คือการตุกติกอย่างแรกใช่ไหมแล้วก็อย่างที่สองคือเรื่องการเทรนว่าดูบัตรดีบัตรเสียยังไง ใช่ คือ เรื่องนี้แหละ คน ที่เขาบอก ขาน ผม แม่งขานบัตรเสีย แต่ว่าไอ้ป้ายข้างๆแม่งคือเขียนอยู่ว่าบัตรแบบเนี้ยคือดี ที่เป็นคลิปที่เป็นไวรัลอ่ะ อันนั้นคืออันนี้หลายๆคนเห็นคือมันเป็นส่วนของพฤติกรรมของตัวเจ้าหน้าที่ แต่ไอ้ที่ผมคุยเนี่ยมันเป็นในเรื่องของมาตรการที่เขา1 2 3 4ที่เขาฟังมาว่าเขาต้องทำยังไงบ้างอ่ะบางที่ได้รับข้อมูลว่าต้องเจาะทั้ง2 บัตรนะถ้าเป็นบัตรที่ประชาชนลงคะแนนแล้ว บางที่บอกว่าเจาะเฉพาะบัตรเสียบางเดียว แล้วกลายเป็นว่า อ๋อ เจ้าหน้าที่เนี่ยมันก็มีการ เออ ประชุมกันเองต่างหน่วยว่า เอ้าของมึงอ่ะมึงได้รับบรีฟมาว่าแบบไหน ของบรีฟกูแบบนี้ แล้วมันมีปัญหาเรื่องนี้ก็คือว่าหลายคนคิดว่า ทุกเจ้าหน้าที่ที่มีลักษณะอาการตุกติกเนี่ย อาจจะโดนซื้อไปแล้วหรือเปล่า แต่ที่เขามาอธิบายบอกก็คือว่า มันอาจจะ บาง มี คนไม่โดน มันอาจจะมีไอ้ที่ตุกติกไอ้ที่แปลกๆเนี่ยเขาไม่รู้ แต่ในมุมของเขาอ่ะเขาโดนบรีฟมาผิดจริง ๆ แล้วเขาก็พร้อมที่จะช่วยให้ข้อมูลในมุมของคนที่ทำงานหน้าที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นในมุมของประชาชนเนี่ย อย่างที่บอกมันก็ต้องดูไปเป็นเคส by เคสไป ถ้าเราเหมาไปหมดเลยเนี่ย เราอาจจะทำร้ายน้ำใจจิตใจของคนที่เขาอาจจะพยายามช่วยพวกเราที่อยู่ข้างในนั้น อะไรประมาณนี้ที่เขาสื่อสารกันมาว่าข้าราชการที่ดีๆ ก็มีแต่อาจจะน้อยหน่อย เจ้าหน้าที่ที่ทำเนี่ยอาจจะมีอาจจะน้อยหน่อย ซึ่งก็อยากให้ทุกคนมองว่ามันมีหลากหลายเหตุการณ์หลากหลายซีนาริโอมาก ไม่รู้ว่ามันมีเคสไหนบ้าง แต่ว่าเขาขอมาว่าอย่าให้เราเหมารวมอะไรประมาณนี้ อันนี้ประเด็นหนึ่งซึ่งก็ผมก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันมีการโกงหรือเปล่า แค่ว่ามันอดคิดไม่ได้จริงๆว่ามันเป็นการเลือกตั้งที่ดูแปลกสัสๆครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วก็ไอเรื่องไฟดับกับพัดลมติดนี่มันมีพี่บวงมีเห็นคลิปนี้มันมีประเด็นอะไรไหมมัน เห็น มันแปลกไหม ที่แบบว่าไฟดับแล้วก็แม่งก็นับคะแนนแล้วพัดลมข้างหลังแม่งก็ยังหมุนอยู่แม่งก็ยังส่ายอยู่ แต่ว่าคืออันเนี้ยผมต้องพูดตามตรงนะ ผมไม่มีความรู้เรื่องไฟไงแต่ว่าผมอ่ะบ้านผมแปลกอย่างหนึ่งถ้าไฟดับนะแอร์ติด มันแยก คือ สายเดินกัน ดูเนี่ยแม่งดับไปเลยแอร์ติด ผมก็เลยคิดว่าไอ้เหี้ยมันมีความเป็นไปได้ไหมว่ามันดับจริง อันนี้เราไม่รู้ แต่ว่าต่อให้ว่ามันดับจริง ไฟดับพัดลมติด มึงก็ต้องหยุดนับเปล่าวะ ถูกเพื่อความโปร่งใสมึงนับต่อไปไม่ได้ ใช่ มึงต้องไปซ่อมไฟก่อน คือกูเอาให้เลยไม่ต้องมานั่งเถียงกันเรื่องไฟดับไม่ดับ มึงดับไปเลย มึงก็หยุดนับดิวะไอ้เหี้ยคนยืนถ่ายคลิปหาอยู่งั้นน่ะ มึงก็นับต่อคือมันหน้าด้านเกินไป น่าสมเพชมาก กับข่าวที่มึงได้ยินว่า มีเจ้าหน้าที่แบกกล่องกระดาษโง่ๆวิ่งหนีประชาชนเพื่อไม่อยากให้ประชาชนเนี่ยวิ่งตามได้มึงนึกภาพเจ้าหน้าที่ ถือกล่องที่ประชาชนลงคะแนนวิ่งหนีประชาชนมีเหี้ยอะไรน่าสมเพชวันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมานั่งดูหนังไข่ผมยังสวยกว่าผมบอกเลย เนี่ยคือมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเยอะ แล้วมันก็แบบเฮ้ยเราทำไงได้บ้างให้มันไม่เกิดขึ้นวะแม่งไม่ได้เลยทำไม่ได้ กูอยากเรียกพี่พจน์อานนท์มาคุยจริงๆเลยแม่งเฮ้ยความคิดคือผมว่าวิธีการง่ายๆเลยคือมันก็ต้องมีกฎหมายแล้วมันก็ต้องมีการบังคับใช้กฎหมาย ทุกอย่างสังคมเราแม่งก็ต้องอยู่ด้วยกฎหมายมันเหมือนแบบยุคก่อนไม่มีกฎหมายก็คือแม่งฆ่ากันตายใช่ป่ะแล้วเราก็มานั่งคุยกันนี่แหละเฮ้ยเชี่ยคนเรามันฆ่ากันตายกันได้ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอวะ เราจะแก้ไขยังไงวะก็แบบก็มีกฎหมายไหมถ้าฆ่ากันตายโดนลงโทษมันต้องแบบนั้นถ้าอยู่ในสังคมใช่ไงมันมีอยู่แค่ทางเดียวเพราะคือมึงเห็นแบบว่า
ไอ้เชี่ยไฟดับแม่งก็ยังนับอยู่ มึงเอาปืนมายิงแม่งมันก็ไม่ได้ ใช่ มึงคุยกับแม่งก็ไม่สนแม่งก็นับ แม่งห มึ น้าง ก็นั ด้า บ น มึง ที่ ก็พูดไปมันก็ หาย นับ ไอ้เชี่ย คือ เอ้ย เพราะฉะนั้นมันมีอยู่แค่ทางเดียวไงก็คือ มันต้องมีกฎหมาย อืม ใช่ปะแล้วก็แม่งไม่มี หรือต่อให้มีคนแม่งก็ไม่ได้โดนเอาผิด ก็ผมว่าประเด็นที่ผมสนใจมันน่าจะมีประมาณนี้ เราไม่ได้มานั่งไล่จับผิดทุกๆเคส แต่เราพยายามจะมองในมุมอื่นๆ มองในมุมของประชาชนที่มองปรากฏการณ์นี้เข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ย้ำเตือนในจุดที่เราพอจะแชร์ได้ที่คนทางบ้านส่งมา ผมไม่ได้ต้องนั่งคุยกับคนจำนวนมากมายที่ส่งข้อมูลมาจากทุกทิศทั่วไทยนะ ก็ได้ประมาณนี้อาจจะไม่ได้ทุกเรื่องก็ขออภัยถ้าตกหล่นอะไรยังไง เพราะว่าอาทิตย์นี้เล่นเกมเยอะนะ ก็อาจจะไม่ได้จดมาทุกอันแต่ว่า เนี่ยมี อ่า มีคนบอกว่าผอเลือกตั้งเขต 1ชลบุรีแจ้งความเอาผิด2บุคคล บุกรุกขัดขวางนำใบรวมคะแนนดิบ ออกจากสถานที่รวมคะแนนจากสรยุทธสุทัศนจินดา คือยังไงนะพี่ผม กลายเป็นว่าคนที่แบบว่าเข้าไปแบบ เฮ้ยมึงทำอะไรตุกติกเปล่าไอ้เชี่ยโดนฟ้อง มันเป็นภาพที่น่าหดหู่และสมเพชนะพี่บวงว่าแบบ อืม เราอยากจะช่วยอ่ะ เราต้องทำยังไงวะ หรือเราจะมองว่า เนี่ มัน ย เป็นเรื่อง มันคือ ตกกะปิแล้วก็ปล่อยไปแล้วก็ชิวๆอะไรเงี้ยมันสมเพชตัวเองไอ้เหี้ย มันคือการฟ้องปิดปากอ่ะมันทำให้คนอื่นกลัวเห็นแล้วก็กลัวแล้วก็ไม่อยากจะออกไปแบบว่าคัดค้านไม่อยากจะอะไรอีก แล้วก็เป็นลูปแบบเนี้ย พี่น้องทุกคนที่ชมบิ๊กบวงอยู่ผมไม่รู้ว่ามันมีสัดส่วนอะไรยังไงอ่ะไม่ว่าคุณจะเชื่อมั่นว่าวิธีการที่จะพาประเทศเรามันควรจะไปแบบพรรคแดง แบบพรรคน้ำเงิน แบบพรรคเขียว แบบพรรคส้ม แบบพี่เต้หรือ เป็นพี่ธรรมนัสเนี่ยอ่ะคือเราหาคอมมอนกราวตรงกลางที่จะเริ่มเซตให้มันมีระบบที่อย่างน้อยมันแฟร์นับคะแนนกันแฟร์เรื่องนี้เราคุยกันไม่ได้เหรอวะเพื่อน อืม ผมคงจะฝากอะไรได้ไม่มากไปกว่านี้แล้วว่าก็อยากให้ทุกคนมีส่วนกลางที่ดี ไม่ต้องมานั่งพึ่งบ้านใหญ่ ทุกจังหวัดมีรัฐเจ้าหน้าที่ตรงกลางที่ทุกคนได้มีสิทธิ์เลือก แล้วทุกคนก็มีเงินภาษีบำรุงเลี้ยงดู แล้วเขาก็ตอบแทนทุกคนได้ดีกว่าคุณจะต้องมานั่งร้องขอเขาทีละ300-500ช่วยกูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมอยากเห็นภาพนั้น แล้วทุกๆคนก็จะได้รับประโยชน์พร้อมๆกัน เพราะว่าทุกคนแฮปปี้มีความสุขมีความปลอดภัย มีเศรษฐกิจที่ดีค้าขายอะไรก็เจริญรุ่งเรืองบิ๊กบวงคนมาดูบิ๊กบวงก็มีตังค์มาช่วยดู อืม อะไรอย่างเงี้ยมันก็แฮปปี้กันหมดอ่ะเนี่ยนี่คืออุดมการณ์ผมว่ามันมีแค่นี้ไอ้เหี้ยแต่ก่อนจะไปตรงนั้นได้อะมันต้องเริ่มจากความแฟร์ก่อนเพราะฉะนั้น ผมไม่ได้ต้องการจะมาโน้มน้าวใครให้เปลี่ยนไปอะไรยังไง แต่เราหาคอมมอนกราวตรงกลางคุยกันไม่ได้เหรอสังคมนี้อืม อืม เนี่ยนี่คือประเด็นสุดท้ายพี่บุ๋มจบละคอแตก แล้วก็ถ้าจะต่อจากประเด็นนี้มันก็คงเป็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญละมั้ง อ่า พี่บิ๊กคิดว่ายังไง คือผมไม่นั่งดูมาว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้าง ซึ่งแบบเบสิกเลยก็คือขั้นตอนแรกเราก็ต้องทำประชามติที่เราทำไปแล้วใช่ไหม อืม แล้วถ้าสมมุติว่าประชามติมันผ่าน อันนี้คือสมมุตินะ อืม เพราะว่าดูทรงแล้วก็อาจจะโดนปัดตกได้ อืม ถ้าประชามติมันผ่านเนี่ยมันต้องผ่าน3 วาระใน สภา การประชุมสภาใช่ไหม ใช่ คือวาระแรกก็คือมีการพูดคุยกันว่าโอเคจะแก้ตรงไหนรายละเอียดเป็นไงใช่ปะ อืม แล้วต้องมีสวโหวตเกิน1 ใน 3 ใช่ ก็คือ67 คนขั้น ใช่ ต่ำซึ่ง ใช่ ปัจจุบันผมพูดตามตรง ผมไม่รู้ว่าสวเนี่ยใครคุมใช่ไหม อืม แล้วก็สสนี่ผมไม่ชัวร์ว่ามันมีขั้นต่ำไหมว่าเท่าไหร่ แต่สว67แน่ๆแล้วพอวาระ1ผ่าน วาระ2ก็คือมานั่งเรียงกันว่าโอเคไอ้ที่คุยกันไปตอนแรกเนี่ยว่ามันจะมีอะไรบ้างมันจะแก้ยังไงเนี่ยก็มาเรียงให้มันเป็นระเบียบ อืม แล้วพอเรียงเสร็จปุ๊บก็เข้าวาระ3ซึ่งมันก็คือลูปของวาระ1อีกทีก็คือต้องมาโหวตกัน ก็คือสวเนี่ยก็ต้องโหวตเกิน1 ใน 3 67 คนแล้วก็ อืม สสถ้าผมจะไม่ผิดต้องโหวตเกินครึ่งหนึ่ง อืม ก็คือ251เสียงใช่ไหม ใช่ แล้วก็ผ่าน ซึ่งคือถ้ามานั่งมองกันในมุมนั้นเนี่ย ต่อให้ประชามติแม่งจะเห็นด้วย100%เลยว่าจะมีการแก้
มันก็ไปจบอยู่ที่สสสวแล้ว ใช่ เพราะว่าถ้าสสพรรคน้ำเงินกับพรรคพวกเนี่ย รวมกันได้เกิน250ไม่ต้องไปสวหรอกเอาแค่สสก็ไม่มีทางผ่านแล้วป่ะ ใช่ สรุปก็คือจริงๆแล้วมันคือพรรครัฐบาลนั่นแหละ ใช่ รวมกันน่ะจัดตั้งรัฐบาลมันก็คุยกันน่ะ ใช่ ก็ดูจะไม่มีทางแก้ไข ตรงนี้ ก็สิ่งที่หลายๆคนพยายามจะผลักดันก็คือ เราก็ต้องทำให้มันถูกต้องที่สุด แล้วก็ถ้ามันไปติดอะไรที่มันไม่ใช่อำนาจของประชาชน เราก็ต้องประจันหน้า ไม่ใช่หมายถึงว่าให้บวกให้ตีกันนะ แต่ว่าประชาชนก็ต้องส่งเสียงกดดันว่าอำนาจที่อยู่นอกเหนือที่ไม่ถูกต้องเนี่ย คุณจะมาขวางมติของประชาชนที่จะทำให้เรามีรัฐธรรมนูญที่เหมาะสมที่แฟร์กับทุกฝ่ายไม่ได้ ผมก็ได้ยินว่ามันมีอยู่ทางออกเดียวที่ทางพรรคส้มเขานำเสนอไป แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ย อันนี้ผมเพิ่งนึกขึ้นมาได้สุดท้ายเลยพี่บวง อุดมการณ์ทุกคนมีในมุมตัวเอง แต่ณเวลานี้ซึ่งน่าจะเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อของการตัดสินแล้วว่าใครที่จะได้อำนาจไปอย่างแท้จริงเนี่ยสำหรับผมมันไม่มีทางเลือกอื่น นอกเสียจากว่าคนที่สนใจในการเมืองต้องจับมือกันให้ได้มากที่สุด สีส้ม สีแดง สีฟ้า ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่โอเคกับอะไรที่มันไม่แฟร์นี่คือช่วงเวลาโอกาสสุดท้าย ที่เราจะหยุดแซะหยุดล้อแล้วหยุดด่ากันสักพักหนึ่งแล้วทำให้เรื่องที่มันเป็นกราวเป็นพื้นฐานเนี่ยมันสำลิดผลก่อน แล้วมึงค่อยมาด่ากันต่อ เมื่อทุกอย่างมันแฟร์แล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามึงคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ส้มแดงฟ้าและอื่นๆมึงยังใส่กันอยู่เละเทะผมบอกคำเดียวเลยว่ากูอยู่ไต้หวันแล้วพี่บวงกูชิวแล้ว กูบอกได้แค่นี้ไอ้เกียบอกได้แค่นี้ผมเตือนได้แค่นี้ พี่น้องฟังไว้กูเบื่อมากเลย5 วันเนี่ยที่กูต้องมานั่งสกรีนโพสต์มึงอะที่มึงด่ามึงแซะกันอยู่ในกรุ๊ปอะจากปกติวันละประมาณ10-20 โพสต์อะ5 วันที่ผ่านมาแม่งเกือบจะ100 วันไม่ทำเหี้ยอะไรนั่งดูมึงทะเลาะนั่งดูมึงแซะนั่งดูมึงแซวกันน่ะสนุกสนานไอ้7 เม็ดพี่น้องอุดมการณ์ของคุณแบบไหนผมเคารพหมดแต่ยุทธศาสตร์ตอนนี้ต้องมีมึงเอายุทธศาสตร์เข้ามาในใจมึงนิดนึงว่ามึงตีกันมาแบบนี้เรื่อยๆไม่ได้ไม่เวิร์กไอ้เหี้ยผมใช้อารมณ์มากไปไหมเนี่ยไม่เยี่ยวกันเนี่ย ไม่นะอันนี้ถือว่าไม่เยอะนะ ไม่เยอะนะผมฉี่จะลาดแล้วพี่บงจะฉี่อะไรพี่บงจะนั่งเกากระเจียวไป นั่งอยู่ตรงนี้ก่อน ประเทศไทยตอนนี้ไม่ต่างจากเขมรสิ่งที่เราเจริญกว่าเป็นเพียงความรุ่งเรืองจากในอดีตที่มันจะค่อยๆล้าหลังลงไป และโดยประเทศอื่นแซงไปโดยที่คนในประเทศยังหลงระเริงว่าตนเองนั้นเจริญกว่าเพื่อนบ้าน ใช่คือมันก็เป็นแบบนี้แหละ คนในประเทศมันพอมันหมดหวังเนี่ย คนฉลาดมันก็ต้องไปหาความหวังไปหาความก้าวหน้าที่อื่นนะในเมื่อประเทศมันโอเคกับการคอร์รัปชันใช่ไหมคนที่มันอยากจะอยู่ได้ด้วยความซื่อตรงเนี่ย มันก็อยู่ในประเทศไม่ได้ มันเป็นคนฉลาดเนี่ย มันโตในนี้ไม่ได้ มันก็ต้องไปที่อื่น มันโดนบีบบังคับอะนะก็เป็นแบบนั้นมันมีอีกเรื่องหนึ่งพี่บิ๊กที่ปัจจุบันเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็น I.O. หรือมันเป็นอะไรยังไงที่คนมันเริ่มมีกระแสว่าโกงก็ดีกว่าสิ้นชาติให้คนโกงเข้ามาโกงก็ดีกว่าสิ้นชาติก็คือแบบเขาคิดว่าแบบมันอันนี้มันคนละเรื่องกันอันนี้เนี่ย
ผมเรียกว่ากระแสนี้ผมแทบจะไม่ให้ค่าเลยนะพี่บวงพูดตรง ผมว่ามันเป็นเฮียอะไรที่ดูโง่เง่าเต่าตุ่นมากเลย ผมไม่ได้ด่าคนนะ ผมด่าไอเดีย คือ อืม มันยังต้องมานั่งถกกันในเรื่องของประเด็นนี้ คือผมมองกลายเป็นว่ามันเป็นการส่งเสียงของ ถ้าให้เปรียบเทียบคือคนที่เป็นแบบว่ามึงคลั่งศาสนาแบบสุดโต่งอะแบบว่า อืม my God is everything bro มันเป็นประมาณนั้นแล้วพี่บวง Jesus take the wheel Jesus take คื the อขั wheel บรถ แล้ว ก็คือปล่อยมือแล้วก็แล้วแต่เลยว่าประสงค์ของพระเจ้าจะเป็นยังไง คือผมคิด ตายก็ดีกว่าตกนรก คนรอบตัวผมที่ยังเป็นกลุ่มคนซัพพอร์ตแนวทางประเทศแบบอนุรักษ์นิยมเนี่ยเขายังไม่มองแบบนี้เลยไอ้เหี้ยที่กูไปคุยอ่ะคือคุณเห็นผมแบบนี้ ผมบอกแล้ว มันไม่ใช่ว่าชีวิตผมตัดคนที่มีศาสนาออกไปคนที่มีความเชื่อหรือคนที่มองต่างการเมืองไม่นะเว้ยผมยังมีคนพูดคุยที่มองไม่เหมือนกันอยู่ พอสมควรเขาก็ไม่ได้มองว่าไอ้ที่ไอเดียนี้มันเวิร์คคือมันเป็นกูว่ามันน่าจะเป็นเชี่ยอะไรเป็นอาจจะเป็นคำสั่งของ I.O. ของสักทีมหนึ่งที่แบบว่า เราชูเรื่องนี้เลย เรากะกินเสียงแบบเอาพวกที่สมองเม็ดถั่วมารวมตัวกันอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าต้องการกำลังหรือว่ากระแสมันแรงขนาดนั้นพี่บุ๋มผมไม่เห็นว่ามันมีค่าอะไร คือ เท่าไห ผ ร่ มเห็นว่ามันมีโพสต์แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าคนมันเห็นด้วยแค่ไหนอะมันเป็นโพสต์ในอินเทอร์เน็ตนึกออกใช่ไหม เออ เยอะไหมอ่ะ ผมก็เลยไม่รู้ มันเยอะหรือว่ามันเป็นอะไรที่คือมันโกงดีกว่าสิ้นชาติ ก็คือเป็นการใช้เทคนิคแนวเดียวกับพอพการด้าสมัยสงครามโลกแล้ว ก็คือ อืม ทุกคนที่ไม่ได้คิดแบบกูอ่ะมึงเป็นพวกขายชาติ มึงต้องการทำลายชาติ มึงต้องการหาจังหวะในการมามีแค่กูเท่านั้นที่รักชาติ ไอ้พวกยิงมันทิ้งซะมึงต้องเป็นแบบตาสีฟ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้คนเยอร ผม มัน บอลอารยัน มึงต้องเป็นชาวอารยันแบบกูก็สไตล์คล้ายๆแบบจันเจตลำดาบอะ ฟิลเดียวกันไอ้เหี้ยทรงเดียวกันอะ สู้แค่ตายทั้งประเทศ มันเวิร์กเหรอมันก็ดูอาจารย์เจตมีเก้าอี้วะล่ะมันสำนักข่าวไปทำเยอะ มีคนกดไลค์เยอะ แต่ว่าผลลัพธ์มันออกมา แต่ว่าพูดไม่ได้นะ เพราะว่าคะแนนจริงป่ะไม่รู้อาจารย์เจตอาจจะโดนขโมยคะแนนไปก็ได้เฮียเราก็ไม่รู้ว่าวิเคราะห์ ไอ้ เหี้ย ที่พูดเรื่องคะแนนเนี่ย มันมีไอ้เรื่องหนึ่งไม่รู้พี่วิกเห็นเปล่าที่มันมีคนหนึ่งเขาตั้งพรรคขึ้นมาพรรคหนึ่งเป็นพรรคเล็ก คุณ ๆ แล้ว ป้า เขาก็ลงสมัครเป็นคุณป้าท่านหนึ่ง กูก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะแต่คุณป้าบอกว่าคุณป้าก็ลงสมัครที่เขตที่ตัวเองอยู่ แล้วตอนไปเลือกตั้งคุณป้าก็กาตัวเอง นับออกมาคะแนนเป็นศูนย์ บัตรเสียเหรอป้าบัตรเสีย คือต่อให้ไม่มีใครรู้จักอะอย่างน้อยๆคุณป้าก็ต้องได้1คะแนน ถ้านับถูกต้อง ซึ่ คุ ง ณป้าก็ได้คะแนนหนึ่ง ใช่ มันมีความเป็นไปได้ว่าคุณป้ากาผิดเลขหรือเปล่า หรือคุณป้าทำบัตรเสียไหม แต่ว่า คือคุณป้าก็น่าจะมีความมั่นใจในระดับหนึ่งป่ะถึงได้กล้าออกมาพูด เอาถ้าเกิดว่ามึงกล้ามาพูดก็คือมึงพร้อมที่จะไปชนกับหน่วยเลือกตั้งว่าแบบมึงเอามาดูด้วยว่าไอ้กระดาษของกูมันไปตกอยู่ตรงไหนทำไมคะแนนมันถึงไม่นับ ความผิดปกติเป็นตรงไหนอันเนี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งจุดตุกติกที่ ก็ต้องขอบคุณคุณป้าคือเราไม่รู้ว่าสุดท้ายคุณป้าจะเบลอแล้วแบบว่าลูกก๋วยเตี๋ยวลงไปอะไรอย่างเงี้ยผมไม่รู้แต่ว่า ผมก็อยากจะให้มันพิสูจน์ให้ชัดเจนไงว่าอ้าวแล้ว1คะแนนของคุณป้าเขาที่เขายืนยันว่ากูกาให้ตัวเองมันก็ต้องขึ้นไปอยู่บนบอร์ดเลยว่าไอ้เชี่ยถ้ามึงนับกันถูกต้องมันจะผิดพลาดได้ยังไงใช่ไหมมันตุกติกเยอะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันมีอีกเรื่องราวหนึ่งที่เป็นเรื่องราวคล้ายๆแบบนี้แหละแต่ผมจำรายละเอียดไม่ได้แล้วคือประมาณแบบไอ้เชี่ยคะแนนมันเป็น0คะแนนได้ไงวะกูกานะเว้ยแล้วกูมั่นใจว่าคนทั้งบ้านกูกาคือมันไม่ใช่ว่ามันต้องเป็น1คะแนนมันต้องอย่างน้อยมันต้องแบบหลักแบบ5คะแนน4คะแนน หลักหน่วยต้องขึ้นแล้วถ้ามันกาทั้งบ้านมึงจะบอกว่าไอ้เชี่ยกูตาถั่วกาผิดทั้งบ้านบัตรเสียทั้งบ้านเหรอมันมีอีกเรื่องนึงแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ารายละเอียดเป็นไงแม่งก็เลยงงไงคือสำหรับผมตอนนี้นะ เอาแบบว่า most possible scenario นะมึงอย่าหวังเลยจะเปลี่ยนทีมกกตแล้วจัดตั้งใหม่เอาแค่ว่ามึงเลือกตั้งใหม่อีกรอบนึงนะแค่เนี้ยทุกอย่างก็เปลี่ยนโผแล้วไอ้ที่มึงวิเคราะห์มาทั้งหมดไม่มีประโยชน์เชื่อกูไหมอยากได้น้อยมึงจะใครมันจะไปขนเงินมาอีก1ล็อตอีก1เซตมาจ่าย
แค่นี้ก็ เออ ตัดตัวละครไปเยอะมากแล้ว ผมบอกให้ว่า ใช่ ถ้าเราผลักดันให้มีการเลือกตั้งได้อีกครั้งหนึ่งนะทุกอย่างเปลี่ยน อืม ทุกอย่าง มัน เปลี่ยน ไม่ได้เลย มัน ดูทร ได้ งยังไงก็ไม่มีใคร อืม ทำได้หรอก โอ้โห ผมไม่คิดเลยนะว่า เรื่องการเมืองที่จะซัดมา2 ชั่วโมงได้ขนาดนี้นะ ถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยนะฮะ ผม พี่เต้บอกว่าพี่เต้คะแนนหายเป็นล้านเลยเหรอ อันนั้นน่าจะหลุดไปหน่อย อ้าวก็คือต่อให้ผมจะมองว่าพี่เต้แบบเลอะเลือนในหลาย ๆ policy อะแต่ว่าประเด็นนี้ก็โอเค ผมก็อยากทุกคนก็สนับสนุนให้มีการนับใหม่หรือว่าเลือกตั้งใหม่อะเอาดิไอ้เหี้ยคือ ในฐานะของประชาชนเสียภาษีอ่ะกูยอมจ่ายสัตว์ยอมจ่ายพี่บอกยอมจ่ายมา คือ พี่ เอา บอก จ ไม่ ริงๆอ่ะมันถ้าแบบว่าเลือกตั้งใหม่ประมาณ6,000 ล้านนะก็คนละ100 บาทประมาณ คน100เอาดิเหี้ยไม่เอาอ่ะพี่บวงประหยัด เอาบางคน100มันก็ไม่ยอมไง100บางของบางคนมันคือมันเยอะมากไง ก็ต้องมานั่งโหวตอีกไหมล่ะว่าจะทำ เท่าไหร่มันก็ไม่ได้อีกอ่ะเฮ้ย6,000 ล้านก็ต้องจ่ายโอ้ย มันเละเทะเกินนะ มันโจ่งแจ้งเกิน จะทำให้มันแบบเนียนๆหน่อยก็ไม่ได้ทำแค่ คือเอา มึงจะ ง่ายๆ โกง อะ ให้เนียนทำไม่ได้ไอ้เหี้ย สำหรับกูอ่ะคนที่บอกว่า6,000 ล้าน 7,000 ล้านแม่งแพงอ่ะไอ้เหี้ยพวกที่เขามาซื้อเสียงเขาซื้อเสียงที่เป็นแสนล้านอ่ะ เป็นหมื่นหลายหมื่น เขาซื้อกันเป็นหมื่นเป็นแสนล้านคือเขากะว่าแบบกูแดกมึงแน่นอน4 ปีเนี้ยกูถอนทุนคืนแน่นอน แต่ว่า7,000 ล้านเราทั้งประเทศเราไม่อยากจ่ายมันก็นะ ผมว่าคนทั้งประเทศอยากจ่าย แต่ว่ามันก็เป็นการต่อสู้กันของ2 ฝากฝั่งไอ้ฝั่งนู้นมันก็ต้องพยายามรับพยายามปั่นให้มันมั่วสู้ไปหมดอะนะ ขอบคุณคุณก้องนะฮะคองกองสักวันหนึ่งซ้ายเวเนขวาเนปาล what the fuck ไม่แน่นะ ใครมันจะไปรู้ มึงเล่นเยอะๆ คนมึงก็ทนไม่ไหวไอ้เหี้ยมึงก็มีคนพี่บวงนั่งเล่นคอมเงี้ยแล้วมีคนเอากระเจียวมาตีตรงคอพี่บวงไปอย่างเงี้ยพี่บวงตอนแรกพี่บวงก็บอกเฮ้ยไปอย่ามาเล่น แต่ที่นี้ไม่หยุดยืนเคาะไปเรื่อยอย่างเงี้ยพี่บวงไม่ระเบิดอะสักมันถึงจุดหนึ่งมันก็ต้องระเบิดอะไอ้เหี้ยใครมันจะยอมไม่นั่งเคาะไปเรื่อยวะใช่ปะล่ะมันเป็นเรื่องเข้าใจได้มันไม่ใช่ว่าเราแบบว่าต้องการจะสนับสนุนหรือผลักดันให้คนมันใช้ความรุนแรงแต่ว่าถ้ามึงไม่หยุดเอาควยมาเคาะตรงคอกูตอนกูเล่นคอมอะกูก็ต้องหาไปต่อยไข่มึงทีนึงอะมันเรื่องปกติ ไม่แต่มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเด้ ทำไม เมื่อก่อนคือกูนั่งเล่นคอมแล้วมันจะเอาอะไรมาตบมาตีกูอย่างเงี้ยกูก็ระเบิดกูก็สู้ได้ อันนี้คือยุคปัจจุบันเนี่ยคือกูนั่งเล่นคอมอยู่แล้วมันก็เอาควยมาตีแล้วอีกมือหนึ่งมันก็ถือปืนจ่อหัวกูอยู่กูก็ทำได้แค่แบบเล่นคอมต่อไป ไม่ตีไปเลยเอามึงก็ตี กูเล่นคอมกูอ่ะยุคปัจจุบันมันอยู่กันแบบนี้เดี๋ยวพี่บิ๊ก ก็คือมึงก็เอาควยตีไปเลยกูว่าโอเคมาไอ้สามมึงตีไปดิกูเล่นคอมไปมาใครจะเหนื่อย คือชีวิตมันไม่ต้องการที่อะไรมันขอแค่เอาควยตีคอกูไปเรื่อยมันก็เอาปืนจ่อหัวกูอยู่กูแบบเชี่ยพี่บัวเดี๋ยวเขา นั่ง เดี๋ยวคอมเมนต์ข้างล่างใต้ไลฟ์มาละคุณ2 คนหัวล้อกับเรื่องแบบนี้ได้ไงนี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะพี่บัวเนี่ยแม่งมาอีกมันจะมีคอมเมนต์มานี่มาอีกมันไม่ใช่เรื่องตลกของคุณแต่มันเป็นเรื่องตลกของผมคือแบบว่าเซนต์ออฟฮิวเมอร์คนเรามันก็ไม่เหมือนกันนะโอ้โหจริงๆแล้วผมเตรียมไว้อีก2 หัวข้อนะไอ้ที่ผมจะบอกพี่บงที่จะคุยกันเรื่องนั้นเอาออกไปก่อนนะเพราะว่าเวลาตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะมากมันยังมีอีก1 ประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ในเมืองไทยเราออกมาจากการเมืองสักแป๊บหนึ่งขอบคุณอะไรนะพี่บงอ่านหน่อยขอบคุณคุณเอ็นฮอป6596ด้วยครับสำหรับ100 โดเราต้องเตรียมตัวอีกรอบ4 ปีครับหาทางแทรกซึมไปเป็นกปน.คนในเมืองช่วยกันเก็บตังค์ซื้อญาติตัวเองที่ต่างจังหวัดสู้กับบ้านใหญ่ แล้วก็ต้องหาทุกวิถีทางอ่ะช่วยกันนะสู้ไม่ได้ก็เข้าร่วมอีกข่าวหนึ่งที่คนคุยกันเยอะมากและน่าจะเป็นเรื่องที่คุยกันเยอะที่สุดในโลกตอนนี้ถ้าเราเอาตัวเองออกมาจากประเทศไทยสักแป๊บหนึ่งพักผ่อนแน่นอนอันนี้พี่บวงเดาไม่ยากเทนนี้เจฟฟรีย์เอฟสตีนขอบคุณพี่เต้007นะฮะปองติงนังตังนังนะฮะคืออะไรวะขอนอกเรื่องครับวันที่16 กุมภาพันธ์69หวยรางวัลที่1ออก0596 7เฮ้ยให้6 ตัวตรงๆแบบนี้เลยเหรอ
ได้เหรอ อันนี้คุณไปได้มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยนี่ข้อมูลหลุดเหรอหรือว่าไง 6 ตัวตรงๆเลยเหรอ ใครไป พี่ ซื้อ ซื้อไหม ไม่ซื้อไอ้เหี้ยไม่เชื่อหรอกคุณปองติงนังตังนัง อ้าว100เผื่อถูก3 ล้านเลยนะ โอ้โหกูจะรู้ได้ไงว่าคุณปองติงนังตังนังไม่ได้กดเลขมั่วๆซั่วๆให้กูอะฮะ อาจจะมีวงในหลุดมาจริงก็ได้ใครจะไปรู้ กูก็กดได้ไอ้เหี้ยเลข6 ตัวไม่ยากเท่าไหร่ เออ พี่โบมีพูดเรื่องนี้ไปบ้างไหมเรื่องของเจฟฟรีย์เอฟสตีน มีบ้าง มีประเด็นไหนที่น่าสนใจบ้างผมจำได้ว่าเรื่องเอฟซีเราเคยคุยกันนานมาแล้ว เราเคยตัดช็อตออกมาด้วยตอนที่ เออ เริ่มทำพอดแคสต์ใหม่ๆแต่ตอนนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ มันยั ยัง ง ไม่ ไม่ได้ หนักเท่าไหร่ ยังไม่ได้เปิดเอกสารหรือว่ายังไม่ได้มีข้อมูลรู้คือตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ก่อนการเลือกตั้ง แล้วผู้คนจำนวนมากที่โหวตให้ทรัมป์เนี่ยเป็นหนึ่งในเงื่อนไขขอว่าทรัมป์ยูโอเพนไหมถ้าเกิดว่ายูได้เป็นประธานาธิบดีแล้วทรัมป์ก็บอกเปิดดิกูเข้าไปกูเปิดหมดอะไอ้เหี้ย UFO แล้วกูเปิดหมดซึ่ง เออ ณปัจจุบันนี้ผ่านมาปีกว่าๆเนี่ยก็ DOJ ก็เปิดมา แต่เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยมันไม่ได้เปิดหมดนะพี่บวง แม้สำหรับคนที่ตามข่าวนะคือเอกสารเนี่ยทั้งหมดมันมีประมาณ6 ล้านหน้า เออ แล้วมันเปิดมาแล้วประมาณ3 ล้านกว่า เออ มันเปิดมาเยอะสัตว์ ๆมันเปิดออกมาเยอะสัตว์แต่ว่าที่ยังไม่ได้เปิดก็เยอะสัตว์แล้ว มีชื่อทรัมป์อยู่เป็นหมื่นจุด แต่ยังไม่มีสักจุดที่เอาผิดได้ว่าทรัมป์มีกระบวนการร่วมในการทำความผิดทางเพศหรือถ้าผิดทางกฎหมาย ร่วมกับเอปสตีนซึ่งโอเค คนมันก็ถกเถียงได้แหละว่าอ้าวสรุปว่าทรัมป์มันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าทรัมป์มันก็ไปหาหญิงก็มันได้ หรือว่าก็เปิดในรัฐบาลทรัมป์แล้วคุณปกปิดข้อมูลของส่วนคุณไหมไอ้เรื่องนี้มันตอบไม่ได้ไงเพราะว่าเหมือนข้อมูลมันยังไม่เปิดหมดอ่ะพี่บวง คือมันมีข่าวออกมาซึ่งกูก็ไม่รู้ว่าแม่งแบบข่าวลวงข่าวจริงแค่ไหนที่แบบว่าเมื่อก่อนตอนที่เอฟซียังมีชีวิตอยู่เนี่ย มันเคยมีทะเลาะกับทรัมป์ ผมเคยได้ยินมีว่ามีนิดหน่อย ซึ่งไม่รู้หนึ่งคือไม่รู้ว่าเรื่องจริงไหมสองคือถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยไม่รู้ว่าทะเลาะกันหลังจากที่รู้จักกันมานานไหมหรือว่าแค่เจอหน้ากันแล้วก็ไม่ถูกชะตาแล้วทำก็เลยแบบว่าไม่พอใจแล้วก็ไม่คิดจะสูงสิงกับคนนี้ อันนี้ก็เรื่องหนึ่งซึ่งกูว่าคือในมุมหนึ่งการที่ทำมันกล้าเปิดมันน่าจะรู้บอกว่าตัวมันเองน่าจะไม่โดนอะไรจากเอกสารนี้ไม่งั้นมันจะเปิดทำไม อันนี้คือสิ่งที่น่าคิดนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีชื่อทำอยู่ในเอกสารก็เยอะ แต่มันอาจจะเป็นแบบว่าการพูดถึงที่มันไม่ได้แบบชี้ให้เห็นว่าทำมีส่วนเกี่ยวข้องหรือทำอะไรผิด มันก็แค่มีชื่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่กูได้ยินมากูไม่รู้พี่บิ๊กเห็นเปล่าที่แม่งเป็นไวรัลใน Twitter ใน X ก็คือมันมีคนที่ไปนั่งดูคือเอกสารส่วนหนึ่งมันเป็นแบบพวกอีเมลใช่ไหมที่แม่งมีคนส่งให้เจฟฟี่ส่งให้คนอื่น ใช่แล้วแม่งไปนั่งอ่านอีเมลแล้วแม่งพบว่าในอีเมลมันมีโค้ดลับเว้ยผมเห็นไอ้คำว่าเจอร์กี้พี่บิ๊กเห็นใช่ไหมมีหลายคำเลยมีคำว่าพิซซ่ามีคำว่าฮอทดอกซึ่งคำที่กูว่าพีคสุดคือคำว่าเจอร์กี้เพราะว่าเจอร์กี้เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้คือเขาบอกว่านะกูก็ไม่รู้ว่าแม่งจริงแค่ไหนเขาบอกว่าไอ้คำว่าเจอร์กี้มันคือคำใช้เรียกเป็นโค้ดลับแทนคำว่าเนื้อเด็กไม่ใช่แค่เนื้อคนธรรมดานะเป็นเนื้อเด็กเนื้อมนุษย์ที่แบบอายุน้อยอะไรแบบนี้คือแดกเนื้อมนุษย์แดกเนื้อคนที่แบบเอาเด็กไปบูชายันไปเผาแล้วก็แดกอะไรแบบเนี้ยเชี่ยคือต่อคือเหมือนเขาไปนั่งอ่านดูแล้วเขาก็สังเกตว่าคำเนี้ยในหลายๆอีเมลที่มันมีการส่งกันไปกันมาถ้าอ่านคอนเทกต์เต็มอีเมลคำนี้จะหมายถึงชวนกันไปแดกเนื้อเด็กเว้ยแบบมีเชฟมาแล้วก็มาปรุงให้แล้วมาแดกกันแล้วพี่โบงคิดว่ามันคือที่เห็นมึงว่ามันมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนในตัวมุมมึงที่พูดตามตรงคือแม่งหลุดโลกไปมากจนแบบมานั่งคิดว่าแบบเฮ้ยเชี่ยแม่งจริงเหรอวะแต่อีกมุมหนึ่งก็คือกูไม่รู้ว่ะไอ้เชี่ยแบบพวกลัทธิบ้าๆเนี่ยแม่งแบบมันก็ทำอะไรหลุดโลกก็ใช่ไงที่เรานึกไม่ถึงมันไม่ใช่ว่ามันแบบหาดูไม่ได้ที่โดนจับในญี่ปุ่นก็เยอะแยะแดกเนื้อคนใช่แดกเยี่ยวแดกขี้ยังมีเลยทำไมแดกเนื้อคนแต่แดกไม่ได้วะแล้วก็มันมีอีกอันนึงไม่รู้พี่เห็นป่ะไอ้ที่ร้านพิซซ่า
ที่อยู่กลางเมือง ผม ไม่ เห็น รู้กลางลอสแอนเจลิสหรือเชี่ยอะไรสักอย่างอ่ะ ที่คนแม่งเข้าไปดูใน Instagram แม่งไม่มีพิซซ่าเลย มีอะไร แม่งมีแต่เด็กผู้หญิง เป็นเด็กแบบว่าเด็กผู้หญิงอายุแบบ12-13 โดนมัดอยู่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เป็น แล้ ภาว พ พ ภา อ พถ่ายเลยเหรอหรือยังไงวะ เป็นภาพถ่าย Instagram แม่งแบบเหมือนเปิดเป็นข้างหน้าเป็นร้านพิซซ่า แล้วแม่งทำโซเชียลเลย แบบว่าแปะลงภาพใน Instagram ใน Facebook เลย กูก็งงว่ามันทำกันขนาดนั้นเลยเหรอ คนมาเข้าไปดูอะแล้วแม่งก็แบบอยู่ๆIG ของร้านพิซซ่ามันก็ถูกปิดไปเชี่ยอะไรอย่างเงี้ย คือเรื่องนี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามอะไรมากนะ ผมอยากจะพูดภาพมุมกว้างอีกครั้งหนึ่งแล้วสโคปมาที่ดีเทลกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เป็นแบบว่าสรุปสั้นๆ คือเหตุการณ์ของเจฟฟรีย์ เอปสตีนเนี่ยณปัจจุบันนี้เนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่า มันรุนแรงกว่าพีดิดดี้ไปหลายสเกลมากพีดิดดี้นี่เป็นเหมือนขี้เปียกเลย ไม่มีค่า เป็นแค่แบบว่าเซ็กหมู่ปาร์ตี้มียา แล้วก็อาจจะบังคับขืนใจเล็กน้อยแต่เป็นผู้ใหญ่ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยเรื่องเล็กมาก ส่วนเรื่องของ Epstein เนี่ยมันกลายเป็นว่ามันเป็นเหมือน conspiracy สเกลใหญ่ระดับโลกของผู้มีอิทธิพลและคนยิ่งใหญ่ในโลกใบนี้ที่มีเงินถุงเงินถังมีอำนาจ แล้วมีเอปสตีนเป็นศูนย์กลางที่ตัวเขาเองก็เป็นเหมือนเป็นหนึ่งในมาเฟียในวงการการเงิน แล้วเอปสตีนเนี่ยเป็นคนที่สามารถเข้าถึงคนมีอำนาจได้หมดเลย แล้วไม่ใช่แค่ในอเมริกาแต่เป็นทั้งอังกฤษและต่างประเทศจำนวนมากมาย ไปจนถึงขั้นราชวงศ์ในหลากหลายประเทศในยุโรป คือเขา approach ไปแล้วเอปสตีนเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีมากเขาเข้าไปหาคนพวกนั้นด้วยมิตรไมตรีจิต แล้วก็เข้าไปพูดคุยเข้าไปสนับสนุน ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามเนี่ยไอ้เจ้าพ่อคนเนี้ยมันมีเงินก้อนหนึ่งหรือมันมี power ที่จะสนับสนุนมึงทุกคน แล้วก็ตีสนิท แล้วก็เปิดพื้นที่ให้คนน่ะได้มาปลดปล่อยแฟนตาซีความโลกจิตของมึงที่มึงซุกซ่อนเอาไว้อยู่ในเบื้องลึกที่สุด แต่การกระทำเหล่านั้นของคนที่อย่างที่เราเคยบอกไป คนเราบางทีพี่บวงอาจจะนึกว่าพี่บวงปกติ ผมอาจจะนึกว่าผมเป็นคนปกติ แต่มึงลองมีอำนาจแล้วมึงลองรวยมากๆมึงอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความโลกจิตมึงไปเบอร์ไหนได้ ถ้าอำนาจมึงไปถึงขนาดนั้นสิ่งที่เอปสตีนทำก็คือการเข้าถึงคนที่มีอำนาจสูงๆแบบนี้แหละ แล้วเขาบอกว่าทุกๆมุมของคฤหาสน์หรือเกาะของเอฟซีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในห้องน้ำห้องแต่งตัวสวนหลังบ้านมีกล้องซ่อนอยู่หมด ก็คือเข้าไปตีสนิทให้การช่วยเหลือ แล้วก็เก็บหลักฐานทั้งหมดไว้ แล้วมันเป็นเหมือนคือภาพเนี้ย มันแบล็กเมลอ่ะมันผมได้ยินคนอธิบายมา มันฟังเหมือนหนังไซไฟมันเหมือนกับ conspiracy เลยเว้ยแต่ยิ่งเวลามันผ่านไปมันดูมีน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันดูเป็นภาพที่ไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นความจริงมากขึ้นเรื่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราก็ต้องไม่ลืมที่จะชั่งใจนะว่าหรือเราถูกคนที่มันคุมข้อมูลน่ะพยายามจะปั่นให้เราเชื่อไปทางนี้เพื่อที่จะใช้ข้อมูลในการควบคุมทิศทางทางการเมืองหรือเปล่าคือผมไม่รู้เลยอย่างนักข่าวคนหนึ่งที่อเมริกาเขียนบทความนี้ประมาณว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันเป็นกลุ่มคนอีลิทเบื้องหลังนี่แหละที่กำลังบังคับใช้ทรัมป์อยู่โดยที่กำหนดให้ทรัมป์เนี่ยต่อรองกับซาอุแบบนี้ต่อรองกับรัสเซียแบบนี้เปิดสงครามไม่เปิดสงครามกับอิหร่านแบบนั้นแบบนี้โดยการเอามีข้อมูลพวกนี้เก็บเอาไว้แบล็กเมลคือบางทีเราไม่รู้เลยว่า conspiracy มันกี่ซ้ำกี่ซ้อนมันลึกไปแค่ไหนมันถูกใช้โดยฝั่งไหนแต่เรื่องหนึ่งที่มันดูเหมือนจะชัดเจนคือในกลุ่มคนอีลิทมันมีคลับที่มันทำอะไรที่ดูโรคจิตที่ทรมานเด็กผมเพิ่งมีคนส่งคลิปมาให้ดูผมยังแยกไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่ามันเป็น AI เลยเป็นคลิปจริงหรือเปล่าแต่เป็นคลิปเอฟซีนขังล็อกผู้หญิงน่าจะแบบวัยประมาณแบบ
15 ถึง 20อ่ะอยู่บนพื้นหญ้า อันนี้กูดู อืม คลิปมาแล้วนะพี่บวง แต่กูไม่ยืนยันนะว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เราไม่สามารถ verify ที่ไหนได้เลยว่าไหนจริง มัน เท็จ อ เว้ ยู่ ย ในยุคที่ AI มันพัฒนาไป ด้วย ถึงไหนแล้วด้วยนะ แต่ในคลิปมึงเห็นผู้หญิงเปลือยกาย แล้วก็โดนทรมานเล่นกับจิ๋มมึงเอาอะไรมายัดเล่นนมมึงอะไรเงี้ยโดนช็อตไฟฟ้าอะไรเงี้ยแต่เป็นเอฟสตีนทำคือมันเป็นยุคมั่วซั่วของข้อมูลแล้ว แต่เราไม่ปฏิเสธว่ามันมีผู้เสียหายเยอะมากในเหตุการณ์ของเอฟสตีนมันมีการหลอกลวงล่อลวงเก็บผู้เสียหายปิดปากคนหายตัวจำนวนมาก คนฆ่าตัวตายจำนวนมากที่เคยแบบฟ้องร้องคดีอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันเป็นข้อมูลที่แท้จริงที่เราเห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่มันคือองค์กรความดาร์กความเน่าของคนมี power แล้วจัดการข้อมูลอย่างเป็นระบบระเบียบ เพื่อใช้คอนโทรลซึ่งกันและกัน ซึ่งผมคิดว่าแม่งคือสุดยอดหนึ่งของมหากาพย์ทีนี้ในอาทิตย์นี้เนี่ยมันมีอันไหนที่น่าสนใจบ้าง ผมก็พยายามจะเลือกเอาอันที่มันดู มีความน่าเชื่อถือให้มันมากที่สุดไอ้พี่บวง เพราะว่าไม่งั้นมันดูมั่วโซ่มากอย่างไอ้เคสกินเนื้อเนี่ย อืม จะว่าแม่งเลอะเทอะหรือฟุ้งไหม แต่ว่ามึงมองให้เป็นความเป็นจริง มันก็เป็นไปได้เว้ยที่คนรวยๆมันจะเล่นเหี้ยอะไรกันแบบนี้ แล้วมีคนเก็บหลักฐานมันนึกภาพออกไหมแล้วเอฟสตีนก็มาใช้แบล็กเมลมันมีคลิปหนึ่งผมไม่รู้พี่โบกเห็นหรือเปล่า แต่อันนี้น่าจะเป็นคลิปของจริงด้วย ที่อเมริกาปล่อยออกมาก็คือ เป็นคลิปผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาสวยเหมือนนางแบบเลย แล้วก็กรีดอยู่หน้าสำนักงานหนึ่งอะแล้วก็กรีดประมาณว่าเขาอะคือผู้รอดชีวิต เขาเป็นคนที่ไปเห็นเหตุการณ์ที่มันมีกลุ่มคนรวยอะที่เอาเนื้อมนุษย์มาแดกกันจริงๆแล้วเขารับไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็หายตัวไปหายสาบสูญข่าวเนี่ยเป็น10 ปีแล้วมันเพิ่งจะตีออกมาจากพร้อมกับไอ้ข่าวของเอฟซีเนี่ยอันนี้คือไปหากดดูได้ แต่ว่าผมไม่อยากมาเปิดมันหนักเกิน ทีนี้เราเอามาดูเรื่องที่แบบว่าดักแบบมีคนเขียนข่าวเลยดีกว่าเอาอันนี้ก่อนพี่บอกเห็นอันนี้ไหม คืออะไรเอ่ยอันนี้ อันนี้เป็นข่าวเขียนจากนักข่าวไทยคนหนึ่งเป็นเรื่องของอันนี้เอฟสตีนกับผู้ชายคนนี้ อืม ผู้ชายคนนี้ชื่อลีออนแบล็กมีตัวตนจริงๆ แล้วถูกตีข่าวออกมาแบบที่อเมริกานี่คุยกันสะบั้นหันแหลก ชื่อข่าวคือบิลเลียนแนร์ลีออนแบล็กหรือมหาเศรษฐีพันล้านลีออนแบล็กเนี่ยถูกกล่าวหาว่าข่มขืนเด็กที่เป็นออทิสติกในบ้านของเจฟฟรีย์เอสตีนเนื้อข่าวในบรรดาเด็กผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อค้ามนุษย์ทางเพศของเจฟฟรีย์เอฟสตีนน่าจะเป็นน้องคนนี้ที่โดนกระทำชำเรารุนแรงสุด โดยเมื่อปี 2002 เธอมีอายุเพียง 16 ปี และมีภาวะดาวน์ซินโดรมแบบที่อ่อนกว่าปกติ ร่วมกับออทิสติก และมีรูปร่างหน้าตาสวยงาม เป็นเชียร์ลีดเดอร์ แม้จะมีพัฒนาการเท่าเด็ก 12 ขวบ เธอตกเป็นเหยื่อข่มขืนของนักลงทุนรายใหญ่ที่เป็นคนค้ำจุนทางการเงินให้กับเอปสตีน ความจริงคดีนี้มีการฟ้องร้องไปแล้วเมื่อปี 2023 ที่ศาลนิวยอร์ก เพราะช่วงนั้นมีกฎหมายยอมให้ฟ้องคดีข่มขืนย้อนหลังได้ แต่ที่เป็นข่าวเพราะในการเปิดเผยเอกสารใหม่อีก 3 ล้านหน้า พร้อมกับวิดีโอและภาพถ่ายเป็นแสนชิ้นของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ มีการเผยแพร่ไดอารี่ที่เธอเขียน เพราะมีพัฒนาการช้า เธอจึงจดบันทึกเหมือนเขียนกวีเป็นโค้ด language เธอไม่สามารถแสดงออกได้เต็มที่เหมือนเด็กทั่วไป ในคำฟ้องต่อศาลเมื่อ 3 ปีก่อน เธอบอกว่าเอฟสตีนเป็นคนส่งเธอกับลีออนแบล็กเศรษฐีใหญ่ผู้ก่อตั้งบริษัท Apollo Global Management ส่งขึ้นไปที่ห้องในอพาร์ตเมนต์ของเขา เมื่อเข้าไปในห้องแล้วแบล็กเธอบอกว่าตัวใหญ่เหมือนยักษ์ หนักกว่า100 กิโล ยกเธอขึ้นพาดบ่า และเหวี่ยงเธอลงบนโต๊ะนวดทำให้เธอจุกจนหายใจไม่ออก เธอพยายามกรีดร้องแต่แบล็กเอามือปิดปาก และโน้มตัวลงมาฉีกเสื้อและดึงชุดชั้นในของเธอออกคำฟ้องระบุ จากนั้นแบล็กก็ด่าเธอด้วยคำพูดดูถูกเหยียดหยามระหว่างทำร้ายร่างกายเธอ และหัวเราะเยาะขณะที่เธอกำลังหลบหนี
จากนั้นก็เอาเซ็กทอยสอดใส่เธออย่างรุนแรงเธอบอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เธอเจ็บมากจนเตะเขาทำให้เขาโกรธจัดและด่าเธอว่าโสเภณีและผู้หญิงสำส่อนแล้วเหวี่ยงเธอลงกับพื้นในไดอารี่เพิ่งถูกเปิดเผยเธอบอกว่าเธอถูกโยนลงกับพื้นเลือดไหลนองเปื้อนพรมไปหมดหลังจากถูกทำร้ายอย่างโหดร้ายคำฟ้องระบุว่าเธอขอร้อง FC ให้พาเธอไปหาหมอเพราะเธอเจ็บปวดทรมานมากและเลือดไหลไม่หยุดแต่เขาปฏิเสธและบอกเธอว่าแม็กซ์เวลล์ซึ่งเป็นแฟนของ Epstein จะดูแลเธอเองมีลิงก์รายการของฝรั่งที่แนบมาใครสนใจไปกดดูได้เขามีเอาบทกวีที่เธอเขียนมาอ่านให้ฟังด้วยสำหรับคนที่พัฒนาการช้าเป็นออทิสติกและมาถูกกรูมเป็นเหยื่อทางเพศอายุน้อยของคนที่ซาดิสแบบนี้มันเป็นชะตากรรมที่น่าอนาถขนาดไหนมีรายงานด้วยว่าลีออนแบล็กซึ่งเป็นนายทุนให้เอปสตีนเคยทำร้ายผู้หญิงอีกคนหนึ่งด้วยการกัดที่อวัยวะเพศจนเลือดไหลออกมาแล้วในคำฟ้องระบุว่าเอปสตีนและแม็กซ์เวลล์ใช้ประโยชน์จากความบกพร่องทางพัฒนาการของโจทก์หรือน้องผู้เสียหายประกอบกับรูปลักษณ์ภายนอกโดยเฉพาะผิวขาวดวงตาสีฟ้าและผมสีบลอนด์เพื่อแสวงหาประโยชน์ทางเพศอย่างวิปริตที่น่ารังเกียจกว่านั้นเอปสตีนและแม็กซ์เวลล์ยังค้ามนุษย์กับเธอให้เป็นทาสบำเรอกามกับชายคนอื่นๆในกลุ่มของเขารวมถึงลีออนแบล็กด้วยขอบคุณโดจากคุณชาโลคอสเพลย์200นอกเรื่องพี่บิ๊กพี่บวงเล่น Overwatch กันไหมพี่เอาดิเอาได้นะ ได้ว่างนัดได้ เดี๋ยวจัดกันคุณชาโอ้โหเดี๋ยวคุยเรื่องดาร์กอยู่คุณชาแป๊บนึงเป็นไงพี่บวงกับเรื่องราวแบบนี้คือเราเคยคุยกันว่าไอ้เชื่อในมุมหนึ่งเราก็พอจะมองเห็นมนุษยชาติในภาพรวมนะว่ามันก็เป็นมนุษย์ที่ทำแบบนี้แต่พอมึงได้เข้าไปสัมผัสหรือมึงได้รับรู้เรื่องราวแบบนี้แบบเริ่มเข้าดีเทลมากขึ้นมันก็โหดหู่นะเว้ยแล้วมันก็เหมือนกับว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่มึงอยากจะบอกว่ามันเป็นธรรมชาติมนุษย์ปล่อยให้มันมีแบบนี้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยก็โหแม่งพูดยากเลยพูดยากเรื่องนี้ไม่ถ้าแน่นอนว่ามันผิดอยู่แล้วแหละทางด้านกฎหมายทางด้านศีลธรรมทางด้านสังคมมองในมุมไหนมันก็ผิดแต่ว่าถ้าพูดในมุมที่ว่าที่พี่บิ๊กถามมาตะกี้ว่าในแง่ของมนุษยชาติเนี่ยเราคือความเป็น humanity ความเป็นมนุษย์มันเราถูกปลูกฝังเราอยู่กันในสังคมที่เราไม่ยอมรับเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้วไงแต่ว่าถ้าจะมองกันแบบตามจากมุมของนักชีววิทยาเนี่ยเรื่องแบบนี้นี่คือเกิดขึ้นกับสัตว์ทุกชนิดแทบจะทุกตัวแทบจะทุกที่ก็พอจะพูดได้อย่างนั้นมันก็เป็นมุมมองที่ค่อนข้างคอนทราสต์ซึ่งแน่นอนว่าเราเป็นมนุษย์เนี่ยคือเรามีสติปัญญาขึ้นมาแล้วเราเข้าใจได้ว่าเรื่องพวกนี้จริงๆมันไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นเรามีการสร้างกฎเกณฑ์สร้างกฎหมายมีการปลูกฝังคุณค่ากันว่าให้เราอยู่กันแบบอื่นก็ได้เราสามารถหลุดออกมาจากวงจรแบบนี้ได้อันนี้มันคือสิ่งที่มนุษย์มันพัฒนาขึ้นมาใช่ไหมแต่สุดท้ายมันก็ยังมีคนที่มันเนี่ยคือพอมันมีอำนาจมันมีเงินจนมันไม่รู้จะทำอะไรแล้วมันสามารถจินตนาการได้ว่าอำนาจแม่งจะทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของตัวเองเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นเรื่องแบบนี้มีนักข่าวชื่อดังคนหนึ่งที่อเมริกันออกมาพูดเรื่องนี้บอกว่าไอ้เรื่องความวิปริตเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยเราพอจะเข้าใจกันได้หมดแล้วว่ามันจะต้องมีเกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ช็อกหรือว่าน่ากลัวอะไรขนาดนั้นแต่ประเด็นที่ทำให้คนทั้งโลกมันตื่นกับเรื่องนี้และเดือดดาลมันคือความลอยนวลของคนที่มีเงินที่มีฐานะที่มีอำนาจที่สามารถลอยนวลจากการกระทำแบบนี้แล้วไม่ต้องรับผิดได้เป็นเรื่องที่คนเดือดร้อนมากกว่าคือเราไม่สามารถห้ามให้มันไม่มีโจรได้แต่โจรเมื่อมันมีหลักฐานมีตัวตนพอจะสโคปได้แล้วทำไมเปิดเอกสารมา3 ล้านกว่าหน้าเอปสตีนเชื่อว่าฆ่าตัวตายในคุกแต่หลายคนเขามองว่าแม่งแปลกๆแล้วไอ้กรณีอื่นๆนะคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกเยอะแยะมากมายทำไมยังไม่มีการผ
ผลักดันให้เห็นจริงๆจังๆว่า เราจะปล่อยให้มันเป็นเรื่องที่ถูกนินทาอย่างเดียวเหรอ แล้วแบบการลงโทษที่แท้จริงแล้วผู้เสียหายอีกเป็นร้อยเป็นพัน มันมีการสัมภาษณ์ของข่าว CNN มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ผมจำสถานีไม่ได้แล้วนะ แต่เขาเอาคนที่เป็นผู้เสียหายจริงๆเลยคือเคยพบPrince Andrew จริงๆ เคยไปอยู่กับ FC จริงๆ มาพูด แล้วทุกคนออกมาแล้วบอกว่า ไอ้ที่เปิดมา3,500,000 หน้าเนี่ย มันมีหลายส่วนมากที่เป็นข้อมูลส่วนตัวของเธอที่จริงๆ แล้วมึงควรจะไฮไลท์ดำอะมึงไม่ไฮไลท์มึงเปิด แต่ที่เป็นข้อมูลที่พวกเราให้การว่าเราโดนใครข่มขืน เราโดนใครหลอกลวง เราโดนใครทำร้ายอ่ะไอ้ตรงนั้นอ่ะ มึงปิด มึงเบอร์เป็นแถบดำหมดคือเอกสารน่ะมึงเปิดนะแต่พอมึงเปิดไปมึงจะเห็นเลยบางหน้ามีหลายร้อยหลายพันหน้าเลยมันเป็นหน้าเอกสารมีชื่อหัวข้อ แต่ไอ้ส่วนข้อความอ่ะแม่เป็นกล่องดำใหญ่ๆแบบปิดไปเลย แล้วเขาบอกว่าอันเนี้ยแม่เป็นส่วนที่กูให้การไงว่าใครทำกู ตรงนี้แล้วมึงจะบอกว่ามึงเปิดเอกสารได้ไงซึ่งทางถ้าเกิดพูดได้แฟร์ๆเนี่ยทางฝั่งรัฐก็บอกว่าเขาเปิดไม่ได้เพราะว่ามันไปกระทบคนอีกบางส่วนที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องก็เลยต้องปิดไว้มันไม่ได้เป็นคนที่แบบว่ามีส่วนร่วมอะไรเงี้ยมันก็เลยพูดยากเลยว่าไอ้เหี้ย conspiracy ทั้งหมดนี่มันจะทำยังไงให้มันแฟร์ได้แล้วมันจะไปจบอยู่ตรงไหนคือเรื่องนี้มันใหญ่มากพี่บวงขออนุญาตอ่านพี่พิษหน่อยนะ ใช่ พี่พิษบอกว่าเหมือนไกลตัวแต่มีเคสบิลเกตกับมันแพลนโควิดและเกตแม่งไม่ปฏิเสธเอาแต่บอกว่าไม่น่าคบตอนนี้เหมือน CEO ไซเฟอร์โมโดนาโดนฟ้องอยู่ไม่คอนเฟิร์มนะเรื่องบิลเกตเนี่ยบิลเกตก็โดนเรื่องที่ว่าเอาสาวรัสเซียทางเพศสาวรัสเซียไปมีเพศสัมพันธ์กับสาวรัสเซียแล้วก็ติดโรคติดต่อทางเพศมาแล้วก็เอามาติดให้กับภรรยาแล้วก็พยายามไปขอยารักษาโรคกับเอฟสตีนคือไม่อยากจะไปหาหมอบอกว่าให้เอฟสตีนเนี่ยไปหายามาให้หน่อยเพราะว่าจะได้แอบเอาให้ภรรยากินแล้วก็บอกภรรยาว่าอันนี้เป็นวิตามินอันนี้ก็แล้วตอนที่บิลเกตออกมาให้สัมภาษณ์คือก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสัมภาษณ์แบบทั้งหมดหรือเปล่าบิลเกตก็ไม่ปฏิเสธแต่บิลเกตบอกว่าไม่น่าไปรู้จักกับ FC เลยแบบนี้เฮ้ยมันมีอันล่าสุดแล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี้ยอันที่ผมฟังมาล่าสุดเลยเป็นการแถลงตอบโต้ของบิลเกตกับภรรยาเก่าเขาบิลเกตบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแต่งและเรื่องโกหกทั้งเพเป็นเรื่องที่เอามาใส่ร้ายเขาในนั้นน่ะมันมีการเขียนมันมีการพูดคุยมันมีการแบล็กเมลอะไรกันอยู่มากมายซึ่งผมยืนยันตรงนี้เลยว่าข้อกล่าวหาตรงนั้นไม่เป็นความจริงทีนี้สิ่งที่มันทำให้มันเป็นไวรัลในเรื่องนี้ก็คือหลังจากนั้นก็มีคนไปสัมภาษณ์ภรรยาแล้วภรรยาก็ออกมาพูดประมาณว่าคือพูดแบบก้ำกึ่งอ่ะคือนักข่าวถามว่าคุณทราบเรื่องนี้ไหมที่มันเป็นข้อความที่ถูกเปิดมาในเอกสาร FC ภรรยาบอกว่าเขาไม่รู้มาก่อนแต่เขาดีใจแล้วที่เขาออกมาจากนรกนั้นได้ทีนี้คนมันก็ไปตีความว่าสรุปภรรยาเลิกกับบิลเกตเมื่อนานมาแล้วเนี่ยเลิกกันเรื่องอะไรเลิกกันเรื่องผู้หญิงเหรอเลิกกันเรื่องนี้ไหมหรือไม่เกี่ยวแล้วผมเอาไปกอดูหลายรอบมากนะผมก็ไม่ยืนยันแต่พยายามจะวางใจเป็นกลางอ่ะมันเหมือนกับว่าภรรยาเก่าเขาไม่รู้เรื่องนี้จริงๆแต่มันอาจจะมีมุมอะไรของบิลเกตอ่ะที่ทำให้ภรรยาเขาต้องระบุว่าเขาดีใจที่เขาออกมาจากขุมนรกนี้แล้วอะไรประมาณนี้ก็คือผู้ชายคนนี้มันไม่ดีแต่มันจะมาจากเรื่องนี้ไหมไม่รู้แต่คำสัมภาษณ์ที่มันดูก้ำกึ่งแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่มองไปแล้วว่าบิลเกตปี้สาวรัสเซียแล้วก็ติดเชื้อมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบคืออย่างที่ผมบอกมันมีเรื่องของจุดมุ่งหมายและอเจนดาในการใช้ข้อมูลในการบังคับทิศทางประชาคมโลกถ้าคุณเคยดูภาพยนตร์เรื่องบูโกเนียเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันจะบอกคุณก็คือมึงควรจะเป็นพึ่งที่ไม่ได้เป็นพึ่งงานที่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆมึงควรจะมีความชั่งใจกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมองหาความผิดปกติหรือ anomaly ในสเกลรวมให้ออกด้วยเพราะฉะนั้นผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงอะไรยังไงแต่
ไอ้ที่บทสัมภาษณ์ของบิลเกตกับแฟนเขาอันเนี้ยผมไปฟังมาพูดประมาณนี้ อืม อีกอันหนึ่ง แล้วก็ พี่บอกเห็นไหน เขาบอกว่ามันมีเหมือนเป็นหลักฐานอ่อนๆ ไม่ใช้คำว่าหลักฐานที่มันชัดเจนแล้วกันนะว่าเอฟสตีนยังไม่ตาย พี่บิ๊กเห็นไหม มีรูป AI เอฟสตีนเดินอยู่แล้วมีบริการด2 คนบอกว่าตอนนี้เอฟสตีนอยู่ที่อิสราเอล อันนั้นเป็นรูปซึ่งอันนั้นตัดต่อหรือเปล่าไม่รู้ ดู AI แต่ว่า นะ มันมี ครับ อี ผ กอันหนึงที่เป็นลิงก์เข้าไปในเว็บหลักเลย เป็นยังไง คือ ID เกมพี่บิ๊กคือคนมันไปรู้ว่า FT เนี่ยมันชอบเล่นเกมพวก ใช่เหรอ Fortnite พวก World of Warcraft จริงปะเนี่ยเอฟซีเล่นเกมฟอร์ไนท์เหรอ ใช่ the fuck แล้วคือ ID มันก็คือมันต้องมีรหัสใช่ปะล่ะ ID password แล้วมันเข้าไปเช็คในเว็บ Fortnite ได้ไง อันนี้มันเป็นข้อมูล Public แล้วมันไม่ใช่แบบรูปหรือวิดีโอที่มันตัดต่อได้แล้ว แล้วเข้าไปดูไอ้เชี่ยหลังจากที่เอฟซีนข่าวเอฟซีนฆ่าตัวตายยังมีประวัติการเล่นอยู่เลย คือสมมติว่าเอฟซีนฆ่าตัวตายปี 2000อันนี้สมมุตินะผมจำปีไม่ได้ ปีแบบ 2001 2002 ID Fortnite แม่งยังมีคนล็อกอินเข้าไปเล่นมันก็เลยเกิดคำถามกันว่าไอ้เชี่ยมันตายจริงเปล่าวะหรือว่ามันตายจริงไปแล้วแต่มีคนอื่นที่แบบคนอื่นมาล็อกอินแทนมาใช้ ID มันอะไรแบบนี้มันก็เลยเกิดการตั้งคำถาม อันนี้เป็นคนละประเด็นนะ ก็อย่างที่บอกพอทุกอย่างมันเริ่มต้นมาแบบ conspiracy theory แล้วพอมึงมาบอกว่าเอฟสตีนยังไม่ตายเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เชื่อเลยมันก็มีความเป็นไปได้หมดไงพี่บุกไอ้เหี้ยว่าเฮ้ยไอเหตุการณ์ที่มึงผูกคอในห้องในคุกมึงครั้งนั้นน่ะสรุปมึงตายจริงเปล่าก็ยังไม่รู้กล้องวงจรปิดแม่งก็ดับไปแค่แป๊บเดียวช่วงนั้นน่ะก็คือแบบมีคนพาตัวออกไปแล้วเปล่ามันก็เป็นเกิดคำถามถ้ามึงคือเจฟฟรีย์เอปสตีนที่กุมความลับคนมากมายขนาดนี้มึงเข้าหานักวิทยาศาสตร์นักคณิตศาสตร์ชื่อดังนักศิลปะชื่อดังแล้วมึงก็เป็นอย่างคุณชอมนอมสกี้อย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นชื่อหนึ่งที่พูดมาเยอะแต่ว่าเขามีชื่อนั้นแต่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะคือเอปสตีนมันเข้าหาคนที่มันมองว่าเป็นหัวกะทิของโลกแล้วก็เข้าไป approach เลยว่าการที่คุณจะทำงานวิจัยหรืออยากจะเขียนการทดลองอะไรบางอย่างอยากจะได้รางวัลเนี่ยส่วนใหญ่และปัญหาของนักวิทยาศาสตร์คนนี้คือเรื่องของทุนพี่บวงทุนมันขอยากว่าเงื่อนไข1 2 3 4เอฟซีเนี่ยมันเป็นเหมือนปีศาจมืดในวงการระดับสูงที่ว่าถ้ามึงไม่อยากมีปัญหาในการไปหาเงินทุนที่แบบมูลค่าเป็นหลักแบบ1,000 ล้านอะไรเงี้ยที่อื่นนี่มันเอายากแต่ถ้ามาเอากับ FC มันเอาง่ายนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าขายวิญญาณให้ปีศาจใช่ก็คือมันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงมีคนฉลาดจำนวนมากอย่างเช่นสตีเฟนฮอว์กิงอย่างเงี้ยมันไปแวะเวียนวนเวียนเป็นเพื่อนอยู่กับเจฟฟรีย์เอปสตีนเยอะเพราะว่าเจฟฟรีย์เอปสตีนเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางในการเข้าหาผู้คนเอาทุนไปให้ทำมิวเซียมอันนี้ให้ทำงานศิลปะชิ้นนี้แล้วก็มีเพื่อนเยอะแยะมากแล้วก็ใครต้องการเซลล์พี่บวงชอบแพะไหมพี่บวงมีแพะอยู่6 ตัวนะที่บ้านนี่แบบขนสวยเลยพี่บวงก็แบบเฮ้ยมีแพะวะพี่บวงเขาตามไปไอ้เงี้ยแล้วมันก็ถ่ายเก็บไว้ทีนี้พอมาดูจุดที่ว่าการที่จะบอกว่าเอฟสตีนมีชีวิตอยู่ถูกลักพาตัวออกมาจากคุกมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ไหมมันก็เป็นไปได้ไอ้เหี้ยพี่บวงมึงนึกชาติว่ามึงจะหาศพมาแล้วไม่เคยเห็นไม่มีใครมีหลักฐานจริงๆนี่ใช่ไหมล่ะก็แล้วก็ไออีลอนมัสก์ที่บอกว่า ไม่เคยแบบว่าไปคุยไปสุงสิงด้วยอะไรเงี้ยไม่เคยไปเที่ยวเกาะในอีเมลแม่งแบบอีลอนมัสก์แม่งส่งไปบอกว่ากูอยากไปเที่ยวขอร้องล่ะขอไปเที่ยวหน่อยอย่าไปเซลมีหลักฐานตรงนั้นก็เรียกว่าหลักฐานยังน้อยนะถือว่ายังรอดอยู่แต่อย่างที่ผมบอกเหตุการณ์เจฟฟรีย์เอปสตีนนี่อยู่กับเราตั้งแต่เริ่มทำพอดแคสต์นี้แล้วผมว่ามันจะมีผลกระทบต่อโลกใบนี้ไปอีก5 ปี 10 ปีเลยพี่บุ๋มเราจะได้เอาเรื่องนี้กลับมาคุยกันแต่ว่าขอผมอัปเดตอีกเคสบางเคสเล็กๆน้อยๆที่คนพูดถึงกันเยอะเราพูดถึงกรณีลีออนแบล็กไปเราพูดถึงกรณีบิลเกตส์ไปอีกอันหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่คือราชวงศ์นอร์เวย์เมเตอร์มาริตก็คือเป็นเหมือนเจ้าหญิงเป็นแฟนของเจ้าชายมีความสนิทสนมกันเป็นพิเศษกับเจฟฟรีย์เอปสตีนพิเศษแบบที่ว่าคุยเรื่อง18 บวกกัน
ผ่านอีเมล อืม แล้วอาทิตย์ที่ผ่านมาล่าสุด เจ้าหญิงก็ต้องออกแถลงการขอโทษประชาชนที่ไม่ได้ใช้วิจารณญาณในการไต่ตองเลือกคบเพื่อน แต่สิ่งที่มันโป๊ะคืออะไร สิ่งที่มันโป๊ะก็คือว่า คนมันไปแทร็กดูแล้วพบว่าเจ้าหญิงคนเนี้ยสนิทกับเจฟฟรีย์เอปสตีนในช่วงเวลาที่ตอนนั้นน่ะเรื่องมันแดงออกมาแล้วว่าเจฟฟรีย์เอปสตีนเนี่ยเป็นคนโรคจิตที่หาเด็กมาปนเปื้อคนรวย เจ้าหญิงรู้แล้ว แต่เจ้าหญิงก็ยังสนิทต่อ คือเจ้าหญิงไม่ได้ออกมาปฏิเสธหรอว่าไอ้เชี่ยอีเมลพวกนี้มันเป็นอีเมลปลอม ไม่ได้ออกไปแต่แล้วออกมาบอกว่าขอโทษด้วยที่เลือกคนเข้ามาสนิทอย่างแบบไม่ได้ระมัดระวัง อันนี้เรื่องใหญ่มากที่นอร์เวย์ What the fuck ชื่อว่า Mette Marit ไปกดดูอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ อีกเรื่องใหญ่หนึ่งก็คือหลายๆคนพยายามจะดูว่าแล้วเจฟฟรีย์เอปสตีนนะมันแวะมาที่เมืองไทยหรือเปล่ามีใครไปเกี่ยวข้องกับมันตอนนี้หลายคนมันพยายามไปเสิร์ชข้อมูล เกี่ยวกับคนในเมืองไทยนะพี่บวงมีคน เห็น ทำ คนไปเสิร์ชอยู่ที่แบบว่าเสิร์ชคำว่าอนุทิน แล้วก็เอามาโพสต์ลงแต่ว่าขึ้นว่าไม่มีชื่อนี้ในข้อมูล no search found สิ่งที่พบมีอยู่3ประเด็น ซึ่งไม่ได้หมายความว่ามีแค่นี้ และไม่ได้หมายความว่า3อันนี้ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมีความกระทำความผิดนะเรียกว่ามันถูกเมนชั่นอยู่ในเอกสารเยอะแยะมากมายที่คนมันคุยผ่านอีเมลกันประมาณนี้ แต่คือถ้าจะให้พูดตรงๆนะคือถ้าเจฟฟี่มันมาแนวเนี้ยมันไม่มาไทยไม่ได้เว้ย มันมีรูปมันเที่ยวไทยมันมาไทย ใช่แต่คือมันแบบจุดประสงค์ที่จะมามันไม่ได้มาเที่ยวแน่นอนนึกออกปะ ใช่อันแรก คือไท เนี่ย ย มันก็โลกีในระดับหนึ่งอะ มันมีพูดถึงชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนรุ่นเรา น่าจะเป็นนางแบบนางงาม ที่มีการถูกเมนชั่นว่าถูกเล็งตัวอะไรประมาณนี้ ผมขออนุญาตไม่เปิดชื่อ เพราะว่าถ้าผมเปิดชื่อผมโดนฟ้องแน่นอน ไปหาดูเองแล้วกัน มันอยู่ในไฟล์ของ FC นั่นแหละ อันที่สองคือธุรกิจที่เจฟฟรีย์เอปสตีนพยายามจะหาคนไทยมาพยายามเหมือนกับว่าคอยเป็นลูกมือช่วยเขาเปิดธนาคารอะไรประมาณนี้ อ๋อนึกเป็นมือขวา เป็นมือขวาที่จะแบบว่ามาตั้งฐานทัพตัวเองที่นี่เล็กๆให้ตัวเองมี facility มีที่พักเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีการระบุว่าเจฟฟรีย์เอปสตีนแบบว่าเคยพักอยู่แถวสุขุมวิทอะไรอย่างเงี้ยอันที่3ที่ถูกเมนชั่นอันนี้พูดได้เลย เพราะว่าออกข่าวแบบว่าสำนักข่าวก็ทำด้วย วัดธรรมกาย วัดธรรมกายนี่คือตัวหัวเลยปะหรือหมายถึงแบบเอนติตี้วัดเลย มีการพูดถึงว่ามีติดต่อพูดคุยกับองค์กรอันนี้ แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรลงรายละเอียดถึงการกระทำที่เป็นความผิดนะ แต่มีการเมนชั่นวัดธรรมกายอยู่เยอะพอสมควร อาจจะเป็นผู้สนับสนุนไหม หรือว่ามองว่าองค์กรนี้มันมี power เยอะไหม แล้วผมไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังข้างในติดต่ออะไรกันยังไง แต่มันมีการเมนชั่นถึงวัดธรรมกายเยอะอยู่พอสมควร คุยกันหลายหน้าคุยกันหลายหน้าผมไม่ได้อ่านทั้งหมดนะมีคนตัดมาให้ดูแล้วก็ส่งข่าวมาให้ผมดู แล้วก็อันนี้พี่บุ๋มพูดไปแล้วเรื่องของมหากรรมกินเนื้อที่เราได้แต่เก็บเอาไว้เป็นข้อมูลว่ามันไม่ได้มีแค่หลักฐานเดียวไม่ว่าจะเป็นคำพูดรหัสลับหรือคลิปหลักฐานของคนที่ออกมาเปิดเผยแต่ว่าหายตัวไปแล้วแต่อีกอันหนึ่งที่เศร้ามากคือบริตนีย์มีการพูดถึงบริตนีย์สเปียร์คือหลายคนผมไม่รู้ว่าหลายคนทราบไหมแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นแฟนนักร้องยุคเก่าอาจจะไม่ทราบผมพูดกันให้น้องๆฟังแล้วกันนะบริตนีย์สเปียร์เนี่ยอดีตเคยเป็น Queen of Pop เป็นผู้หญิงที่สวยเซ็กซี่และร้องเพลงดีที่สุดในโลกเขาเรียกว่าตอนนั้นน่ะดังแบบคุณนึกภาพว่าลิซ่าไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดของชีวิตเขาขนาดนั้นเลยนะบริตนีย์สเปียร์แล้วคุณตัดภาพมาเป็นวันเนี้ยบริตนีย์สเปียร์เป็นป้าแก่ๆคนหนึ่งที่ไลฟ์ตัวเองเต้น TikTok หรือว่าใส่ชุดอะไรแปลกๆแต่งหน้าดูเหมือนคนบ้าพี่บวงอันนี้ผมพูดตรงๆแบบว่าไม่ได้โจมตีนะบริตนีย์สเปียร์ทุกวันนี้เหมือนคนแบบว่าเสียสติไปแล้วคือมันดูสภาพมันดูไม่ได้เลยเว้ยใครที่พอจะทราบประวัติบริตนีย์คร่าวๆคือในช่วงเวลาที่เขาโด่งดังที่สุดเนี่ยหลายคนพยายามมากอบโกยผลประโยชน์จากตัวเขา
หนึ่งในนั้นคือพ่อแท้ๆของบริตนีย์สเปียร์ อืม แต่ในเอกสารของเอฟสตีนที่รีลีสออกมา มีความน่าชงนสงสัยว่ามันอาจจะไม่ได้มีแค่พ่อละแต่มันอาจจะมีคนรวยๆหลายคนที่จ้องจะใช้เอาประโยชน์จากบริตนีย์สเปียร์หรือเปล่า ซึ่ง อืม ข้อมูลมันยังออกมาไม่หมด เพราะว่าตอนนี้คนมันก็พยายามจะขุดลงไปเรื่อยๆ แต่มีหลักฐานให้เห็นได้ชัดว่าบริตนีย์สเปียร์อยู่ในสโคปที่เอฟสตีนมีการพูดถึงมีการเล็งถึงว่าคนคนนี้มีศักยภาพอะไรบางอย่าง อืม ผลลัพธ์ที่เราเห็นทุกวันนี้คือ ผู้หญิงที่เคยมีเสน่ห์และงดงามที่สุดตอนนี้กลายเป็นคุณป้าที่เพ้อไปแล้วพี่วงเต้นแบบดูทุเรศแบบมึงเคยเห็นไหมคลิปที่บริตนี่แบบว่าถ่ายตัวเองเต้นนะแบบสภาพดูไม่ได้เลยเหี้ย อืม แล้วผมสงสารนะ ผมไม่ได้แบบว่าจะมาถมถุยหรือว่านั่นนะคือ เชี่ยต้องพูดว่าไม่ตายก็ดีแล้วอะผมไม่รู้ว่าบริตนี่แม่งเจออะไรมา แต่จากการที่มึงเป็นคนที่แบบสง่างามที่สุดมึงกลายเป็นคนที่มึงเสียศูนย์ในการใช้ชีวิตไปเลยอ่ะ อืม ก็เป็นเรื่องที่หดหู่และน่ากลัวนะ อันนี้ก็ เรียกว่ามาอัปเดตในส่วนที่ผมพอเห็น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอีกครั้งหนึ่ง เรื่องนี้ควรจะติดตามในฐานะของคนที่ชอบตามข่าวโลก แล้วต้องชั่งใจในการเสพข่าวนิดนึง โดยเฉพาะยิ่งยุคนี้แล้ว ผมคิดว่าเอฟสตีนจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการป้ายสีในการปั่นหัวคนจำนวนมาก เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆนะ คนที่ฟังไปอะไรเงี้ย เพื่อลดความท็อกซิกก็อย่างน้อย เราคือคนหนึ่งที่ไม่ควรจะสนุกสนานกับการปั่นอะไรเละเทะให้กับโลกที่มันท็อกซิกอยู่แล้ว เพราะว่าแต่ยังไงมันก็จะท็อกซิกแบบหนักอยู่แล้วพี่บวง ผมก็เลยไม่รู้อะหรือว่าเราต้องตามน้ำไหมพี่บวง ก็ผมว่าเราก็ไม่ควรไปมีส่วนร่วมอ่ะ อืม ก็ดีที่สุดอ่ะ อืมอืมอืม พยายามไม่ไปมีส่วนร่วม วันนี้ไลฟ์กระสุนกระแสและกระเจียว ขออนุญาตจบลงแต่เพียงเท่านี้ตัดเข้า Q&A ครับ ประมาณนี้นะ คุยกันตึงๆ Q&A เมื่อไหร่แลดคอมเมนต์จะชื่อเขียวครับ โอ้ยวันนี้ผมกับพี่บิ๊กก็ไม่น่าจะตอบได้นะ ตอบไม่ได้นะ น่าขึ้นอยู่กับเจ้าตัว ให้เจ้าตัวเขาสมัครเองเถอะ จากเรื่องเลือกตั้งถ้าคนเรามันหมดหวังจริงๆ บ้านเมืองจะเป็นยังไงเหรอครับ ผมเห็นแค่เหมือนอิหร่านจะเอาระเบิดไฟปาใส่เลย แต่แบบอื่นผมมองไม่เห็น ผมว่าถ้ามันหมดหวังจริงๆ มันก็ขึ้นอยู่กับคนที่บริหารประเทศแหละ ว่าจะบริหารประเทศไปในทางไหนอ่ะ ถ้า เออ มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วมันเป็นเหมือนที่ผ่านมา ภาพที่พอจะเดาได้ก็คือภาพที่เราเห็นมาอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ก็คือ คนชนชั้นล่างก็ชีวิตเหมือนหมูเหมือนหมา ก็เสี่ยงตาย คนข้างบนก็ได้รับการปกป้อง ความห่างของชนชั้นก็จะถีบตัวออกไป แล้วก็ ไปรอให้มันเกิดการระเบิดในสักวันหนึ่ง ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ อืม พี่บวง ผมว่าหลักๆน่าจะเป็นเรื่องของแบบว่า ประชากรลดลง เพราะว่าคนไม่ค่อยอยากมีลูก แล้วก็นอกจากประชากรลดลงแล้ว ประชากรที่มีคุณภาพก็ไม่อยากอยู่ในประเทศ เพราะว่าโอกาสเติบโตจากความสามารถของตัวเองก็ไม่มี ก็ต้องเข้าสู่ระบบการคอร์รัปชันว่าโดนกดดัน พอเข้าสู่ระบบการคอร์รัปชันปุ๊บ มันก็ผมคิดว่ามันคงไม่มีใครอยากเลือกทางนั้นหรอก ถ้ามันมีความสามารถ มันก็หาทางออกนอกประเทศ ก็จะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าสมองไหล คือคนมีคุณภาพออกนอกประเทศหมด ซึ่งปัจจุบันมันก็มีช่องทางเยอะนะครับ แบบว่าคุณไปสอบชิงทุนเรียนต่อต่างประเทศ มีคอนเน็กชันปุ๊บมันก็ไปได้นะ โดยเฉพาะว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถประเทศไหนก็อยากได้ ยิ่งในยุคปัจจุบัน หรือถ้า
อีกมุมหนึ่งถ้ามองในประเทศไทยก็คืออาจจะไปเดินรอยตามเขมรไปแบบกัมพูชา อืม แบบฮุนเซ ใช่ น ก็คือเป็นแหล่งของแบบ พวกเขมรหรือพวกแบบว่าประเทศแถบต่ออเมริกาใต้ เป็นแหล่งขององค์กรอาชญากรไปเลย เออ เพราะว่าประเทศเนี่ยมันไม่มีความรู้ความสามารถแล้ว มันก็ต้องแบบเข้าสู่แบบวิธีการที่มันเป็น สายเทา สายเทาการแบบพนันสแกม องค์กรมาเฟียค้ายาพวกนี้ไม่ต้องใช้ความรู้ไง อืม พวกนี้ใช้คอร์รัปชัน ให้พี่บวงเอาคำถามมา Q&A คิดยังไงกับเกาะท่องเที่ยวภาคใต้เริ่มแบนนักท่องเที่ยวอิสราเอลครับ ก็อันนี้ผมไม่ค่อยตามข่าว ผมก็ไม่ค่อยรู้สาเหตุเท่าไหร่นะ ผมไม่ทราบเหมื มั อน นกัน ก็จะ ว่ะ เป็นสาเหตุเรื่องแบบชาวยิวจะมาแบบกว้านซื้อนู่นนี่นั่นเหรอหรือว่าแค่เพราะว่าประเทศอิสราเอลเขานักท่องเที่ยวเขาทำตัวแย่ๆทำตัวไม่ดีอะไรเงี้ยไม่ค่อยรู้ข่าว ถ้าให้เดาน่าจะเป็นเรื่องของศาสนาไหมข้างใต้ที่เป็นมุสลิมหัวรุนแรงก็เกลียดชังกับ ก็มีความเป็นไปได้ อย่างสูงอันนี้ผมไม่ทราบนะ แต่น่าจะเป็นประเด็นนั้นแหละ คิดยังไงกับ พี่คิดว่า เอา พี่ก่อน เอาสลับกันคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ ความไม่โปร่งใสจะจบยังไงครับ ก็จบไปแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่นับใหม่ ไม่เลือกตั้งใหม่แล้ว ก็จบแบบรู้กันอยู่ว่าไม่โปร่งใส ก็มี แต่ ส ผ อง มก็ ทาง บอกแล้ว ระหว่างจบไปเลยแล้วประชาชนไม่สู้ ก็เข้าสู่รัฐบาลอนุทิน 4 ปีเต็ม หรือเกิดการพลิกผันน้ำพึ่งหยดสุดท้าย เกิดการกดดัน เกิดอะไรไม่รู้ ก็ออกทางนี้ได้เหมือนกัน มันก็มี 2 ทาง ตอนนี้ เท่าที่ผมเห็นพี่บวงมา คิดว่าในประเทศไทยมีคนแบบเอฟซีนไหม มีอยู่แล้วแหละ ผมบอกเลยนะ มีอยู่แล้วแหละเนี่ย ไม่ต้องสืบ เป็นขั้นเอฟสตีนเนี่ย มีไหมไม่รู้นะ แต่เอาแค่ว่าคนรู้จักในชีวิตกู กูเคยมีแฟนคนหนึ่งที่เป็นเด็กกำพร้า มีผู้ใหญ่ในเมืองไทยที่มีฐานะรับเลี้ยงมาเป็นลูก แล้วเขาเติบโตมาพร้อมกับพี่น้องผู้หญิงอีก2 คนที่ไม่รู้จักกันเลยต่างคนต่างเป็นเด็กกำพร้า แล้วถูกเทรนมาใช้เป็นเซ็กซ์เลฟ ปัจจุบันหนีออกไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างประเทศแล้ว ไอ้เฮียนี่ก็ยังใช้ชีวิตปกติอยู่ เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องแต่ง อันนี้ประสบมาสู่กับคนใกล้ตัว เอาแค่นี้พอ ชัดไหม พี่บวง มาคิดดูหรือว่าจริง ๆ แล้วการเมืองประเทศเราไม่ได้ย่ำแย่ครับ เพราะว่าทุกสื่อก็ยังเป็นกลางอยู่ เวลาก่อนเลือกตั้ง ค่าอะไรเนี่ย เช็ดเม็ด ค่าเช็ดเม็ด คืออะไรว่าค่าเช็ดเม็ด แต่พอถึงช่วงก็เอามาเป็นแขกรับเชิญ ด่าเช็ดเม็ด ด่าเช็ดเม็ด ด่าเช็ดเม็ดพอถึงช่วงก็เอามาเป็นแขกรับเชิญ ไม่ได้แบบว่าเดือดดาลเป็นเอกฉันท์แบบของต่างประเทศ นี่ผมว่ามันก็มีความเป็นจริงอยู่บ้างนะ ในมุมหนึ่งผมว่าสื่อใหญ่ ๆ ในประเทศไทยมันก็มันไม่ได้เหมือนแบบว่าสื่ออเมริกาที่แบบไอ้เชี่ยสื่อใหญ่2 สื่อแม่งแบ่ง2 ฝั่งเลย แบบว่าฝั่งเป็นซ้ายขวาเลย ของไทยเนี่ยแน่นอนมันมีพวกท็อปนิวอะไรพวกนี้มั้ง แต่ว่าผมว่าพวกเดลินิวไทยรัฐอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีความเป็นกลางอยู่บ้างนะ มันอาจจะมีเอียงบางประเด็นบ้างแต่ผมว่ายังดีกว่าถ้าเทียบกับอเมริกานะ แต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าเทียบกับประเทศอื่นที่ดีกว่านี้มันจะเป็นยังไง สำหรับพี่บิ๊กพี่บวงคำว่ารัฐพันลึก Deep State ความหมายคืออะไรครับ ก็คือแค่มีคนที่มีอำนาจชักใยอยู่เบื้องหลังของผู้ที่มีอำนาจในรัฐบาลอีกทีอะครับ ใช่ มันก็แค่นั้นมันก็คือแบบกลุ่มนายทุนนะพูดง่ายๆคือมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันลึกลับซับซ้อนขนาดนั้น กลุ่มนายทุนที่แบบว่าบริจาคให้พรรคการเมือง แล้วก็เวลานักการเมืองได้เข้าไปแบบว่ามีอำนาจมีสิทธิ์ในการทำนู่นทำนี่อ่ะกลุ่มนายทุนเขาก็แค่บอกว่าให้แบบว่า
เอื้ออะไรตรงไหนใช่ไหม อืม แบบถ้ามองในภาพใหญ่ในประเทศไทยอย่างเงี้ยยุคแบบ10 ปีที่แล้วมันก็อาจจะเป็นอารมณ์แบบว่าจะเอาพื้นที่ตรงไหนเป็นการทำแบบโรงงานอุตสาหกรรม ใครจะได้แบ่งเค้กยังไงพวกเนี้ยซื้อของจากใครพวกนั้นก็คือกลุ่มในทุนใช่ไหม อืม มันไม่เชิงเป็นแบบ deep state แบบ เป็น conspiracy theory อะไรลึกลับขนาดนั้น มันแค่แบบเรื่องทางธุรกิจ แล้วผลประโยชน์ อั นนี้คำถามดีพี่บวง พี่คิดว่าจริง ๆ แล้วเลือกตั้งแค่ละครฉากไหมให้เมืองนอกเห็นว่าไทยมีประชาธิปไตย แต่ลึกๆก็ยังเป็นคิงดอมอยู่ดี ผู้ใหญ่เขามีล็อกบางตัวไว้แล้ว คิดว่ากึ่งผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์มากกว่า คือเขาอาจจะแบบว่ามองในเกมยาวบางช่วงบางยุคเขาไม่จำเป็นต้องมานั่งผลักดันอะไรให้มันไปในทางไหนเขาไม่ต้องล็อกผล คือเขาได้กระแสเขาก็ไม่ต้องคิดว่าต้องทำอะไรบางช่วงบางยุคที่กระแสเขาตกก็ต้องแบบมีการตุกติก จนบางทีมันอาจจะน่าเกลียด แต่ก็เห็นชัดๆว่าพอมันน่าเกลียดขนาดนี้แล้ว ทุกอย่างมันก็ยังเดินไปข้างหน้าโดยที่ไม่มีเสียงประชาชนคนไหนสามารถคัดค้านได้จริง มันก็ชัดเจน คือผมมองว่าที่พี่บุ๋มพูดเขาว่ากึ่งอ่ะผมเห็นด้วย แต่ว่าผมมองว่ามันเป็นละครที่เซตมาแล้ว แล้วก็เหมือนกับว่า โดยเฉพาะครั้งนี้นะครั้งอื่นผมไม่รู้นะแต่ครั้งเนี้ยดูเหมือนเป็นครั้งที่เซตมา แต่มันไม่ได้เป็นละครที่เขาควบคุมแบบว่า100%ไงเราจะเห็นว่าการตัดสินใจของเราอ่ะมันมีผล มันเลยมาอยู่ในจังหวะอีหลักอีเหลือแบบเนี้ยจังหวะที่มันดูเขาก็ยืนหน้าตึงๆไปกันต่อไม่ถูก เพราะว่ามันเป็นละครที่เขาเซตแต่เราก็มีส่วนร่วม เรามีส่วนร่วมในการสร้างความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆแม้มันอาจจะไม่ได้สุดท้ายแล้วผมรับมันไม่ได้เปลี่ยนอะแต่ว่ามันเห็นการกระตุกแล้วก็การเรียนรู้การฝังใจในสเกลใหญ่ไปพร้อมๆกันก็ไม่100%แต่ก็เรียกว่าได้ส่วนหนึ่ง ใช่คือสำหรับผมถ้าถามเรื่องนี้นะ มันทำให้นึกถึงประโยคหนึ่งเลยคือไอ้คำว่า the house always win พี่บิ๊กเคยได้ยินไหม คุ้นๆนะยังไงอธิบาย The House Always Win มันหมายถึงแบบว่าคาสิโนอ่ะ เจ้ามือแดก เจ้า เส มื ม อ อ หรือว่าเจ้าของบ่อนอ่ะ มันชนะเสมอ คือในความเป็นจริงอ่ะ มันไม่ได้หมายถึงการเล่นแค่ครั้งคราว การเล่นแค่ครั้งคราวต่อให้คุณจะเล่นพนันกับเจ้ามือ คุณจะเล่นพนันกับเจ้าของบ่อน โอกาสชนะคุณ 40% โอกาสชนะเจ้าของบ่อน 60% มันไม่ได้หมายความว่าเจ้าของบ่อนจะชนะทุกครั้ง แต่ไอความหมายของคำว่าเจ้ามือชนะเสมอมันหมายถึง time span หรือว่าการเล่นกันหลายๆครั้ง ถ้าสมมุติว่าคุณไปเล่นพนันอะไรก็ตามที่โอกาสชนะคุณน้อยกว่า 50% ไม่ว่าจะเล่นไปนานแค่ไหนอ่ะเจ้ามือก็จะชนะเสมอ จะเล่น100 ครั้ง 1,000 ครั้ง 100,000 ครั้งสำหรับผมเนี่ยการเมืองไทยมันคล้ายๆกับมีเจ้ามือ คือมันไม่การันตีว่าเขาจะชนะทุกครั้ง แต่ว่าใน time span เป็น50 ปี100 ปีเนี่ยเขาชนะตลอด เพราะว่าเขาเซตให้เรามีสิทธิ์ชนะบ้างในบางครั้ง เพราะว่าเขาเซตให้กติกามันแค่60-40เขาไม่ได้เซตว่าเขาจะชนะแบบ90-10นึกออกใช่ปะพอมัน60-40มันจะมีบ้านที่เราชนะ แต่ว่าในระยะยาวเนี่ย คือเราไม่มีทางชนะ ผมมองงี้นะสำหรับผมผมมองคล้ายๆระบบคาสิโน มองไม่ผิด แต่ว่าผมจะมองต่างกับพี่บวงในประเด็นนี้ เพราะว่าผมมองว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ และมันมีหลายประเทศที่มันสู้กันหลายร้อยปี แล้วสุดท้ายมันไปชนะเกมใหญ่ได้ แล้ว the house is gone ก็มี ใช่ แล้วก็เรามองไปในอนาคตอะไก ใช่ ล มันคือประเทศที่คนมันเข้าใจแล้วไงว่าไอ้เชี่ยอันนี้มันมีเจ้ามืออยู่ แล้วเรากำลังเล่นในเกมที่ริกใช่ปะเรากำลังเล่นในเกมที่ไม่ว่ายังไงเราก็แพ้ พอมันรู้ปุ๊บมันก็คือหยุดเล่นเกม แต่ว่าถ้าเป็นในสเกลของระดับประเทศก็คือ ก็แบบที่หลาย ๆ ประเทศทำมีการปฏิวัติมีการพลิกระบบ แล้วมันก็คือมันล้มระบบแบบนี้ออกไป ซึ่งของไทยมันยังไม่เกิดขึ้น ใช่ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นไหมพี่บวงเอามาอีก1-2 คำถามแล้วผมจะปล่อยพี่บวงไปเล่นปูป้าละ พี่คิดว่าไทยจะมีซีรีส์แนวพีเรียดแนวศึกชิงบัลลังก์เหมือนฝั่งเกาหลีไหมครับ การเมืองในวังบ้านเราก็เดือดไม่แพ้เกาหลี
ไม่น่าจะมีนะ คื คือ คือถ้ามีอ่ะ ก็ยุคอยุธยาไง สุริโยไทยไง เอ่อผมพูดเลยว่า คุยเรื่องนี้มันคุยยากพี่น้อง เดี๋ยวมันจะไม่ได้คุยกันไปต่อ ใช่มันมียุคอยุธยา ยุคสุโขทัยอ่ะ อ่า มี ก็ตามประวัติศาสตร์ อยากคุยนะ ไม่ใช่ไม่อยากคุยนะ แต่ว่ามันคุยไม่ได้ไงเนี่ยครับผมอ่านอันนี้ พี่คิดยังไงกับประเทศไทย เป็นหนึ่งในประเทศที่มีการรัฐประหารมากที่สุดครับ ก็เป็นสแตทอะนะ เอาเป็น ตัวเลข stat กับค่าสถิติมันโกหกกันไม่ได้ ก็เป็นแฟกต์ที่เห็นกันอยู่ทนโทษอยู่แล้วนะฮะ ขอบคุณลุง คือในมุม พี่บวง จะเอาอะไรก่อน ในมุมนึงก็ต้องบอกว่าคนไทยมันก็ถือว่ามันก็เก่งเหมือนกันนะ เก่งไงวะ กับการที่ถ้ามึงมีรัฐประหารเยอะที่สุดแต่มึงไม่ใช่ประเทศที่แบบมึงตอกต่อยอะถ้าเทียบกันทั่วโลกกูว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ได้แย่ขนาดแบบแอฟริกาใต้อะนึกออกปะ แต่ว่า คือมึงมองในส่วนที่อีลิทเขา produce ไง แต่ว่าถ้ามึงมองไปเหมือนสตาร์ทวิ่งแข่งอะใน time phase 50 ปีที่ผ่านมา คือมึงจะเห็นว่าเพื่อนๆข้างของเพื่อนเราอ่ะ มันวิ่งแซงเราไปไกลมากพี่บวยเชี่ย ใช่ใช่ เอาเพี้ยย้อนกลับมาเรื่องประเด็นเดิมคือกระเจียวผมยังตีกล่องเลือกตั้งบุบอะมันพูดยากไอ้เชี่ย ซึ่งบางครั้งพอนั่งคิดไปคิดมาก็เจ็บแล้วเจ้าคือคนเจ็บแล้วทนคือควายเนาะ ก็เลยไม่รู้ว่าสรุปเก่งไม่เก่ง ขอบคุณลุงสายฉอ4 วอนะฮะ ความถูกต้องกับเสียงส่วนใหญ่ ขอความเห็นครับ ความถูกต้องกับเสียงส่วนใหญ่อะความถูกต้องนี่ผมว่าต้องนิยามก่อนถ้าจะตอบคำถามนี้ ใช่ ความถูกต้องของใครอะ ใช่นี่ประเด็นมันเลือกไม่ได้ เพราะว่าไม่ใช่ทุกครั้งที่เสียงส่วนใหญ่ เป็นสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่ความถูกต้องที่คุณหรือเรานิยามเป็นสิ่งที่ดีที่สุด สุดท้ายแล้วต้องมาคุยดีเทลกัน มันถึงจะชัดเจนมากกว่า เลือกไปเลยสักอันหนึ่งมันแห้งเกินอะเหมือนก็ถามว่าระหว่างโดนพี่บ่วงปี้กับโดนพี่บ่วงปี้เลือกอะไรเงี้ยผมก็เลือกยากไง ขอบคุณคุณลี8904นะฮะ พี่คิดว่ามีโอกาสเกิดกลุ่มหัวรุนแรงหรือกลุ่มก่อการร้ายทางการเมืองในไทยไหมครับ แล้วการก่อการร้ายเพื่อกดดันรัฐมันส่งผลในรูปแบบไหนได้บ้าง อินฟาคราย ผมว่ายากนะ ไม่น่าง่ายขนาดนั้น ผมว่าด้วยเนเจอร์วัฒนธรรมและความเป็นคนไทย ไม่น่าจะมีแพทเทิร์นนี้เกิดขึ้นในเมืองหลวง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นต่างจังหวัดอะไรงี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าภาพที่คุณเห็นจากในภาพยนตร์ฮอลลีวูดว่าเกิดขึ้นในเมืองไทยยาก จะพี่ผมจะเอาอีกคำถามนึงไหมปิดท้ายในฐานะที่เป็นเบิร์ d เดย์บอยโอ้เดี๋ยวก่อนนะ ทุกท่านก่อนใครที่กำลังจะกดปิดไปตอนนี้ ผมขออนุญาตแจ้งข่าวนิดนึง วันนี้เป็นเบิร์ d เดย์บอยพี่บวง ผมขอมอบของขวัญชิ้นหนึ่งให้พี่บวง และทุกท่านก็คือพุธหน้าบิ๊กบวงพอดแคสต์เราขออนุญาตพักเบรก เพราะว่าผมจะทำการบินกลับไปที่ไทยนะ ก็ให้พี่บวงได้พักด้วย แล้วผมก็เอาเวลาตรงนี้ไปเทคแคร์ครอบครัว เพราะฉะนั้นพุธหน้าบิ๊กบวงเนี่ยไม่มานะฮะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งตอนที่ผมอยู่ไทยเลยเป็นอย่างนี้ โอเคครับ รับทราบกันทุกคนนะอันนี้เป็นของขวัญพี่บวงพี่บวงอีกคำถามหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราส่งทุกคนไปนอน พี่คิดว่าทำไมเด็กยังเกิดน้อยอยู่ครับทั้งที่ value ของคนเพิ่มขึ้น เด็กๆมีโอกาสคิดโอกาสเลือกมากขึ้น หรือว่าผู้ใหญ่ให้ value กับตัวเองก่อน และพี่คิดว่าถ้ามีลูกคนหนึ่งพี่ต้องพร้อมระดับไหน ผมคิดว่าเป็นปัญหาเรื่องการแบ่งทรัพยากรในแต่ละประเทศส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเป็นปัญหาทางด้านสุขภาพทางใจทางจิต ผมคิดว่ามันเป็นยุคแรกที่ผู้คนเพิ่งจะได้เปิดหูเปิดตากับข้อมูลทั่วโลกแบบนี้ในช่วงเวลา20 ปีที่ผ่านมา
มันอาจจะมีความ อืม กังวลที่คนมันไม่รู้ว่าจะรับมือกับความรู้ที่เข้ามาเยอะยังไง แล้วทุกคนก็ระมัดระวังที่จะสร้างปัญหาให้กับชีวิตตัวเอง ผมว่ามันมี2ส่วนเนี่ย ส่วนของทรัพยากรกับส่วนของข้อมูลในหัวที่มันถาโถมเข้ามาทำให้คนเลือกที่จะ play safe มากขึ้น อันนี้ผมมองแบบนี้ ใช่หลักๆผมว่าเป็นเรื่องของข้อมูล คือคนสมัยก่อนไม่มีความรู้ ไม่มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็พอมันไม่มีความรู้กับอินเทอร์เน็ตมันหมายถึงอะไรครับ มันไม่รู้ว่าชีวิตมันจะทำอะไร มันไม่มีแนวคิดแบบว่ากูต้องมาก่อน ใช่ไหม อืม แล้วก็ไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้ในเรื่องของการป้องกันหรือการคุมกำเนิด อืม มันก็ปี้กันมั่ววันๆไม่ทำอะไรมันก็ปี้แล้วไม่คุมกำเนิด มันก็ออกมาเรื่อยๆครับ อืม แต่ว่าคนปัจจุบันเนี่ยคือมันมีการคุมกำเนิดใช่ไหมมันเข้าถึงกินยาคุมได้มีถุงยาง อืม ฝังยาคุมอะไรก็ว่าไป อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ mindset มัน shift แล้วว่าเฮ้ยปัจจุบันเนี่ยเราต้องทำให้ชีวิตเราสุขสบายก่อน เราต้องอยู่ได้ก่อนแล้วลูกเราสุขสบายเมื่อก่อนไม่ใช่ เมื่อก่อนผมว่าแบบว่าปู่ย่าตายายเราพ่อแม่พี่น้องเราไม่ได้คิดว่าแบบเฮ้ยชีวิตกูต้องสุขสบายคุณภาพต้องดี คือกูก็ปีไปเรื่อยๆมันก็มีลูกออกมาเรื่อย อืม ๆมันก็เลยเป็นจำนวนเด็กเกิดใหม่ที่มันน้อยลง ก็ อืม 2 ส่วนของผมอะคือ ในหัวมี value ในชีวิตมากขึ้น แต่ทรัพยากรไม่วิ่งตาม ก็รู้สึกว่า อืม ไม่คุ้มเสี่ยง พี่พีทบอกว่า กูยังคิดเหมือนเดิมบิ๊กผู้ร้ายคือครอบครัวนั้น ชัดละ คืออะไรวะ อืม พี่พีทคุยเรื่องอะไรวะ อื ขอบ ม คุณคุณบาร์เซ็กเซอร์40 บาท แดงมารวมกับส้มเถอะ พ่อตัวเอง ถ้าเขาก็ไม่เอาแล้วคืออะไรวะ อุ้ย ขอบคุณคุณคอดดี้นะครับพี่บวงเซก โอ้ย200 200 เซ็ก นะ เหรอ โห ขอบคุณครับ แฮปปี้เบิร์ธเดย์เสื้อขาวแล้วโอ้โหเจียวแข็งเลยพี่บวงเซล ขอบคุณคุณเกษมพงษ์ด้วยครับสำหรับผู้สนับสนุนเดือนที่12นะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็คุณกวัก use my hand นะฮะ ไม่มีข้อความกำลังใจ 69 ขอบคุณครับ น่าจะประมาณนี้นะ ให้พี่บวง ครับ พี่บวงไม่มีเวลาใช้กับวันเกิดตัวเองตอนนี้ข้ามไปอีกวันนึงแล้ว เดี๋ยวพี่บวงคืนนี้ผมว่าน่าจะมีเสียวๆเล็กน้อยนะฮะ ก็เพื่อเป็นการเฉลิมฉ ไป ล เดี๋ยว อ ไป ง นอนแล้ว นอนแล้วเหรอ ขอบคุณทุกท่านมากนะฮะ อาทิตย์หน้าย้ำอีก1 ครั้งไม่ได้มานะฮะ เจอกันอีกทีนึงอีกอาทิตย์หนึ่งถัดไป ขอบคุณทุกการสนับสนุนและการอยู่เป็นเพื่อนบิ๊กบวงในวันนี้ ถ้าพูดอะไรผิดไปขออภัยด้วย เจอกันใหม่อีก2 อาทิตย์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ